zel kap zel lam zel ki phuk zelin hang san taka nong din pi lai hun te namo thak lai ka ngai tu pa na chi in namasa khaswa kin to pa na in namasa atop tong a thuang so te in thu phanga ding wa nun tang na kham lu khu ki pya ding hi pa le mu ya khuk zo ki zo kin te hong ding khia un zayon tanu tapa mok mok thei ding hun hi non lo hi to pa ding ki pat khiat hun ta hi in namasa khaswa kin to pa na in namasa atop tong a thuang zo te in thu phanga ding wa nun tang na kham lu khu ki pya ding hi haksan na te thuakin I do zel di hong zo sak ding ei te I to pa hi thei na bek to van gam ki lu lo di a to tong a zui te bek tung di hi in namasa khaswa kin to pa na in namasa atop tong a thuang zo te in thu phanga ding wa nun tang na kham lu khu ki pya ding hi in namasa khaswa kin to pa na in namasa atop tong a thuang zo te in thu phanga ding wa nun tang na kham lu khu ki pya ding hiใครเลยตัวนี้เอบราคาสอมนี่ตัวนี้ละสอมนี่ละงาทอกิกนี่ปีบาบูสตาริวกิปันเทียหุ่นพังเปียโตปาเจสุไปเซมินทันนักเห็นบุตรมาสตาเฮนอีเวกินาดิ่งโตเดนเจสุมินตองจอนิงอีลุงซิมแค่บุกิอาบเดียกินากิงเขียนทุ่งเอ็นนาวในนิงฮาเลลูยาอาเมนโตปาตุนีอินสินาปันิน
gwal zoin nagen sama bangani thumni in thoking na misyang no te upna abulpi kalamin na khem pewa onglo chingsak amui bunsak athupi pen nangma thoking ni pini siang no sunga tunin adiak in Bible study zom thading a hun panung piam kalungu dam hi kasinding uthute thupang pek sakla azami ma kha chet ading in le again khia keima ma kamu ka kam ko teng sang chi in Jesus Christ nang ma min to kong kya pu hi amen anu amen tuni lungdam hi tuni ithai sama bangina thum mi khem pe wading in ani thupi pen Jesus ina pana talking zo a talking ni pini hi a ai zongina I Bible study so tak lai siang no isina hi manina tua isina izom to ding hi tuni lakki sading hunpi kempe tena talking ni pilama ong tai pi ding na ilamena I Bible study a hi le isin na maban azom ding hi hang nung ni pinina bang sini hi hiam chi le so tak polu I apian thakna a hi zongin ama min to ke sai a hi zonginตัวคิดตักเชียงนะอาหุ่นนุ่งเป็นดงอามาอีตังถูอาหัวมันไอสินค้าตัวนี้นะบางสินดิ้งเฮียมจิเลปีตาตกกิไซนะปีตาตังถูต้มลากันนะตัวคิดตักเชียงนะโซตักลายเชียงโทอาเลียนกัวอตอมนาลำอาเลียนสอมเล็กขาดตัวคิดตักเชียงนะอาศินาดงนะเกณฑ์ขบานดิ้งนะกิลามเอ็นฮีฮังอินโซตักลายเสียงเราอิจิตักเจียงนะมีปอลขัดเตนะโซตักปีตาเล่โซตักปอลูอินนะเสพนะลายบูอจิจังอมฮีอจิมาบังอุนะโซตักลายเสียงเราสุงะปอลปีองดินเขียนนะอหิจงอินปีตาเตนะเสพนะเล่ปอลูเตนะเสพนะนงจุปีเตนะเสพนะอบุลปีเตงอิมุนาฮีตัวนี้นะบังปันนัวมีเฮียมจิเลปีตาต่างทูต้มลักนาขันในนี้นะอีหุ่นอีหอมถอดล้วนโลนาดิ้งนะเบลต่างถอยเล่อีเกนสาจงตั้มปีตาก็ไม่มันนะอายังตอมหัดเอ็นดิ้งฮีฮังปีตาชิตักเชียงนะปีตามินทุมในฮีนุงจุยปีสมเลนิเตสุงปนินะเจสุอินะอาซับนุ่งจุยมาซาจุเดจิอมินะปีตาเป็นนุ่งจุยมาซาเป็นฮิโลฮีนุ่งจุยมาซาเป็นกัวฮีพัดยาเขียมจิเลอิโซฮังเลแอนดรูฮีเจสุนะแอนดรูเลอิโซฮังอาซับขิดตักเชียงนะแอนดรูนะปีตาเป็นอนาวป่าอีเวโมปีตาเป็นนาวป่าฮีนะแอนดรูสังกัมป่าฮีนะสังกัมปะเขียงเจสุกัมูฮีตุนินเมสายากัมูฮีอจิตักเชียงนะปีตาอินะโอ้เมสายามูนะฮีบัวเล็กขึ้นส่งเมสายากจุยนัวมิจินะเข็นสัตเจียวินะตั้มเวพิคาวซิลิงส่งกิสัมโลวินะกันุงจุนเจียนักปีตากะทุเกนปีลวดส่งกิสัมโลวินะเมสายาฮีกจุยนบจิเข็นสัตนาเจียวโตเจสุนองจุยฮีฮีนุ่งจุยปีสอมเลยนี่แต่ต่างถอยตักซิมตักเชียงนะเจสุนกันนุ่งจุยนตัวเกี่ยปนินะงามันเห็นเรามีมันแต่คงสอสันจิกัมมัลเจียวโตอันนุ่งจุยเต็นจุยเจียวเตนะวันเยรูซาเล็มขอทักะสวลพะแต่ตัวงาอามามินสอมเลยนี่กิเกลิชินไลส์นุสมมวยฮีฮังตัวหุ่นตักเชียงนะโจมีเตสุงะชินีโจมีเชียงเจสุนุ่งจุยดิ้งเป็นข้องสิลิงตั้มไปพิทักกิเปียกูเลยนะอันไหนบางกิเปียกุลอันนี้บางอาคาบางกิเกนปีกุลตัวนั่งอนซองเจสุนุ่งอาจุยนวมโลตัมปีตะกอมีเจสุมวนมามีสอมเลยนี่เตเป็นการนุ่งองจุยนจิกัมมัลขัดเจียวตัวอาจุยเตฮีโตปานมินธนาตั้งตาเห็นปีตานจุยนะอาจุยตักเชียงนะอีกเห็นสามารถปีตานมินทุมในฮีเปียนปีมินนิในฮีอเปียนปีมินนิบางเฮียมจิเลเพศน้ำมันนี่นะเอ็นมาสักกิจารณ์ในคมมงปีโมพาร์บอนเพศน้ำมันนี่นะโอเคเฮียตุงนุงเอ็นเรื่องปีดันมินนี่อันไหนเป็นเฮเบียมินเป็นโซซิมอนฮีนะ
ตัวจะอักริกมินเป็นปีตาฮีเป็นอามาอีเปียนปีมินฮีบางรอมมินในเทรอมอุกนานวยาอมอหิมันนะจังคงข้อโจมีเตนะกอลมินกินักนี่ไม่เวเคตงสกาอาหุนจุยาอีกัมเปาเตคงกินไอ้ใบมาตัวมาบังนะปีตาอินะอาเปียนปีอาเฮเบียมินเป็นโซลีนะตัวคิดตักเชียงนะอากริกมินเป็นเปโตรสฮีอังเจสุนุงจุดอาเข็นสักคิดตักเชียงนะเปสวนตายคิกซัลเนละมองเปมาจงไล่เชนโอเลียนคาริสินตักเชียงนะตัวคิดปันนังเป็นเบลซิมอนองกิสนอลเราดิ้งเคฟัสองกิสริงฮีจีนะลาตินมินพัวสักฮีอารอมินซิมอนฮิซงอินอาเฮเบียมินปีตาฮิซงอิน sorry อาเฮเบียมินซิมอนฮิซงอินนะอารอมินปีตาฮิซงอินอาลาติมินเคฟัสฮิมินทุมเป็นอาเขียนนะอาเวกิมกิบังฮีนังเป็นซิมอนกิสโนเราดิ้งจีฮินาปีนะเจสุยนะซิมโซนาตมาซิมอนอจีนะสัมคิกเซลฮีไล่เสียงโทอิจิเป็นอามาอีหุนและจุยนะอเดนาอมจีนะตัวไงสุนดิ้งฮีฮังกุมชุมเลลังสุงเจสุนุงจุยนะเจสุนส่งมวงมาไม่นะวันตุงกำกงหนนาโตตั้งเตนังมาตุงกงไปดิ้งจะปีตาตุงปีอนุงจิซอมเลยนี่เอามานะปีตาตุงไปจิตเจ็ดเสยปีตาจงเจสุดินมวนหวยมาไม่นะเจสุดิงนะกิโจพัดอุญญาณนะโตป้านังสีดิ้งกิสับเลยนังมาไม้กับสีดิ้งถวกดิ้งกิสับเลยนังมาไม้กับถวกดิ้งจีนะเจสุนกิจยามดิ้งอาโซโลปีตาเป็นตัมเวปีตากิจยามฮีเจสุอินมากับจีนอบนาฮีกุมทุมเลลังอาจินคิดตักเชียงนะเจสุวานาไกนะตัวคิดตักเชียงนะเป็นกอสนีนะข้าฉันนงกิบอกตักเชียงนะนุงซุยสอมเลยนี่อมมาฮีทุ่มมิซาเลสอมนี่อมหินะปีนะตัวนี้นะปอยซิมเตนะเป็นกอสนีข้าฉันนงกิบัวลำดังสมัยใหม่นะฮิตเตเป็นสุขามฮีมีพงมานี่แกจิตักเชียงนะนุ่งจุยสอมนี่พักหินหิเพียงมาตะเสเลทุ่มมิซาเลสอมนี่พักหินเพียงมาตะเสเลอามาเอาเต็งตางนะปีตาองดิ่งโตนะลงน้ำนาทูองเกนะตัวเป็นเอดีสอมทุมและทุมกุมนี่นะไงสุนีฮังตัวกิตักเชนะสมาเรียขวดเดนจังเบลเกนโซไลนี่นะสมาเรียขวดฟิลิปปินะลงน้ำนาทูเกนี่นะเสตกินะทุ่มมีเดเจสุมินต้องกิติผู้มินอาฮิโซนักวัวขัดเปลตัวขัดเสียงดูกีบนายเลยไอ้ทรงนี่นะตัวทูเยรูซาเล็มขวบปอไปมีเตนะจากตะกุเชียงนี่นะปีตาเลสว่างเตไปตัวนี่นะตัวเจสุมินต้องกิติผู้มินสาเตตุงะคุณไงช่วงเอสตะกุเชียงนะขัดเสียงดูง่ายฮีเอดิซอมทุ่มเล่ลีกิมดึงไงสุนเฮียงปีตาต่างทัวตมลักตัวเฮียงตัวตะเชียงนี่นะเยรูซาเล็มบิชอปพาสเซมหินะปีนะเยรูซาเล็มเกี่ยวปียงตุนนาหางทุ่มมีแต่กิเททางนะเฮปีตาจงลิดาขวาวัตุงนะลิดาขวานะเสตกินนะเสพนางในนะตัวเต็งะจงไอเนสอากิจีคุณเลเคโซขัดอินดัมนาองงะฮีลิดาขวาปันจบปาขวานางเซมเพลเลวเลวินะเอดิซอมทุ่มเลกว่ากุมดักเชียงนะตัวเต็งะดอร์คัสไอเกเลอามาเฮเบียมินตาบิธาอากิจีปัสยันทุ่มมาปัสยันอาซาตักมาคิมไลองสีฮีอาศัยตักเชียงนี่นะปีตาอีทุ่งเอสักนาโตดำนาวง่ายตัวเป็นเอดิซอมทุ่มเล็กกว่ากุมขีมฮีจบปาความไหลตะกันนะซิซาเรียขวาคอนเนลเซนกวนเตตุงปัสยันน่าเซมดิ้งนะมันโซนาง่ายนะคอนเนลเซนกวนอินซองวิจอามุตักเชียงนะซิซาเรียขวาปานี่นะจบปาขวาปีตาสามินะปีตานะซิซาเรียขวาเซนเตลกากำมังปีปะอมนามุนะน่าเสตกินนาองเซมินะซิซาเรียขวาปีตันอามานะเสพมาบานอาจบนาไลเซนุสอตักอเลียนสอมนาสุงะกิมูอินตัวเป็นเอดิสอมลีเดทุมกิมนี่นะไงสุนฮีฮังตัวกิตักเชียงนะตัวบังเซนเตลเดเป็นปีตาอินะเสพนาตุงต้นองเปียนทักตักเชียงนะเยรูซาเล็มอม Jewish Christian สอตักเตเล
Jewish Paul Jerusalem Paul Peter na tua Zentel te ina Jesu min na tui phu ma gup khian na nga khasen anga open sang zo lawi asan zo lo tak cha tua phisian ding na Caesarea khuwa panina Jerusalem so tak pita wa paina hi mi te pen ei ma khasen o pia khilowa pasen ama kilom sak mga piak ay tak chiang china again tak chiana Jerusalem Paul pi mi te na sang zo pani den chang belgen som lai hiang to pen edi som li lenga kim ding na ngai sun hiang happy na to Sunday school now pang te amai lama to om ding na kwa manaw pang bengong thelo ding na ke gen hangai mo abengong pe pe Easter eggs nga loading mo Jerusalem James kithatina James to kitonina to James kisipen nung zuipi James hi upa James hilo nung inzo hi thut gen khin hangina pita to kiman khomina Jerusalem man na ong chuak na yang na van tungmina pita hon hia hi to pen so tak alian som le khat na a kimuna to pen edi som le nga kum kim na nga isun hi hang to khidak siang ina anje khwa panina Barnabas le Paul missionary khwa jinding na ki saptak akisol khetak siang ina na setakina Paul pi ong ding sia sia hina pi in dena Cornelius ten kwan Zentel ten kwan ina khasiang no anga gup khena nga takusiana Jewish Christian te abuai ma bangina hi Israel minam tena Zentel tena Jesu khazehon pag gunpa sanga khasiang no anga pen pom zo lo hi manina tua vai to ke saina conference pi council pi na set takina vai homina tua mun sana pi taina na set takina khemchan na ong pulaki so tak alian som le nga na sunga omina tua Jerusalem council pen alian som le nga na edi som nga kum kim na kingai sun hi tua khit kipanina so tak lai sang sunga pita na sep na pita in ministry pen mu ding om non lo ina ong ki chiam te non lo ina so tak polu na sep na aban man ki chiam te to ai zong ina edi som guk le sagi kim pol tak chiang ina rom khua a nero kumpi pa ina hi Jesu I amuan ma van tungam kong hon na to tangte apiak pa ahi pita pen rom kumpi pa nero ina that ina athama dewina pitan mangen hiam chile ke kato pa anung kazui ama thu man ma chi te chi kapan pa anung kazui lain zong tamvei pitak kanial kikik asim ni akimanin zong thumvei bang kanial pa pen kato pa le kapasian ai manina kapasian Jesu pen singlam te tunga ki khaina sia ama tok ki banga nong tha ding ka kilom ke hi kato pa pen alu van tunglam ngatina ki khai ki that lumahi le ke abung bulet dong khai lumun la china pita pen abung bulet lamina ki khai lumina rom kumpi nero I thune na to ki thadina apsi ni tandong na Jesu ading na muan huai chitakina lungdam takin atopa ding na anun ta na pia hi topa pasien min thana khen bo tangta hen ai le so tak alian so tak alian ko ya pai ding hiam chi le pi dai na van tungam to tang ahon sia tom hat ending hiang page number ni na tai ki sai ni mo tunia ibel et no pen atang thua summarization na ong nei ka himana happy dai na sep na ama ministry to ki sai tu ni again tom ni zong kha in chen Madelian som le ko ane som le get som le ko sim dak chiang ina Jesu mang chi hiam chi le anung zui te pen akimin omi pita khianga bang gen hiam chi le naw piang pai to di naw piang exen khat pia sak pang ni mo komena to mong ne best tum pa ye naw piang ben pita chini ke pen gen te nan jong ching khang na yang
เจสุนฮิบังเกนี่นังสวงแนวอับจีนอมนาปีตานะฮีเจเวปีตาเขียนนะปีตามินะเขียนนะบังสวงแนวจีไหนนังสวงแนวอับจีนอมนาเปโตรสเปธานะฮีเจสุเฮฮีเปธาฮีสวงปีตุงะกระโปรงปีกลำดิ่งฮีเจเวนังตุงะวันตุงกำกงวันนาโตตั้งเตนังตุงะกงเป็ดยิงฮีจีอามาตุงะปีตาตุงวันตุงกำกงวันนาโตตั้งเตเปียหินาปินอโปลปีอาลัมนาดิงเป็นปีตาตุงะลำเลวนะกว่าตุงะลำอามาสวงปีตุงะลำฮีจีเป็นกระเกนพาพานัวมีเอ็กเซนเปียกินไงสวงเนวจีนอมนานังปีตานะฮีสวงปีตุงะฮีเปทวาอามาเจสุกิเกนะฮีสวงปีตุงะกระโปลปีกลำดิ่งฮีวันตุงกำกงวันนาโตตั้งเตนังตุงะกงเป็ดยิงฮีจีฮีนักพิทักษ์ลุงดามินาเพียงคุณเป็นนักตัวป่าตัวนี้เลยเจสุอินอโปลปีเป็นปีตาตุงะลำเลวินะอามาสวงปีตุงะโปลปีพุทธีตัวมันอินโปลปีขัดเล่ขัดกิบังเรานักกิบังเราวินะมีตั้มพิทักษ์เต้นปีตาตุงะโปลปีกิพุทธีอาชีตั้มพิทักษ์ออกมาปีตาตุงะโปลปีกิพุทธไงเราวินะอามาสวงปีซิมเรากรินมาซาเลียนทุมเนวสอมเลขันนาอามาซิมลวินตัวฟังเดชันตัวบุลปียพุทธเทเกดิงีตัวสวงปิงเจสวยฮีกรินมาซาเลียนสอมเนวลีงากุกสงะกิโมฮีเอฟเอสไลเซนวลียนนี่อันเนวสอมเลกัดสอมเลกว่าสอมนี่อิซิมดักเชียงอินะอาบุลปีมีตัมบิดักอันโอลเขียนฮี the cornerstoneอันโอลเขียนดูอินคิวสวงเป็นตัวสวงปีสวงอินคิวสวงนัวกิพุทธะโซตักเลคำสั่งเต้นน่าสมตัวนะไอ้ตัวคิดสมขอบยังไงที่น่ะตัวหางอีบุลปีเป็นโซตักเตฮิโลวินอีบุลปีเป็นคำสั่งเตฮิโลวินไอ้เตเปียนาอีโปลปีบุลปีเป็นเจสุขเจฮิจิกาเกนพาปานัวมีตัวปามินชนะต้องตายเองโซตักเตทุบไปลัวฮีคำสั่งเตทุบไปลัวยังอามาอีบุลปีฮิโลวินะอีบุลปีเป็นเจสุฮีเจสุตุงะอักิลัมโปลปียังจีตัวเกนนวมฮีฮะตัวโซตักสมนี่อมินาพีนาบังหางนะโซตักปีตาตุงะเปเซเซอาบังจิบังตังตุงยำจิตตมนวินาเอนดิ้งฮียังโซตักอะไรเสียนวเลียนขันเนวเกนนะโนเตจีนุงจิเตเกนนะฮีวันตุงปานีนะวันเลนานังอามาเตงวิเซรุสเลมันนังอาคุนละวันตุงปานีข้าเสียนองเก็บบดิงโนเตตุงตัวข้าเสียงนองตุนขิตักเชียงอินะเกี่ยมาเตจินะฮิดิงวีบังจิเตจิฮิดิงเยรูซาเล็มจูเดียกัมสมาเรียกัมเลมงดงอินะกเตจินะดิงวิจีนะตัวบังลินเลียนอินะองตังตุงฮีเยรูซาเล็มมาเป็นนิโคสนีนะข้าเสียนองเก็บบัวอินะมิซาเลสอมนี่เตตุงข้าเสียงโตองตุงตักปีปอยซิมเตนะฮีเตจุขามีอาชีตักเชียงอินะตัวลายตะกินอาเวกุนัทูเงินกำตัวเปล่าจุขามังอมเงยง่ายหินาปีอินตัวข้าเสียงเท่าตอกิดิมเรามีแต่จักดิ่งนะกำตัวโตทูฮิตเราเฮอากิเทโลกำตัวเปล่าตัวซาร์มอนเราวินะกาลิเลเปล่าตัวซาร์มอนเปียอีกวนซาร์มอนเปียปีตาองดิ่งตัววินะสมเลยขัดเต้นดินปีฮิจีปีตาอูเตนเอาเทวนะเท่าเจสูเป็นสีกิวินทกิคีอามาเมสายาฮีกุมปีไปฮีจีน่าสารมนองเปียนะคำสั่งโซเอลินันนี่ตัวนี้จะสังขากบริงาจีเป็นตัวนี้นะมาข้าเสียนองบัวฮีกูเตเป็นตัวเจสูอิเตจิกายูฮีจีน่ากาลิเลเปาอากิเทกับกัมเปาโตอาสารมนเป็นปอยซิมเตนะอามาอมนาเปาอีอามาอมนากามีเปาเจตโตใจกว่ามันกำเล็ดโลฮีบาตาเพียนกว่ามาอมโลฮีอายังปัสยันนัสเซบนาลำดังอภิยังฮีกิจิฮีตัวปามินธนาตั้งตาเห็นกำตัวมันเนียลเตยนะกำตัวป่าออกมาเลยกำเล็ดเอาหำตังดิ่งฮีจิฮีตัวบังลายเสียงโดมุนอมโลฮีกรินสุงาเป็นเกณฑ์มันเกนี่ปีตันอาเทยกิเทกำเป้าโตซาร์มอนินะข้าเสียงทวินdirect na amau gam chat pau to zasak hi toile Jerusalem a thu midam ve ve hangina
message apia sermon apia ahi keile Jesu kamal jang ni chile hang Jerusalem pana tua to tanga hong pen ko yam chile akimu thelo laka khasiang lo hiya mu thei so tak te sung panina pita ina lungdam na thubu chung tang ko imana Jerusalem ai kila Judea gamading na khasiang tho kong hon na to tang ong hong khia hi so ta lien gen na tai to suak ding yam Samaria khua lungdam na thubu chung atang ko kwa yam chile pita hiloina Philip pen upa Philip hi nung zui pi zong hilo lai upa sagi laka kitel sagi sungpana khat hi ina galtai na lavina Samaria khwa tu na chen lungnam na thu again dak chiang ina Samaria khwa mi te na Philip thu gen sang siam tak chen Jesu umina Jesu min to ki tui phu mo hi aya khasiang tho kwa ma in nga lo hi ma khasiang nga lo Jesu in van tungam kong hon na to tang apyak pen Philip hilowina pita hi manina pita in Samaria khua Samaria gama khasiang tho to kisai kong hon na ne nai lo hi Samaria khua thu miwa ma Jesu min tui phum miwa mi chi akizak ta chiang ina Jerusalem khua om te sungpan pita le zohang va pai to ina tua Jesu min to ki tui phum khin sa Jesu hon pa gum pa sang khin sa mi te tunga pita le zoangina amawi lutunga khun ngain thuange sakta chena amau ten khasiang thonga ina kam tuam pau hi to pamin thana tang ta hen Pentecost ni na khasiang no nga masai na to khasiang no anga khin sam mi te pen Jesu min da ki phumi Jesu min da ki phuman khasiang no nga khina khasiang akhanga khin sam mi te pen Jesu min da ki phumu hi Samaria khua khasiang do anga maina Jesu min da ki phum masa zo ina to Jesu min da ki phum khin sa te tunga pita in amau te lu tunga khut ngain thuange sak tak chiana khasiang na onga u hi so tak alian som na tung to ding hiang so tak alian som na atak takina Caesarea khua hi Caesarea khua chi pen Rom gam ke Palestine gam Rom gam ke kumpi Rom kumpi huang kumpilian pen pa pinemu pa I omna hiya tua mun sa centurion kichina amanuaya galkap zakhat bangami tua pana pasien tu mana pasien tu chi pen tua Jewish te I up anung da Jehovah pasien tu maina ma kim lai mang muina bang mazongina ya zopa khwa paile chin tua denga pasien na sem pa amin chin China ana sem te sol sakit siam na to men gen ni na kanai umbe dak siam azaka pita ben Jerusalem bishop sem ding ai ve ayang bishop sem theino lo bang hang kial pitung bol sen na selwai tak chianga pita na ngon om ngam non lo wai ve gal ta ya om ayang na amam na pasien thu gen ni na savun khuipa ina tunghi to tanga pasien thuge ni pita in dong mang manina mang muna van tung panina kiuli anei ongi khesukina tua sunga sanam chin sa siang to siang lo to mu hi pasien in bang chi hi te khem do go in lan ne in chi hi pitan bang chi to pa kaneu tunga khipan ka pian chila khipan sa siang tholo khat ve jong kan ke hi chi ai ve ayang pasien siang thoi ka chi te siang thoi chi na to da chang pita ina khang lo lia ni akhian na bang Caesarea khua va pai ding ina zentel te in sunga valu ding in pasien thu va gen ding ina anne tu do na va om thei ding pen zura te nge na hi thei lo hi ayang pasien ina zentel mi te la khova tang sak nuam da Jerusalem Judea gam Samaria gama pasien thulung nam na thu bajin ki tang ko ta na zentel te gama hito tang hon ning ki samay mana pasien na mangmuna musakina to tak chana konesen kwan sunga zura mi te alute lo ding kim lai mosi du kham pal satina Jesu igup kena tang ko dingina ongkal suani to pa min thana tang ta hen khave thuma ni ki sak luat khong en ma ni sak ma khong pasien ong sol tua sanga aman zom hi thei le kilom chi huai hi
ปีเตอร์นั้นถูกเอ็นเจสุยนะหนปากุมไปมีโมเตดันนี่นะสิ่งนั้นจะดูว่ากิจการนี่นะสินกิวินทกิจิลุงดำนะทุบจากอัตังเกาไหลตักหินะคอร์เนเลสอินควันเตอินะข้าเสียงทงงะอินะกำตัวมองปาวีเจสุมินต้องกิตุยพุ่มนายเลาฮีลำดังสมามันตัวอามูกว่าปีตาโตอากิขอลคอมปีตานุ่งจุยเจวิสเตนอะไรใช่ฮิเซนเดลเตนนุ่งเตมาตกิบังนะข้าเสียงทงงะฮิโลโมจีนะมูอินะอาซาวฮิจีนักยาขันข้าเสียงว่างาเลอิมูเทกิซัมอิซักเทกิซัมอาเขียนนาบังกำตัวปามกิลังจีนาไอเวเน็ตทุ่มินะกับหุ่นโจดิ่งอินนาลุสุกวอลเลตัมเวลุสุมันนอนเราดินไอยังตอมเวมิเน็ตขัดของนาลุสุไลปักโบมกไว้อ่างไอเทนสงไอดิ่งทัวกินไรตะกาทัวจงกินเอ็ดสักนายโลเจสุมินโตกิติพุ่มนายโลข้าเสียงทงงะเตาอาทุกเอ็นปากโคนายโลอาเกนโลเต้นอ่ะข้าเสียงว่างาละมูข้าเสียงว่างาละมุซาทุกเอ็นมันคิดตักเชียงนะฮิมีเตอินข้าเสียงว่างาฮิเลอามาเอากิตุยพุ่มนาดินกวนตุยคักตันโจดิ่งไอ้ยามจีน่ะเจสุมินโตตุยพุ่มทัวเปียอิจิโตปามินธนาตั้งตาเห็นข้าเสียงทงอาขินเตลิมลิมินะเจสุมินตักตุยพุ่มเนียลจีบังไลเสียงนุสอมลวินะอามาเตลุงดำตักินะข้าเสียงทงอาอินะเจสุมินตักตุยพุ่มมูฮีตัวปนเยรูซาเล็มองเจ้าฮีองเจ้าตักเชียงนะฮีทูเต็งเข้มมาอเกนตักเชียงอินเยรูซาเล็มฟองดาพีเต็งอินะสังโจโลฮีฮิเซนเดลเตอเพียนดังนาดินก้อยเต็งอีใบโลมียมอีดอกชินามียมฮิเซนเดลเตดอกกิสัยขับเวจงอีมีเต็งอมนายเกย์จิเลียนโมก้อยเวอาจิตักเชียงพิดานบางชีอูเตนเอาเตโอฮิเตข้าเสียงดงงะเป็นนังเล็กเกย์เปียกสารในวิยมนังเล็กเกย์ทุเรศนาสารในวิยมเกย์เปียกกิโลอินโนวิเปียกกิโลฮิอาจิลไลน์อีเวกนาจิลินอาจิลไลน์ที่นี่อาจิลไลน์ที่เป็นบางยามจิเลเป็นติโกสนี่อาข้าเสียงกิบวกมาบางอินถูกกระเกนไลตั้งอามาเตตัวข้าเสียงกิบวกฮิจิโตปามินธนาตั้งตาเห็นเสียเตนะเจสุมินตักตุยพุ่มตักตุยพุ่มเทฮีอายังกูเพียนนาเป็นเสียเตเปียกิโลไว้เวไอโซลนาโตนาคิเซมเบกินะข้าเสียงโทอาเปียเป็นวันตุงปันฮิโซอิจิเป็ดกระเกนพาพานัวมีโอ้ตัวเล็กที่อามาอมวนเป็นเปล่าเจสุยนะวันตุงกงนาโตตั้งแต่อาเปียกป่าอามากายปีป่าอุนปุรักโมกไอแต่จะกลัวมันเหนียวเทนอนเราเหนียวงำนอนเราตัวบังไอเลยไปเสียนอามาหอยสักบังนะอามีแต่ตรงข้าเสียนโอเปียอิจินะลุงดำตักนะเยรูซาเล็มปอลปีเตอินซิสเรียขวาอมคอนเนสเซนกวนเป็นเจสุอินกวนปีเตฮีนักกิบังเตฮียังนักตุยพุ่มนักโตปะเตงจินะสังเทนะอาซานเทนักปีตักเห็นทุปีเลวฮีคดีกุบเขียนงานาเป็นวันตรงนี้ตุนดักจันทุกเห็นหุ่นดักจันกิเทดิงจีบังฮิโลวินะทุ่มมีนักกิบังมีเตเป็นขันเลยขันอธิมัดพิวอิคิพิวโคลฮีนังทุปีเกตจีบังเรานะปัสยันมิสยังทูเตเข้มอีเวกินทุปีฮียังฮาเลลูยาอิเสียปาทุปีฮีตัวนี้ gospel team minister พิสังฮิเตทุปีฮาเลลูยาอีกเกนักเข้มตัวปันทุพังเปียสักตาเห็น praise and worship แต่คุณเป็นนักตัวมกเสียนี่อีเวกินดิ่งตัวพบคนเด็กไว้ตัวนี้นะควรเรียนอินเนียยาพิสังอิเตเสียกิมาเตยาพิสังอิอัตนูซงหินะอามาเอาแต่คุณเป็นนักตัวมกพบคนเด็กไว้ลุงดำรวยtalking ในปีนี้เฮียตัวนี้อิสิเนียภาษาเรเวนจินส่วนเต็นกวนของลุงดำโคนะอันนี้นี่ดิ้งให้มาบังนะตัวนี้เปียกนะ revival service ของกิจอมลาหินะข้าเวนิตักจานิตักข้าเสียงนนเสมนาเสมาอินะตัวนี้ส่งตัวปันลำตั้งหอมปีดิ้งนักปีตักหินะ praise and worship ส่งไอ้ส่งเองละสักส่งไอ้ส่งทุกเองส่งบังอิหุนแคมเปลเตียตัวป้าเจสุก็เสียงนุ่นางเสียมนี่ตัวป้ามินธนาตั้งตาข้าเว praise and worship เตะคุณเป็นตัวบอกกินแล้วดิ้งยา
Giêsu thâu dấu chỉ na khát lệ khát na kêu ai đang là na kêu vô ai mù miêu khang lâu in chỉ na ai mù non kêu lu su non kêu chỉ na khát lệ khát na kêu vô tua kalin video tom nâu khát en khom ni Hallelujah, hallelujah. Tua xin na pana thâu kick cho Giêsu pa to nên hallelujah sagi về. Ông không dễ dễ điện Giêsu min to. Hallelujah. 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 Thâu kick cho Giêsu pa to không dễ dễ ni.
Giêsu xin đã tuôn chỉ linh là của dấu ba hàng san ngoan ngoan cho hai Giêsu ngã kêu bèo nặng đi bay lo
suan ai te hem tunin oi Jesu tu biak pasian nung tai mai te nun ta na man nei hi te rau te tunin o tong pa na te khabe lungai khom lai ni o ma nung ta lo zen zen le te ni sep khiat na te wong ka nai dinga ai so i lai seng thong na ge ni hallelujah hallelujah oi te biak Jesu nung tai hallelujah tunin pa toi khom lai ding yang nung tai ma bang bang piang ta se Hamo sake Zong lao beke Mai lang hun te Aku sung ong chi te Ama nung ta ahi man ka Nunan man ne Sa kong lai ni nung ta hi man Nung ta ahi piang ta se le Kamo sake Zong lao beke Mai lang hun te Aku sung ong chi te Ama nung ta ahi man ka Nunan man ne
sele pamo sake zong lao beke mai lam hunte akusu om chi che amanung ta ahiman ka lunan mane hallelujah kumpi te tunga kumpi pa zatau mang te tu zatau mang pa oh hallelujah anei te tu anei pen pa hilahi to pa oh hau te tu hau pen pa hilahi oh hallelujah sai sunang ma kong lia sagui oh ni khani cheng nang ma be kumpi chin mi khem pe win jesu in to pa hi chin na mai ang be khom ni jesu in to pa hi sina pan tho ki zawama to pa hi ku kem pel ku din din le kem pel in pa di jesu in to pa hi jesu in to pa hi sa khom lai jesu in hallelujah to pa hi na pan tho ki zo ama to pa hi ku kem pel ku din din le kem pel in pa di jesu in to pa hi jesu pasiani sa khom lai ni jesu in pasian hi sina pan tho ki zo ama pasian hi who can build cook din din lay can build in bandi jesu in to pa hi hallelujah to hoi to pa o jesu pasien khun men na ta pa to je jani khun nei lai khem pe chamen te tunga abhi khale to pa na por pi mi te thum mi khem pe thum na te to pa nong dong ina revival service ni tak ni na te to pan zo sakina tu ni ani thum ni revival service ni thum ni tale tho ki poi tale tho ki poi por pi pu pa nong wal lung nam ko ding senior pa ta reven chin suan te in kwan lung nam ko na poi jong ina nuam takang jang sak to pam than nga ta hen hallelujah hallelujah pasien kamal lai sonum khalong sim ning lungdam nama te alien som ni le giat ane gung na pan gung na hilaya ma non lo hi again sabang in tho ki khin ta hi hong payun la ama akisial na mun hong enun again wanga tho ki ipasian jesun anei te ma bangina again baga tho ki ma bangina ong pai ki ding chang
again nama ban ong pai ki tak tak ding pasien nung ta ne hiang chi jong in imaban khat jong omla hi chi jong nak pitakina pok sang tun hunte aban jom to ni na thu jak sang nai jong ina sumpiap na reben chin ton thang ama sam to ni le Hallelujah. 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 Zan hal zan ni tu ni revival service. Jesus sina talking na ni thum poyong kham sak. Avalian Jesus pasien to lung dam thui ko hi. Hallelujah. Ilung dam la na khat be khut beng khom di praise the Lord. Hallelujah. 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 Tu ni na ama sa pen na izin mang te imuang nuama. Masabera chuan thiên han ea thâu lệ tu lalis pa Yesu mi su fakram ro se chuan kan khwal lian heta zeon fanu chuai thei ngai lo pisang ile achung kwate lo ding sela lalis suam hingin kan lo buak a che ko de lo benga amen amen huai tak le chak takin rongi bolanga lalpan apui don cheni amen amen lau thuro le ya ipisangi pen kol gambup zupi sema eledi nupi makai kum som li le kum khat asem no hi tuni dong en tek theima malo goi theima malo no su asem sem tui sit set atanu bang sanga hoi sala hi bo sia kempu te dak pitakina lungdam hi to pana den chana amuka kamte zong atanu pisangi zangena to pan atate khanong wak ding hi praise the Lord hallelujah nak pitakina ilungdamena tuina tuyak sang na te tai ta zet dinga tuni zata bang takina hun ungok sak ichamen pu upapi ya upa zion thangar kap a hi hi igen sama bana khana wak dina equal lian pisang i a hi hi mai ni pi som ni le sagi ni pi top na tu kha ai dina a hi manina anpal ni pi a izat a hi hi polpi in kwan le mi mal panina kum khata khat ve ta izat ngei pia khian na ni man phania izat a hi anpal ni pi a hi hi chena a ikipulak sak king nuama ena polpin thu sa zong ong ki koyen chin thu sa ding te zong akise khin a hi hi tualaya hun ongok sak dina upa lai at pia hi ya upa kham ngai langena hun ongok sak ding hi chena khan wak dina tu ni lungdam ko poi pia tangang din sak e sinia pasta pa reven chin suwarina khan ong wak ding hi bible study a hi le sia khup mai na ong zom ding a hi hi nak pi takena ilungdam hi aban ban za sang ding na tu ni pulpit pak et lom takena ong zem nun yang hoi nuam aswa kha a birthday ena aswa kha birthday chiang hi aban kan non lo ding amen kum som ni tung sia dong kisim non lo mo tai me na aswa kha birthday et lom takena pulpit ong zem manina atanu tunga ilung dama topan chidam na khan sa nang piak sa la pak bakena anon tang na et lom sing sangena nam tui takin topan athu pha teng piak sak ta hen changena den I gen ma bang thok ki po ya sia suan ten kwanina por pivan ke kem pe tang amao ong do dina tu ni po ong khamina ilung dam ma mangil khaleng sia te ya sia nu ma mai na akhut to agat nyat ye hena khau sut ong pia khena amao poi kham ni jong suakai te sia te na ilung dam pi na sang pen chena sia ten sia nu ne sia ngong piak ong sil hiung elom mete hallelujah
นันนี่ทุปีของวัวเสียเต้นกงสิลเทเซลดินลงกูบอกเลยเปียกเขียดควันเก่งอะฮีกงกี่ห้องฮีฮาเลลูยาเอ็ดหล่อมากมาบ่มาเตร้านนี้เสียเต็งนะคอยยาคัดของสักบอกเลยเสียป้าบังกีบโซโลเกยสักเป็นอบิสเจียนเนื้อมาสามบ่แต่เห็นนะเกยอบังกิสามบ่กิสเราบอกเต็งลูกยังไงบ่แต่เห็นนะนัวมาไม่เสียแต่เกยคนเป็นตัวด้านเฮียเจียงเห็นนะนูก็อุดมินะเอเปิลข้าสอบในสักนี้นะcitizen certificate ลายดัลปีองต่อยตายนะเชียงเงินะลุงดำล้มใบมันนะเลียนวมเซนไฮสคูลกวาลโซนาโตตุกุมจูนนี่ยันนี่ตักเจนะเป็นดิคอสปอยตุยเล็กขาอีเปียนนี่ปอยองคำดิวฮีตัวปานความเพียรสักตาคุณแบงดีนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยานักปีตักนะอีลุงดำมาฮีเชียงเงินะลุงดำเก่านาทุปีอมดิงเจเห็นะอินกวนถุมกิกอมยาเสียทางเต้นกวนปาเดมังเต้นกวนปะเกนทางคันเกนเต้นกวนนี่นะเมฆาซ้อมนี่ละงานนี่ปีนี้เมงซาวิสตะกอมข้อมนะลุงดำเก่านาองในดิงวะฮีอาตอมพัดองเบลเกนนี่นะอามาวินทุมินบะฮางินกิโพลิลุงดำเก่าเสียเฮียมาจีอมดีมันนะอดียกินตุกุมตุนี่ซ้อมเลงอาไอดีนะปอลพิส่งปันินไฮสคูลกวาลโซนาองะมีลีพาวเดนากาเกนปะทังคุบจะทังเตอินวมเซนโตลีเฮนะเฮียตังเซียนซางประเดี๋ยวมังเตโมตัวชนะปะเกนเตเลียลำเซนตัวจังโกอีนาวตุ้มเปียงตองนะลีเตสงาฮิทุมเต็งกิปอลนะลงดำโกนาปอลปิบวากันอันกวางองลุยดีงอะเฮคนแบ่งคิงดีนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเห็นลอบจิตะเกนะกิโลพี่จังเงนะอดียกนะอันวัยอาเตอิเทสาดานเฮนะบางสิ่งองเบลเกนนอนเกยนี่นะอนุนงเป็นองเกนเล่งเฮียฮิดานปอยอินเอซิมินากวงเล็กเอวเซนดิงตำเวเวโมตันสินิเซปดิงซงฮับเปียนเวเวตัวเฮนะกิมิงจิลาวนะโตลิงจิลาวนะตันูองเซปสักเดนะฮีอีพีวายดีตุนเบลพีวายดีจินอร์ฮังวายเอ็มจีฮังนะเอ็มวายอีจิจงไอทุจิปักนี่ตัวเฮนะนี่ดังอีตังมินเป็นพีวายดีวายเอ็มเตนะถ้าเสียเห็ดเราเวนะเซปเนบอลองเซปสักเดนี่จิจงตัวขัดอีอังตันนาเละอีลุงดำนาอีปุลักพาพาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาไอเกียงก็เป็นมิโซเป้าส่งคำเพนกุลลอนโลซาอัตเตลเฮนะไอเป้าซากิเตลโมแต่เฮนะเดินใจพิษางเฮนะเงินเสียเสียดีกินตัวนี้นะทุมันผ่าสติเฮียงจิกิเกนนวมหังเอ็นซักสักเบดิงอมาเลเดินชนะแชมเปี้ยนปูเตนะองซุนกิกดินต้องหัวนางเงินนวมหังตัวนะสุมปีองดนสักเดนะยาอุปาทางสุมมังอุปานังคันทางเจนะอุปาอัลขันตวนอามาอุเตทุมปุลปิดลำส่วนดีนะใจสุมิโตอากาศสามีจากตานาเลียนพิตามีปีเตดิ่งคอมดิ่งเฮียงกังทังเล็มปักเลวียเอาเลยอามาบวยอาฮิเล่ปะเกนนังตังจางเดียวเล่ตัวนี้อุปมินแต่งอาคิเสด้วยมันนะแต่งเกตัลตัวนั้นดิตะกินะทุกเงินดิเนี่ยมังเงลขเลหังยาตัวปานทุพังเป็นนะอปมวนทองเซียนมวนเตตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละลีโมเดลมอเตอร์มอฮอนด้าไพลอตเดินนังอาบเขียนเนี่ยนะลบมาไม่อาบมาสปะนี่ไงกิจเลียนเห็นมั้งเสียแต่แบบจิตักบิลเบลุงกำมังเงลเพียรุทรงเงินนะอากิเลกิกางเงินส่งอินไปเงี้ยตาเงลสักส่งเกี่ยวมั้ง
เห็นตัวบางนะอาจจะตักมาขัดหิวไงบางเงี้ยทบสามงเงินมั้งยังแซมเกียกเป่าไงไฮเล่ตัวปามากุนนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้กะลุงอดามีโอ้เปลลอซาอะไรกันพระอับลอบกันสิตูนี่เลซอมนี่ละงาตัวปาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ตัวปาฮาเลลูยาอาเมนเอเปลคาซอมนี่โอ้สินันตัวปาองโซลวาโอ้ตัวปานาทอกิงนาตัวปาปอยคำเทียนุนตังนาตัวปองส่งตันปีวางเลียนตัวปานาตัวลุงดำกงโกฮีฮาเลลูยากะลุงอดามฮีเฮลลาวาซาบาลาอันดลาฟรายเกเซนตุลายตั้งตัวปากะขุดสกะหุมโอฮิโมโตโออัตโตตัวปาเจซูมิดาเซนโซอินทุพากะเปียฮีอปะมวนเตนตัวปาฮิโตเลโมโตเอ็นเซนเดกิสมาโออาสิตาตินอภัยดิงอุจังเงินเจ้าลำไม่ทรงนักกวนลำเจ้าลำตัวปาโออาลำเต้าตัวปาสังอาอามาตุนเงียนเงียดทุพาอังอานาโมโตฮิดิงินเจซูมิดาเซนโซสักินทุพากะเปียฮีโออาลุงน้ำนาโมโตอาทุพาสานาโมโตน้อยสุดตุยบังอาตัวปาตูนี่นะอาคุมเกลตัวปานังมาห้อยนาตัวปาโออาสานาตัวปาโมตมันพาสวกดิ่งฮีอัตโตเลตัวปาเอ็นเซนเตเลโอฮอลิงคุเลเคเตเจซูมินาทุพากับเปียกสักฮีลุงดำยังตัวปาฮาลิอาเมนตูนี่ตัวปานี่ปีสุมปีจิตเปียงนาเตียกิปะไรส่งสุมพัลเตียกิปะไรส่งตัวปาเสสวสมาขัดเตียกิปะไรส่งอาทักินนักขุตะคงอาปูฮีตัวปากิสันนากิเซงนามุยตุเลมุยยุดิ่งสะท้าวเนี่ยสังทุพางเปียกสักตาอินตัวปาโอนาตาเตลุงซาเลตัวปาโอต่างซาดำดัดดิ่งนาตาเตตัวปาโอโลเชกินตัวปาดาวไปอินเปียกเข็นนาจิตเปียงนาตัวปาขุดซางินตัวซางินโอตัวปานวมสังเงาอารมณ์เงาดินทรงทุพาองเปียกเบสักตาอินนังมาเสียบังอินนุนตากุยเลกาตัวปาอากาสวาเซมซิอนตาเตงิสังยาตาอินลุงดำกวินเมียนมันพระเบลนายสุนามิตัวทุ่งเงินนักขุดาคงอาพีอาเมนอันนวมินาตุขอมกิกดิยังขเลตัวน่ะอินปัสยามินพันนาขัดอิสัมดิงาเกรซนัวมอามาลสดีนองไปโตเฮนลาอินอามาองไปสุงินาฮิลาบตกิไซเป็นตุนิลเกียตกุมาเสียหาวจะคูบตัวปานเปียกลาขัดทีนะหุ่นตมโนกจัดต่างงากังไอสุทินตัวเกนกะลุงซิมนักไปตั้งจงมามันนะตัวปานปอลเปียดิ่งเดนาโอมาฮิเดียมเกลุงซิมนักไปตั้งสมมันตัวอามาอังซานกะเจมาบางอินะอินกะหุ่นตมจัดต่างฮินันตะกินะไงแรงตัวปานหล่นนางาดิ่งยังไงจิตัวฮัลโหลวางเล่นนาโตอโถยีกจิลาฮีไลปาเซียนมีบางอินหงเพียงเขียนนาห่างอินทูดังฮีเกยนางเล็กเกยหงอินมันนีซีดิงกีตะโลทวมดิงกีตะโลอีเตสางอินอีนาสางองนอนจิงเฮียปันหงเขียนี่ทุ่มนี้จางอโถกีใจสุปาเสียนามินกงปาโกยอุฮีนามินทั้งตาเฮนากำใจตาเฮบางเลนาโตอโถกีใจสุโตปามีมีนาโตasi pasian hina to athoki na kempeude phum vi jesu ka pasya na thoki ni a kong piak piak na u thunuam piak na na san bang hong sang ino sina ding ban hon kia
su pasian namin kong patoy uhi namin thang ta he nagam sai ta he vang lên na to a thâu ki Giêsu to pa ta lâu tê xua tang na hong hi saki alam jang khan lo na hong hi sakin vang lên na to a thâu ki Giêsu to ma sina ding pan hong hon kia đi thum ni chia a thâu ki Giêsu pasian namin kong patoy uhi namin thang ta he nagam sai ta he vang lên na to a thâu ki Giêsu to pa sina ding pan hong hon kia đi thum ni chia a thâu ki Giêsu pasian namin kong patoy uhi namin thang ta he nagam sai ta he vang lên na to a thâu ki Giêsu to pa vang lên na to a thâu ki Giêsu to pa việc Giêsu mình chẳng ta hen lung đam ma hiang hi za ta ongi ti pasian ongi na pitakin tu bi saloi ấy thế ít rõ lộ tao khná khai luôn sai đó tao phải ít các cái sầu cái luôn hallelujah hallelujah hi dạ ta nun tang na pia hi pasian ong in na dak ta ngai sun ding hia ina lam dang na sun kon la ka nun tang na tao pa nong lo ma mai la tao pa ít zo các cái set kia ama hanga min set pom set ding neu chi khan ngon thuộc dấu các cái hết kia thuần tê ba na zoom tàu ni na zone pi tê la Paul Hello nu pi kem pe ong pai le chin hu chi ong saming e na kong la sak ding hu Giêsu tho ki zo chi to pasien min phan na ong nei nu
ตักยังวัลเพก็หลอมแต่ไอ้หลอมที่ลำที่ตักให้ Hồ na thêm khá gió ngày lâu mới đến cái xiên trống xiên mang khá tăng vốn tôi nấu dây su nàng lê cây mô na thêm béo á cái xoa lý ama huy na đình na có ấy hồng xoa ấy qua tình văn bì thêm béo hồng qua saki ấy qua tình thêm béo hoa man hồng chuột sa a so hi chi kalani mo kulana xem tình thêm béo dây su nong so sa so không cho đi so dây su cho đi so sẽ là dòng đi an khu xung quanh dây su cho đi so Hallelujah oh Hallelujah Hallelujah an khu xung quanh cho đi so na thêm khá gió ngày lâu mình xiên trống xiên mang khá tăng vốn tôi nấu dây su lê cây mô na thêm béo á cái xoa lý ama huy na đình na có ấy hồng qua tình thêm béo hồng qua sa tình văn bì thêm béo hồng qua sa ki ấy cho tình thêm béo hoa man hồng chuột sa dâu hi chi kalani mo kulana xem tình thêm béo dây su nong so sa so không không in so dây su cho in so sẽ là dấu in an khu xung quanh dây su cho in so Hallelujah oh Hallelujah Hallelujah an khu xung quanh cho in so không không in so dây su cho in so sẽ là dấu in an khu xung quanh dây su cho in so Hallelujah oh Hallelujah Hallelujah an khu xung quanh cho in so Hallelujah an khu xung quanh cho in so dây su in khá ta hen giang nôm ngầu ngầu ấy cho kinh na la to han ton na hong zang a hi zon nu pi te to pan tu pam piak sak sem sem ta hen tun pasien kamal to han ton na lama ngai za ding e te sam ta ding a sia khu dokta khu na pe de mana masa na sia khu pang ka to masa hen la amau in pasien thu ta han ton na ma ong ki pan to de ma hun khat hun na pi yang to pa min thana khem bu tang ma sa ta hen tu ni speaker ding sap ma ina
ทอกิกปอยกุมขดาปอยทุปีมาอินเอปอลปีคริสเตียนแคมเปอินอินเอฮีตุนี้นะเด็กกินะฮีทอกิกปอยนี่ปีลุงน้ำโกนะองเนยไอซีเนปาสตาอินควันเตอิงไงนะอมมาบางทีตั้งไอตุสักนัวมาให้ปีนาตัวขังเราจะนั่งอดสักคนละเสียส่วนเตอินควันอเลมเทจะอิลมาตุนางลาดิงนะเจสุมินโตจะตานาโตอิจิอาลฮีเจสุข้าศึองค์ทอกิกโลฮิเลนังเลเกอุบนาอมอกนาฮิสินามอกนาฮิจีนาโครินสุงะโซตักโปโลเกนนาอมะบังนะเจสุอาศินาทุมันทุตากะฮินาเป็นเตติเท่าท่าอเลียนเป็นอักกิวุยนาฮินะเจสุสิตักปีฮีกิวุยตักปีจิทุมันทุตากะปุลักเขียเป็นอัทอกิงนาฮีตัวนี้นะทอกิงนานี่ปีนี้ตัวปนัตตาเตงกายคอมินะอามิเสียงเท่าเตละกะขานะเสียมดิ้งปัสยันทัวต่างเขาดิ้งนะพิสังีจิดำนาหาดนาองเปียกสักินะอามักปาฮิยาเสียกิมป่วยจงเงินยาพิสังีตนุอามินเป็นมังนุเจริญงอนุเตอีมาเตตัวองไปมาซาเป็นเตอีมาต่อเตนกวนในเตเป็นมอเสียสร้างเรียนว่าสร้างเตเบลสามเคดวินมานุ่งนะอิสิเนปาสาเตเล็กมิชชั่นดีพาร์ตเมนต์อามาวบอลลิงกรีนจูปิเซียกอสเปลอไปนาวัวกิมุเทนกิฮาวเทอินะทอกิกปอยงซังเทเลวซินปอปินักปีตักนองลุงกุลฮิองซินะกิเกนนาเตวเด็กกินพิสังอิเตนตังตุงสักินะโตปันชุงเงินนาเตองซาอินะตุนินเอเตลายซังะโตปันอัตาเตงปกมันนินะนักปีตักลงน้ำนาถูกโกมาซาฮีฮังปัสยามีเสียงโดดกิขอลขบเป็นนวมกิสังเงาวินะกิไงนั่งเงาวินะเด็กพิสังอิเป็นอีคำตุงกำอิโซกำดิสตริกปอยอตุนนักเข้มบอกพักโลนามโลฮีตุยมังดาร์คายตุงจางทัลมัวลบวนลีกับเตลตุนจางเตดิมผู้บอยงไปนักเข้มตัวพักโลนามโลวินะอีกอลกัมบุปะเดนักเกณฑ์สามะบางนะนูปีอาชีไลน์ LAD กิจิน PLM กิจินองมาไกฮีกุมสอมลีวาลบังองมาไกฮีนะ US กามะ Green passport ตรงจินินตุน Green card เนี่ยGreen card นั่นเนี่ยส่วนนี้เวกที่เขามาบัจจิอาโมเลสับเปอมาเองไอ้บังกิจินายเฮลโลฮีนะโตปานอามาตุงตัวนี่นะตุนินขานาองเซมเอเวกนาดิ้งโตพอดเนี่ยไว้กำเล็ดเบลเกนกะฮิเจบังเล็ดนิ่งอะไรละกะชิโมเลเกษาเสียมเราทำปิดตะคิกอมินะตัวเตกงซ้ำนั่นมาส่งเทโลอินกะเทบังกงฮันเจียมดีพิสังอีเป็นอิจิสามาหิตังจงมีทักฮิโลอิโมเอเขียงจงเปเสนางเซมเอขินขัดหินะฮิทอกิกปอยนิปีนี้น่าเสตักินลุงซิมเกียงตักินะเปเสนทุงตังกูดิ้งนะเจสุขจิมินโตคู่เป็นตัวหมวกเสียเสียดิ้งเฮียงมิโซจงเตลมีอารมณ์กับเขาเจเนียเอมี่อารมณ์ป่าเป็นเอมี่ฮิลายเวอินาพิสังอีเป็นตุนีลุงน้ำโกปอยจงอมาอย่างอินะลุงซิมกิฮงตักินะไปเสียนทุงเงินนี่นะคุณเป็นตัวมัวคินจะว่าริลรูฮงตักินรงบอลตูรินและอิสุคริสต์มินกันโกอันนี้อาเมนฮาเลลูยาคุณเป็นแล้วนี่เลยฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมนลัลไปส่วนรูปนจังโรเซโตปาเจสุมินทันนักเห็นบุตังตาเห็นอามาสเบรินกันปะเทียนละลิสวมิงินกันรองบอลตูดมตักตักเตนูเลป้าดมตักตักเลกันทลายเตเลนเอาปังเตซงโออินเนียอีสันเดเนียกุมสังนี่เลสมนิปลีกุมสังนี่เลสมนิปังาเอพริลนี่สมนิเนียโออินเนียอินซิงะกะโลเทลเทียบางอินเล
rang bol tu dom tak sia suanan kay mitling lo tak mai som na min pe ka bang le ka ule naw te zong he kau thanina lim takamin lo wal khapa bangin lalpan ro puina changro se tu ni le som ni le nga thokik ni pi ni hi bangina no te maya thu gen thading ina sia suan ong samina pasian na se pi mi te kwa ma chet ai zong in aneu pen pan alian pet pen te tunga lungnam na thu pulak na to pa min kapa to hi hoina hian choi moi tlak lo min choi moi ya pa toy ta ka hi ke zong ina ong pa toy kwa ma chet mangai tlak lo min mangai ya itak longit thai tan min tu eng wange ti chuanin pathianin mangaya pathian ring tu te in mangaya pathian ring tu te chunga mangai na in pe ka wangin ka chunga po min pe ve ti ka hiani pasian itina pasian ait mi te ita pa toy taklo hima taleng keong pa toy to pani nawisina khalveng pulak pha pha nuaming hoina heng kalom me ma tuni nak pi takina kalung dam hi ka fanule ka mak padu om tak mai min zui boka ya ame hoi mama kamak par kanu te nong zui theina hoini han phur takin an motorin min phura lop takina hi tenga ong puwa kuina hoina hian an mani wangin nen kalo theng theiani amau te ang teng tung thei ka hiya an mani po kan an ko thana chuanin ni na din hun hoi mo takan chelvea e pol pia pasien na sem pan mun thu pi tak nei te hi ina hoina roi te pon po sai vea mi pian wak din zong na se tak na sakhin lai hi amau pol pia zong kalsan chuanin helai muna ka ko than ka unau te ka fanu ka fapa kan ka ho tu te ne na min roi thlen wang kalo mani pol pi mi te kain mama ka ngai ma te khianga amau i an kuang te nu siai na ong puak man ka mak te khe kalung dam ma mai ru puin chang ro se e to pa min thana khe do tang ta he amen hallelujah hallelujah amen amen oh when ni he ba lu te lu le kalai sai tu ni bangza tak tu pi kan pathian la li suwa Jesus pasian oh kan nung zir top ni thia kha kha veini ni la ani nganin si ina hoina thole na ni ro pui tang ani mai thum ni tu ni na thokin ni pia helai muna ka unau te ne na ilai mu sa ule nau te khianga lim tak ka man thei ba nuam takin sa theina ding in balom te lu le nuam sa sa ni ngei mo to pa min chana khemo tang ta he amen hallelujah amen hallelujah hallelujah oh hallelujah amen Praise God. hallelujah Amen. I say American they say hey I say hallelujah amen hallelujah oi ni hang ka falom te lu le ak nuam tak taking tu ni in kalai zon nu te ka fanu te hen min han lo chu su te ka va hlim te lu le hadi sunga ule nau i lengai te na hoi takin ong muakina oh voi ni an Pentecost ni ha va lu te lu le pen ko sa te hi nak pi takin man pha hi Pentecost ni ha va nuam te lu le pen ko mi hi pen nuam ma hi hallelujah amen hallelujah ko ran dang ai poin kanin mangai bi ka mo kan mai thin ol pi dang te to te the a hi lo hi tek akhi phadiak te hiang kanin mu po han kan limbi ka sin ki mu mai zong pen ki suai hiang tawan chi main kanin mangai lo tua ma ki ngai mok ziaw te hi lo na lung sim tak pan ni lung sim tak ki ngai te hiang amen hallelujah oi ni hanen ka that na te i hoina ka fel na te i siam na ka thiam na te i siam na ka mangai na ka hausang na te i hau na te mangai turang om lo tua te i lak ni om lo hi ai ang ina nang mari ang ring tu i na ki bang te lali swaring tu Jesus kha se te lali swa pathian na pom tu Jesus pa se hi na te Pentecost na tharau thiang lim pasian kha siang tho nei mi te ito nang dong tu kan ya wangin siang ba nei te hi manina rin na mun khat na khat baptisma pakhat ki phum na khat tharau pakhat khat ring tu le dong tu kan ya wangin na ki bang te hi manina hallelujah amen hallelujah hallelujah amen hey ha hallelujah amen hey ha hallelujah amen hallelujah hallelujah ama sign bible sang lo chiarang lai siang no sim ma sapot pot ni o hallelujah hallelujah marka bung som pali sang kuma tanga chang som thleng khan ma kulian som le li aneu thum pan sim leng som le li
อันเนวทุ่มปันกว่าเจียงเบธานีขัวมิพักไงไปซิมอนอินซุงอาเจสุอันเนอตุไลตะกินมาเกียงนุเมยขัดหงไปฮีตัวนุยน้ำมันพม่ามาสะเท้านำตุยสวงกลางทอลขัดหงไปปีนอสุขขับคิดเจียงอินเจสุลุจางอบวกฮีตัวลายอมมีปอขัดเตลุงคิมโลวบังหางอินฮีนุเมยสะเท้านำตุยตัวจิตางบอลฮีเฮียมจวกแรงเดนเรสจะทุ่มวาลบังมันดิงมิจงเตกิปยาเทดิงฮีจีอินนักปินอโมสักฮีไอหางอินเจสุนตัวจิอมสักเลลุนบางหางอินอามาหนองกายสักในหัวเฮียมอามาอินเกยมาตุงะนัสเซบหอยขัดหงบอลฮีบางยามจีเลมิจงเตนูเตโตอมเดนานาอูดหุนอุนอามาเตตุงะจูพานาบอลเทดิงอุฮีไอหางอินเกยกะฮิเลนูเตโตกอมคอมตอนตุงเกดิงฮีอามาอินไอเทจะอินอหิโซฮีอากิวุยดิงกับพุมปีสะท้าวนุอินหงไปฮีโนเตเคียงอามันตักปีกงจีนะฮิลุงดำนาทูอากิตังโกนาเลยตุงมุนเข้มเปวะฮินุเมยนูอากิพอกนาดิ่งินเกยตุงหงบอนาซงอากิเกนดิ่งฮีอาชีฮีก็น่ะบงสมนิร่างขัดจองอเลียนสอมเนี่ยแนวขัดนี่ปีกาขัดสุงานนี่มาสเปนนี่ขวักมาตุจิงตุงินมักดาลาขวามีเมรีได้หอดิ่งอไปเลหันกงคักนาสวงกลีเคสาอินอมอโมฮีตัวเชียงอามาตายซิมอนปีตาเลเจซูอินอาอีดอดังนุงจีปากียงอตุงฮีตัวเชียงอามาอินอามาเตอินหันสุงปันินโตปาหลวงลักเฮียอุอาอากอยนาวกะเทเกอุฮีอาชีฮีอันเนวสอมเลขัดปันอินาอันเนวสอมเลขัดปันสอมเลงาเจียงซิมซอมนี่อเลียนสอมนี่มอไอซงเมรีเอเลหันพลมาอดินสาอินกับปาอากาโกมินกุนสุกินหันสงเอ็นฮีเจสุลวงกิเซียนาลุคงลมาขัดอาเคโตลมาขัดวันปักซิลอินอตูวันตุมินีอโมฮีตัวเจ้าอินบานตุมีเดนเมรีเกียงนุเมโอบางหางอินกับนาฮิฮิมจีนอดจางอินอามาอินกระตูปาลักเขียวว่าก็อินเอากระเทยเกฮีจีฮีตัวเต็งอาจีขิดจางนงลำอาเฮเลตัวละเจสุดิงเอาอโมฮีไอหางเจสุฮิลำอาเทยเกฮีเจสุอินนุเมโอบางหางอินกับนาฮิฮิมกัวจงนาฮิมจีฮีเมรินหวนจึงภาษาฮิมันินอามาเกียงะเสียโออามาปอคียานาฮิเลนักอยนามุนองฮิลินเกนอลวงกาลนวามีอาจีฮีไปบุตรทางเทียงนี้ก็ตันมาตัวปานิสิมเขียนลายเส้นวิตาอีเวกเขียนปวันชุพังเปียกสักตาเฮนยันเห็นหุ่นเราหลานโอ้จงเห็นหน้าหุ่นนวมสังนี้ลัลปาเราปุยน่าสังเจปุยน่าลัลปาหุ่นเรามั่มมินเปะลัลปาอวัลลุเตลุลตานี่ฮันลัลปาเฮตียงหุ่นเตฮีฮาเลลูยากับมุงไอลวะอินลัลปาอันนี้เสียส่วนนั้นลัลปามันเนี่ยบริงกุยลัลปากันินคอมาอิมตะกินลัลปานังมากันฝักซาโฮเจตอนลัลปากับปะเทนอสอมนะรูปุยตั้งไม่ได้ดอมตั้งไม่เตจูลัลปากับเบงินกับเสียกับมิติกับมัวอัตตกรำตัวน่ะเฮียนลัลปากับเราเช่นเทียบังอินเนน่าลมถูกกับสิละเจลัลปารูปุยน่ะจังลาไว้น่ะลัลปาไบเบิลจังกันเชียร์จงต้องแต่การนั่งมันรอนสวยและนั่งมันรอนพวงละไอ้จุยมันรัวไม่เบลเลยลุไม่กันนี่ไอ้ดวงอังมันรอนดาวดังลำละไอ้ดวงอังลัลปากะกาตังลัลปารอนสวยชวกเจ้าขังเจฮาเลลูยาลัลปานังรูปุยจังละลัลปาแห่งถั่ววางเทียนอีรงกันบอลนักกงอาเตเลลัลปาโกชันตานักนินมันนักกงอาเตนังมานี่ตินักันมังายาลัลปาอิตานัลัลปาฮาเลลูยาตัมโซกอีรงบอลนักกันโทเซลเทนตูรินโอเวเรโลกัลไลคานลัลปานังมามังายตูเตนลัลปาอิตานันินเปกนัสเจียเตอันมังายเจียเจนังมามังายตูเตมังายชีนาลัลปากับปะเทนอีรงบอลตูร์ไปนี่ดูวันนี้ฮันลัลปาไม่เชียแต่ปอยลัลปาตลอมเลนี่มาอิละนั่งอินมินมังายาลัลปาฮาเลลูยาอีรองบอลตันปอลัลปามินดู
ini thang hian lalpa ka pathian hallelujah I thu cho anunga Hebraisiak tuin pathian thu hianunga hilati theya handai siam ton angai poina siama rujuk to le thing phel rang thei khopianin achun theiani tiang khan lalpa I thu cho nun tata bangin tu point pong se lalpa mi te thin lunga lalpa malisom jon nun poi tham lali su lim poi tham ka poi tham he poi tham lali sui lo ni thinani hallelujah bai nei thu mal so mang che a puang tu chu dang maron ni la hallelujah ke ma mang ni thuran puang leng che lalpa ro pui na chang che lalpa kan hun zong zong ku ta kan la ne when ya hele kausan ZPC kausan min welcome to the rong bol to dom tak tak le nu le pa te zong zong le nau te zong zong lalpa tak sa le thra mal som na pela he tu mang hian lalpa ka pathian an rong no bol na poi lalpa nang in chem al zelang che ro poi na lalpa kan pe che thandam to la li su im karon e anu men tu ne le lung da mai le mani chan chin in soi hi temin anuam lo deu thina ele ki gen pen nuam tak phakeim ina hi hangina when han tlem han soi ka du a om ongen ong pulak nuaming e lalpa thajia ka chunga thajia le lalpa mangai tu te ka rong bol pui te le ko than unau te ka chungan thajia ka mu yan to pa le ami siang lo te ke ma tunga hoina tampi takte kamu tak siangina ka lo me me ma tak pin kan lungdam hi ka ti thei to ba le e ka phu lo vin min du sang na le ke ma min phang na te ka sia thian ke ya dinga kilom lo za khopina pasien hoina kamu na te ka lo pokat me me ma kalungdam ma maina ka cha po pui palang ti ka la ba ha ve ki phasak ki phasak la lam kala khadin zumang kalau liang hi ma se voi nhan lal pan ro pui na chang ro se ai yang to pa min thana hi zuta hen he ko hi lal pan na manga ya hi ipol pi pen pasien ong it ma lal pan maina mala so ma pasien tu pang piaina lal pa tan na sa takin in peti ka sia pasien aring nak pi tak na siam na teu ka theya chuan kan ram mi le sa te tan po na sa takin in pe a igam imiti ari na piakhen na teu ai zongina kan PLD kalai zon nu te zong zong point kol ram tan mission department na sakin in thok ti ka sia thian kaloma igama mission department ading na nupi te na sep na te zong ka theya ko ran pui pui na sa takin in pui ti ka sia pol pin zon na se takina ipan pina te zong zaing kalom me ma nak pi takin kalungdam oi na hang kan rong bol na kal zela pasien na isep na ding ong pai lai ding ta PLD zong rong bol na te po hi a thu mai lo ba anu mei te na sep na pen bel na sema ma hi kol rama kum sang kha zugwa som sari pasari tang khan tu kha jak ko som sagi le sagi kuma ki panina mei cheu hian rong bol na kan tana nupi ten pasien na sep na se takin ki pan hi hang san rama ko ran din ania sian gam te pol pi ding ina siapa nang ama saberin evangelis ya kan chora sia go khonang evangelist in kichial ma sa pen hin ma se tidim lama ko rana din awangin iterim gam lama pol pi ong din tidim lama la in son chowa terim gam lama ama evangelist sep lai ta kitwa toina ma se ai o turin sia lian pia kan chor le a ama muna sialian pi ki koi leo vena chung lai chan poi sa tampo kan pe theilo sum tam pi zo ki pe zo jong Halloween kan lom bo han hon te hian tlem thei khop maya sum bom te hon ta sian tam khol lo vena mi pakhatin jeng ni te kan tho a mi khatin pek ni khong Hillary na ipiak jeng kek sa sari te kan tho a pek sagi chi khong jeng som te kan tho som a khat chi khong ma se chung zong zong lo tling khom chuan igom khop tak chiang in kol ram ele te chuan kol gama nupi ten ron tir choka missionary ki kha zong hima ina san rama ko rana han sian dina gama pol piong ding khia in oi na hian an ma ni chu kan pui thei to lova tuina mau te hu zo lo hang ma se he kalai zon nu dom tak ti hian chu rong bol na chuan chun som zel ti tu lai ta ka hilai mun sa punu pi ten pasien na sem na zom to zel chi ka zam nak pi ta kalung na mi to pa min thana tang ta hen amen hallelujah amen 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 hallelujah kan ram chu har san na wangin igam hak sa na hangina
รองบอลตัวเตปอันกัลชัดให้เทลวะ pasien na sem te nong maban hoi takizom thelo vina โอ้ยนะตั้มตะขัดแห่งแม็กที่สกันเช็ดอันนี้ hak sana tampi ta komichi pen imu bang hi มาเซลลิสวจันอารัมในยชุลเทโล a to pat amana se pen mel khol san อารัม thelo มา vin สาวเซลนี่ to pa kam sao zel hi โอ้ฮัสตักน้อยอะพ่อ hak sana tampi to ma อาร ta มณ์บอ sele ลตัวเต็นกัลเซลนี่ amana se te mai no zel โอ้ hi เอเลจินูเตโอ o ya nu pite o อีรองบอลตะขัดปนเช็ดปุยเรงเจ na te sem na to pa nong mangyo โอ้ ngei lo นูเล hi ปาเตโอ nu le pa te o อินทิลเปขัดปนเช็ดอันนี้ na piak khiat na khem to pa nong chep te sak den hi amen amen ลิสวคอเวลาโลกัลไลคัน o pa jesu le tung ang pai lai takin เออมตินเรงตัวเลมีสวยเชียนนะตั้มตักตัวจงเซลินรองอโบล่ะ mi tampi tak sim mok bo se na te thuakin na semina ตัวนี้มีแต่หูสิทธิ์นะปะตัวละ mi te mu khel na dung tampi tak nokha ทุชาสวยปนทุชานไงโล a hoi again hangina a hoi zong zatuan za thei tuan lovin ดำโลตั้มตะกติดามา dam lo tampi tak te dam sak มี ma ชี le ตั้มตะกะไก่ทว่า mi si te ong tho sak กันปุยไงเปียงแต่กันนาเปียงอเปเซละ pan pi kitang sam khem do pan pi มีแต่ตานทิลชาลีร์ตีน mi dang den na hoi tampi tak se ผม ma มา le เสละอันฟักจวงโล ayang pa toy tuan lo อาเชียนนะตัวลีร์ข้า a สวย sian na din bek bek genu มาเสละลิสวจันรำในยชุนโล pasia jesu na mana se ding per kho san tuan lovin วันนี้ก็สวยดูตั้งไม่จู again no pen uten out tunina เขาเวลาโลกัลไลคัน le tung ang pai lai takin นั่นน่ะตินเร่งตัวเตติดามา o nan na khem dam sak ma le รำหวยโซลตะปอนนัดชัวกะ doi ve te zo hol khema le เฮ้ไม่เชียเบธานีควาโลกัลพาร์ซิมอนอินาโจเอกิไลยัน ya bethani khuwa ong pai na เฮ้ไม่เชียนัวโปฮี hi nu mei nu kyanga อะโลกัล ong pai na ตูมาสอมันนี่โล wa mai อันนี้ zot ตัว jong he ke พาร์ซิมอนอปอยนสอมโล tua phak nei simon in zong a sapilo เฮ้ไม่เชียนัวเฮียจันจินกันหันเชียดกันหันเชียร์จวน hi nu mei nu tang thu i tak chang na ลูกกบุงเรียจังเนี่ยคัน luka alian get aneu ni na รำหวยภาษาริไปนี่ตีนะใส่นี่ ama sunga doi sagi lut chi ina mo hi hang อินเล่ขบุมิงทั้งตักเสียกตูเทจวน lai bugel siam min thang te ina เฮ้ไม่เชียไม่ชัดชัดลวันยันตี hi nu pen miki nu mei hoi ke veo chi อินจวร์มีไม่เชียจวร์มีอันยัน nu ตี mei pak tat chi he ที่จวนอินมาไทยเลยตันจินทำมาไทยเลยมาร์กาจวน ma tele ma kun bang sikal hiam chi le อันเสียนะจวน agel na wa ไม่เชียตีนั้นเราสวย nu mei chi na gelina ดักตอร์ลูกไอโรจวน dak dok tha khadin ไม่เสียสวรรค์ยันนี่ nu mei kin alo chi luka in ตันจินทาจวนนักเสียกไอโรจวน zona gel na lewa น่าจะรับฟังนูตินกันโม lazarus i sangam nu chi he เอ็งปอนี่เสลังอินอันเสียดานะสังเทวะ agel dan atuam chi ki mu thei มา ma เสีย le จันจินเห็นสวยเวกันนี่ ama tang thu gen kim chat u ดัก hi ตอร์ลูกฮิทิลจิกมีมันนี่อ่ะ dr luka pen mel agel dan pe achik เอ๊ะ ya khat hina ปะขัดตะกัดเชียร์จวน ka sim na bang chiam chi le อนุลลิสัวปอค่ะ jesu อนุเนนะวักละ anu khia paina อเตเตจังจันจินเลโลเลนนูเทงคันอฟซอดเวกันนี่ aneu tunga ki panina atek dong thu jesu thu dong nge hi จุดเตียงขบทิลจิกมีจวนนี่ wa za ko pa thu a ting ma dokal ลลิ luka สัว hi เฮเตเตจังอินะจับเวงไงแรงโลบัติ jesu aneu tunga ki pan kap nge lo chi na ge ni อนุเลปาทุโอยโลเฮนอมไงโลบัติ anu le pa thu mangi ge manglo wa om nge lo chi hi จูวังกันปะเทียนลลิสัวกันดีละฮี jesu chi pen ที่ซาโลจังมีเสียงอินโลเปียงมาเซ taksa ong piang mi ngai hangin อดินมุนกงเองกิมาคัน amai din mun khem to ปะ wa เทียนริงใช้เมมา mi hoi mi kina ma ma khadina joy mo china anu le pa za ta อันดวง khadin ซงอติอา anu le pa te dana kal so mi khadi hoi ta ka om mi khadi อารองรองบอลไล่พวกขัน na sep lai takina อนุนาทิลทะลุปะขันมาช่วงไงโล ama nun ta na panina bang ma asia kam khel na ka om lo hi na hoi asem ton tung mi khadi ที่จวนเฮไม่ชนูปอฮิตรงนี้กันช่วยจวน hi nu pi nu hi nu me nu i thu มาริมักตาลินีขานี่ madale khwami รับหวยปัสเดก็ช่วงอันโนชัวสัก ama sung panin do hol khia sak mi nu hi na ส่วนนะปองไงดำตู้ค่ะ amona khem do mai sakin มาไงเอเมมา anak
pa tak nunga mama zuya anung azui arong bo na kal na piang akal ta ana sem na khem bawa jesu nung azui Suan nung an nei te point dong ba sakin an rong an bol saka akitang sam na te amana sep sakomin Calvary tang theng point na zuya Calvary muar tu na ngona zong azun na selo khadi Zia kan han chiar chuan hi la mun sana imudani na Lali swalo thole ni jesu a talking ni Easter Sunday ni po talking ni sing sang ni in Zing taka thova sing lolina Eng ma po lau lovin bang ma lau zong nei lovin Miswal te po lau lovin la mi kilo te ong lau Oh lo mi thattu te atwal thattu te po lau atua lovin khat chi te zong lau ke Apathia lali swan hena jesu kiang a tuning Athia kha jesu kiang a pai ding Siang rim tui thi turin Jesu- avakal ngatani jesu luang tung a panam tui nak pitaka avuk buak ding pai Azir tirte ay po ilar na masaber mutu ka An- e mari yani anung zuite sang a hana tung masazo pen hi Mary hi ve o tu bang lali swa chunga hiana lo me ma jesu tunga nak pita Lali tinga no swa me hian khadi mangaya. jesu ait mama Lali swa khadi na mangai te sia. jesu in zong ama ichi the hi Asual na zong kha ngai dama amo na khemo mai sak pa jesu chi the hi huai pasaria pai po khati dam saka asunga haksana tuak doi sagi ho ke sak jesu chi the hi nunge zui zela jesu nung zui zel hi o voi na po hian tunina har simoni na lali swa choi khan phak hi simon ina he me senu hian hi nu mei nu o kalalpa tan hian nge ni kati thei hi kato pa jesu an ken bang sem theding kai hi kamo na khemo mai sak pa hi Anan na zong minti dam anan na khemo dam sak pa hi Tan hian nge kati thei ama rin ka hi thei sun mangom dem chingai sun hi Anay zong athala anei khem pe zuak khia in o khati hun lai khan wa hun lai Siak taka rim tui te ya to me pak maya nam tui si te pa aman Eh, thama Mia. ma hi na alo kala siak rim tui ron ken hi hi jesu paina simon ina paina numei nui ong puak pak nam tui pen tuli za thum jong manan ti nan chu thenan mi tiam te chuan duli zathum sanga tamman zo china la sang so mo yang tu ti lai chuan mi pa pakhat lo hianin an ni leng lo hianin duli chawan lo phani ni khat pa pi to khat i ni khat tha pen bel ha mu bek chi hi zuda te hian siak rim tu hian ngai na me ma zuda mi ten hi pak nam tui nam pen thu pi sa kan phadia khasoi dan o pi hi chuanin an nim reng turin helayan nan taksa yan klem tal hi an akreng thin an tiani ama aki hoi sak phadeu te bang mun khata tom khatat awak ding pen alungu khim phadeu chi tu wangin he mai chia po hian wa mai toy man hinu menun zong apathian na liswa apa sian jesu Asual ngai dam tu ama ammo na mai sak pa Huwag pasari payat tidamat anan na zong tidam tu lali doi so ka sagi ama sungpan hol khia ama nan na khema dam sak pa kati sakve theyang o bang hi sak theding ke ma tunga tinakal na piang azuya ama paina khem zuiding lobin yang ai tha athuk en tengain atho so yang ai tha ama thuk en tengai nop sai anu azui zelani anung sui pa pa hi heti lai hun hian choya som veni lo ama hi mun sana sap a hi lo ha lali so omatir sia a sei so om sia thei tak chen pai sia wi o se so nen choi min som lo se an choi na in chua vakal cho vakal veri ngot lang ting min ngayang a sia suan sap lo pin ama in so pai de an vanek sak mok leng ong bang chimu ding yam ki suang tak ma ma ding kai be turani a ki suang tak pet ma ni Ase hey mari tang mari han lau na renga nei lo. ai dong hi Mary Magdalene Sana po nei Marina lo. zatak Alal pa khan aman en kim te theti siat tawangin. mai zum thingai sunol na apa sen ke pai ding ama dam sak pa chetel manina Thil ro pui ta ti sa ta. ama ni na lian pi sem nuam Anei chin zong zong thalin siak ro tu ya. anei khem te zuakin panam tu le ya Ali swan he na choi lai na lo kala. jesu anne de kisam na mun pa pai ma hi Paleng cho ti ke a. tua pak nam tui pen Alu tangin na thi thata a. mi kek panam tui hongina lu pa ni na saw ni lina Ti hu tha a. avek apan mani na Ani po amit kai na ke chunga te ti ta a. ami tuite to kheten nur sakina Asam po cho na shule te zelani. asam to tu te nur sakhi chi hi Aselani soheneng malo tilo. jesu in Ariel roy na mangai te sia. khol sak lo hi Alo me maya. lom nuam ma ma le hi Mase zirtir zan lo phun no a hi zo ta. anong zuite phun nem kipan He ria ta aman tam zian hi sia. pak nam tui tam man ma hi ve o Chu bang chan enga tinga hetianga ati ke ati boral mai mai. hi bang a be siu din tam man lo hi ve He ria grim tu ir hal sela. hi pa nam tui zuak hi le Mire hang theine na pe o sela. gen thei te hu hi le hang Atha jok dai ha. oi zo pek ding hi ven An tian phun noi ta. chin phun ngai ngai u Ni hi ma sela li swan an soitelan phun noi za chalo sia. ama lung sim sunga phun na te jesu thei tak chang
โอ้เอ็งเงอินพุนน้อยนี่ abang hangin pun เฮ้ย jeo ไม่ใช่เฮียงันติงเรียลรุนตินันนี่ hi nu mai nong kai sak daun ไม่ได้ไทยแต่จะกุมควายนี่แน่นอนเนาะ mi ken thei te ben no te to kum phon om ding hi เอ็งไล่ไปนินกันปุ้ยเทโล bang hun manguna hu thei lo nei wi ya นี่เราจะเห็นนะกุมควายกอมด ke อน ke le no te to nu om khom lo ding ka hi จูบางอินกัจจงอันเทลชัตกะเตนี่ a hi ke ma tu na hoi na lian ti se ma กะ hi เตนี่อะเทโตกะเตนี่ ama hi thei top a an na sem nu mai khat pen จูบางอินมีภูมิตูรินอาเรารวดโลกันนี่ตีน่าเราใส่ชวกตานี่ ke pen kasina ka ki wi na vaya na asem khol hi อาจิรเตียเทียนเฮ้ไม่เชื่อมังไงยังเห็นอันหูตุปะเห็นมังไงแรงเราไหม hi anung zui ten hi jesu hi nu mai nun jesu ai zain ai lo chi thei hi กุมชมชงอารมณ์บอลน่าชนน่าจานน่าจุยตูเตขัน so le zan kum thum sung na sem amana sem na zui te hi na pin แล้วลิสวตันเห็นเอ็งมันตีสักโล jesu rim bang ma sem sak tuan มา lo เสี hi ยให้ไม่นี่ชนให้ไม่ชนูเฮียนมาริเฮียน ayang hi mary na อันนี้ทรงทะเลลลิสว ama ตัน nei มัง khem bang zuakin jesu kyang ล atut ลิสวมังไงเสียจงอาทิลังอ่ะ jesu tungai na la na ลลิสวปนะมังไงไม่มันนี่ jesu jong it ma tuam nu mai จู mary มายันนี่ pen เราให้ไม่ชนูเฮียน hi nu mai nuin อารมณ์บอลน่าพออาจุยอันนู้นอาจุยนักละ ana sem na teng zui ma hi อันนี้อินตูเตเซียมสัก o ama ne ding te bo sak zele na ตัวกัลวาริตังอาทีปอขานะโตแข่งลลิสวนุ่งฮิซุยตัวนี้ Calvary mol tunga jesu in haksan na sina tuak dong ina anu selo hi mary hi จูไม่จนี่เรา tua chiang be khilo lain ท่านั้นภูมิไล่ปอขาน ha na avoi tak chiang ina zo อยากเต็มตุยเลน pak nam tui lein อยากที่ตุรินฟักกัลเลงอัตนี่ pak nam tui buak ding ina hang san taka apai ngam mary hi อัตโตบัจันขานาฟักกัลขานามุตลวะ ha na tun tak chen aluang nak kimunon lovin anom อัต na โตเล lovin นินหิมาสเบราฟักกัลซิงฟักกัลขาน oh jing tung ina thoni jing sang apai tak chiang โอ้ท่านชงจวนบีตา oh sunga ai dale ลุงปุยจะจุลุมสนิละมัว oh tua ki huk na suang pin na kili khesawin อปะเทียนลลิสวขามุตล ato pa pa sian jesu aluang na om อัน na ว่า lo มุตโตซีละวะ amu non lo tak chiang สิเลเฟนเลวันที่เจ้าเราเจงมามุโล ama puan ki tuam na tebek kinusia amu tak chiang ตุติไลจวนในวันที่เขาเต้นเรากะละ to bang hun lai takin van tung mi nim ki solin Alulama amun nalulama pakat atua akelama pakat atua alula makharan khetola ma van tung mi khatwak oh marin lung setaka lalpa mulwa ta lai khan mary pen ka to pa koyam chelung new tak om lai takinไม่เสียงติงไอตรานี่ที่ o van tung min numay bang hangin kap na hiam chin โอ้ opi กะลัลปันกะลบ่ปุยตา o นะจิ ka ง to กะเฮ pa ซี om โล no pi ka to pang kilak sa kiven อติไลจวนอันนงละมาตังอินอันเลหอยคลาลิสวามุตา to bang hun lai takin anung lang pan thaka twin jesung kilang fatina อัทราวมิตาเมนมากจวน akhamit ki hong nai lo ai ลลิ tamo สวนี่ที่เฮโล jesu chi tel lian lovin มาเสลังอินลลิสวนไม่ใช่งติงไอตราติคัน jesu ina mary bang hangin kap na hiam อันนี้เรจวนวันเอ็นกอลตัวเอมอติอา mary na huan ching pasahi manina kalalpan kalbo puita o ka to pa la khia in ong la khia sakoi manaom nan theale มาเซลลิซอนันเขาเลจวน jesu in manggen hiam chiam คารา chile มิตารอนเมงตา akhamit hon อาร sakta อน ina มูฟิอาตา o mu chia mu chiang ta in มามังไอตู o ama ait pa โคสเลรันเคนเบ sinam de dunga ki นี่ทุนนี่ทุเลค่ะ ni thum ni a tho ปั pa ดอัปเทียนลลิซอนี่เจ a เฮ tho ตา pa pa sian jesu จวน in นี่นะรับนี่ซิรติร์ตัวนักเขาตีนักเขาตานี่ raboni ka sia pa ka to pa chin chi thei ta hi อามาฟาวอนมายตุมา ama pen pom chomina มาเซลลิซอนมินวันสุ ai zong en ke pen ong pom thelo ring ตุน te เทนิ chi ปานให้นักกัลกัลโล bang hayam chile ka tun na ding mun ka tung nai ke hi chi ปะเทียนนี่ปะเทียน ka pa sian no te pa sian กับปานให้นักกัลกัลโลว่า o tua ka pa ke ka tung nai ke ya tu na ka una ute ne na kala va hil roti na au na ka sangam de ke pa la va hilin chi hi ani po kala zir tirten he na thwa va soita me bi zong kile kiving vang ina nung zui te ke va hil hi o he me sia hi hi nu me ati lama chon mi khongai thak ta kani ama salamina mi happy wai khat himale aselal pa na mangaya ab zai sui ni tin aswal na zong zong te ngai da ma amo na te khem po mai sakin aram huai pai pasari lai mai po no cho soka ave doi saki te hor khia ama sakin nong zui turin om takalo oma ama nung zui in hoi takin ko ina athi maya nong
zui tu ni lovin อาชีเจียงดงนงสิเสียไม่คิดวิน ne in lar ma sa อา tu โทกิกเนี่ยอากิลักมาสักเป็น e นา mari นู magdalini hani เมรี่มักดาเลนความมินูเมนูเมรี่ฮี nu ho tu โอ้สังกมุน ne นู lar ปี pa เตโอ min mang do ni โตปันนังสังนัวมี mga yan eh โตปันนงอีที itong tay na halal pa na sereng โตปันนักทุ่งเงินองซาเดนฮี alpata ni pe po halal pa โต na ปัน sereng นักเพียกหน้าแค่มองเจ็บแต่สักที in sunga mi siya lovay lombom sunga lombom itakte นายอินกวนสุงอลมบอมนับเพียกเต Oi bu fai champe โอ้ te ขุดพามนับเพียกเต pindan sunga ipasal siya lovay tong tay imi tuit lalay ta halal นา pa นาลมบาเทโลกาลาคิดตุยลวงอันทุ่งเงินนาเต lalpan na mga itsaw lalpan min mga yan eh โตปันนงอี hallelujah เด่นฮิเวลโตปังอีเด่นฮิเวลฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาอาเมน hallelujah oh varopem okay chu no hui ka fak lo thelo pa ho em lo ngai dam ro ป้าพี่เตงไม่สักละนูพี่เตพัดลมเทโลเสียใกล้เชียงอ่ะ na นู pa ho พี่เต lam hi พั ka ดน fak วม ve thiam vak lo va ป้าพี่เตพัดเป็นฮักสัพยานิน amai ro chu kan rong bol na te ไอ้ทรงในน่ะเสียมนาเต kan ะ thil pek te ไอ้เปียกเขียนนาเตะ kal pa ta na hun kan man te ไอ้เสียนั่นหุ่นนี่เปียกนาเตะ kan tong tai na hun man อี te ทุ่งเอ็ดนาหุ่นนี่สัตเตะ hun noi lo va หุ่น ka min om puya หุ่น bangin ni โลอาห นั่ อน ย ปัน ตะ มา กา ส่งจู โตปา เราเส ดิงาอิเสียมนาเตะโตปานทุพังไปเดนฮี Oi, pa niyan min tana naman, tang ina. tahen. In lo te min pek lo chan in lo bom pek tur po kan nei lo โนเตนะน้องเปียกเขียนนูพี่เต้นตัวลมไม่เปียกดิผมโนฮิแวน nu ho committee te nu ho income te kan kal te poi min phal sak lo jang kan kal thei lo นูพี่เต้มีติงของปาเต้พังนักกิสมัยตักเจียงน้องพังเสียลูกกะลุงด ina zalen ta ka rong bol thei na min pek ำส ba วกตะตะกับเปเสนาเสพเทนาดิน้องพังมันกะลุงดำ lal panin sa vain lal pan mal som แต่ chu แค่ ro ตัว se ตุงตัวปามินชนะตั้งตาเห็นตัวปานงทุพังปิตาเห็น ei po tun ma chuan ตัวมาลายนะ pa hia ru pe em กระเป๋าเป็นอาเขาเหมาะโลภาษาคดี lim kan ni to chan kal sual tura min nga ya อารมณ์เปลี่ยนด่านขัดอมแรงอไปเคียลดันเบ็กเบ็กน้องมุทัย ma sela ka rim na hi amak ve kho pa เกยหลบดันเป็นตัวเวเวคดี ama chung ateng ka tul tat ma ya อามาเวจิตเจียดอินะ ama ka tong trai te ya tul tang tat ma ya อามาทุ่งเอ็ดสักละวะฮิเทยลงจิตเจียดิน kan tong trai la hang ka tharawa tho to chon ka beng na sa thi อามาทุ่งเอ็ดสักละเบ็ดตกิทัวจิตเจียดใกล้เชียงju ju lau thi na ตัวเป็นอามันจงสวยคนเราเห็ ka น tong trai he du vak thi na กา ba ทุ่งเอ็ดเป็นนวมสโลลอมลอมเรา ke ma ka tong trai ro chuan เกยทุกังเอ็ดฮิเล kun zau ta min pe a สวกตะตะกินะ ka fa te min ti boy poi phal lo ba กตาเตงน้องกายสักดิ่งจง ka tong trai lai ka fa ten local chuan ทุ่งเอ็ดแต่กตาเตงไปอะไรจง inu khati boy su นันูเปลมาน้องกายสักกี่ pa thia na biani kha ไปเสียนตัวฮิคอมี local ro ati chi โนฮิลามังไปเดียงจีเฮ kan pa ka ne na lian ber chu เปล่ากระโจนนะครับชุสิมเงินนี่งอ ka tong trai na hi ni ทุ่งเอ็ดนาฮี tan na sa takin ka tong อา trai มา a ดินเทตอเป็นทุกังเอ็ดสัก ka chung a kut kang hata ลูตุงขุดงานทุกังเอ็ด sa สัก takin a sia deng turin ring takin ka fa te ka au tira เด็กตะกินะกตาเตองสักินะ kan chung ko in khoma tel du lo poin กูอีหุ่นบอนะองค์กิเฮลเทโลองค์กิเฮลนก pa เราเจียง tan ring takin au นับปาดินอังเงยเทเป็นทุงเอ็ดสักุนกัจเซล ke ye soi zo homa se la อาคัดเวกีเป่าเป็นอาจากนบกินไอหุ่นแม่ te mangai ta ta ตา ma เตงไงเจียงอ่ะ a fa te au ri chu ตาเตโอกิงไงเป็น hong ai lo โอ้เราเสียเว chuan kan tong trai na kan lo tlinga ว่าจะกระทุงเงินนาโตปันหล่อจิงสักิน hiana aron mo a อาเซียนองมุเทยนะกระเป๋า lali swa pathian naron mo a เจสุปเสถียรองเตล hara เทย ko dong lo ma se min siat puita a ถ้าเสียงจงอ่ะปักนายองใช้เสียมตาอิน karong bol na po na sa takin min puya ปัสเซียนนักเสียมนาองปันปีเป็นอามาฮิปะฮิ hallelujah อาเมน hallelujah praise the Lord hilati thayani เต้าโตปันนักเฮโมเซมเทฮีเอเมน oh kal chok ro sin chok ro poi lo in lama eng kim kaloti ปัสเซียนนักเสียมไปเคเซลินฮีอินละมากิสัมเดโกกัดเซนเดงูองจิเทยตาฮิกระเป๋า fa te po kalawen ko lang ตาเด็กกิสัมเดกิมันเต้าจะมาเกดิเฮียมอันชีหวนเสียมรวยอิง in lam pangay to so อินลำเปลมาลงเฮมอเกน ko than ta le nu ho ta ni jon kal zel ro นูปีเตนพอปีนาเลไปงามิน
chu wangin kapasal hian na sa takin min puya wangin kapasal nak pi takin ong pan pi thang pia hi ko manin ran chuan engang din muna po min da ma se por pina panmun abang panmun ong koi phial zongin kapasal ka chunga thunei tu kha na phal lo chuan kei tunga thunei zo kapasal ina kei tha ong piak ong pan pi kele rong bolin ka chuak thei mi ala pasien na sem ka suan thei tuan lo ma hi se man kal ro lal parong bol ro min tia pasien payin ka suan ong chi o ti dim ram na te ka kala o te dim kama khom pui ka mang fova khom pi te pai chuan zelin hal kala ma te ka hal kala khala ma zong pai zelin zo pheila ma te ka zo kala phela ma zong untina lal pana tulna pianga ko ranin min te na pianga ka kal aki tani sap na por pinong sol na muna kala pai thei zel hi chu cho bul pela chuan lal pani ap khat na abul pi pen pasien hi in apan hina chuan kapasalani ani na kapasal hi ei pa cho pathum na chau kani thum na pen ke ka hi kapasalin min tan pui lo se kapasal hu lo hi le ka kal phal lo se ka pai khedong phal ke le mei se rong bol tu hen kum hei za the ka thok thei la nu mei hi banga kum som liwal na sem thei ding kai ke tu bang kapasal chunga point kalom me ma kapasal tu kalungdam na lian ma hi kum som nga kan in nei atlin na tur thakha chia vela min boral santani aki ten zo kum som nga achin na ding khakat lianina ong nu sia ina ma selal panahun tia hunina kan panin kan dam lo ve kaniun dam lawina kei po ka dam lo wa kei zong dam het lawina tor kan pana siawan te kilak thei zelin ani chon ka kal du to lo pai nuam non keng aman ong chi na min en kol pen ka thi huna jong ka thi tho do bang siawan tong e dhang na ka siu na sive ve wang min roi to su ong zon daun poisa ral tam mai zum bei sak sai kal du to lo pai nuam non min khang en kol dam chuang lo bang ong e tu hang Atia. ki dam ton ken te chi mai na ina tang in doctor kan pana ti chuan ina ator ta tok tlok maya in parina man thuak chi takin thuak mai na ti chuan ke ro chu ka kal zela ke kai level siawan te khe pai thei zel ni khat chu doctor kan va pan ni chuan siawan khat ve ka wa mu ni una ki hong to tu rani lo in lam cha non ken kanin tai lam dar ruka operation kan chunga kan siam don an ti tu ni tak nai ko kina nang pen ong ki hat ding hi chuan ka fanu te zong nu te nau te nen kan kala te tok ka paiwa tar nia doctor en tir tu rani nai nia siawan ki mu phot ding hi na ti chuan ding cho kan ei kham dar som pan hi chuan jing an ne khit tak chiang mulai chu kan pa amut lai chuan naw te lup lai takina pai hei dam doina kan kal don ta palai tun he siawana pai ding hi taong pa amai ro chu ka kal mai ni chunga tong trai na nei ka duwa siawan lam zot mai na nang khia nang to thunget khop ding kalung sim sung ome ka ti ani po chan min ron tong trai ta che ti aman thunge sakin ong china chuan ka lukhum khumin bible chu ka ip chunga ta chu ka vala kalu lukhu ka khuk ngi na khoina lai siang no lai na bula chon thing lal pa ka auta ama ge ya khuk din to pa khia ka ki kawa chuan ani chon mai mi ching lovin ka mel kha min lo en renga mit si het lovina kamai ong en ma gi se ge min na en ti kha ka lo hремia lova ama ong en lam pen ken thei pak loven chuan chu tiang ha ka tong trai lai chu bible chang ka chiar chu lai siang no ka sim pen an mania ko mangan mania ka leng bokang ama khianga kom dinga ama khianga ka an pathian ka nianga ama pasien kai dinga an ni chu ka tan fanu fa pan niang ti ama pen ke mai ta hi ding chi orin mon jiang nin ka reta tua mun san ka sam sima chia kha ka reto wa chu kan chiara tua ka sim khitak chiang ina kan tong trai ta thunget ki panta o paber o pa o kan vavan nei te lul em kam phasam kan hausak wang te a kan hausak wang te nei na te kan fin wang te i o kan thiam wang te ni lovin isiam na te hang hilowin lalpan min mangai ji ha o baro pa pui in em na hang hi thupi kan ye tan athi mai ba ka ei te ang na si be oi hilowin ni thang yan kan tan mal som na cher sen lumin pe tu ni dong ina ki chiang tan lo pasien happy na ong pia hi afatan min dua afatan min dua ta ding in ong de in engang din muna po ding ila katan fanu fa pa in ni anga lo ti ha baro pui em bang mun yom pia zong in nang ka ta hi te ong chi hi chuan kami tuit la zoya khi tui te ong luang ina in lo en renga ong en gi ka ge chuan na hla pui lo kal ta salan la ong Kay suak makan. mo kina kay makan kan zai chou ta okay ni pe kina tua salan kan la zai sai ka tui o to kam tom la sai na nuam ka sama ma maya
โอ้ยขันมาจุดยังหินกระจงอะไร วั เที วย งไร ดำ โล กี่ตรงกระตัวไงนายเราเฮีย มาเสกันปากระจงใจนะจัง ว่า ขัน กระเป๋ากระช่วย ไอ้ ส มา ลาย ถ้า ตะ เรา กินะ เทียงลิมนะสกินมินโป เฮ้ยเสียงทวินนะเสียมนาลำ คุย น้ำ จุ เจีย ก อิน มันกันสตวังตั้งมา พาลาเด็กตะกินกระสา โอ้กันอาเมนส่วน ก็อาเมนกระชีเชียงก โอ้ ระชีตัก ตุก เชีย กะ ง ละมารองบอลตุกกะฟันูโปคามินเราทีระ ตัวอันบุกละมานะเสียมกตนูองไปเพนนะ กะฟะปะกะฟะกะปะสัลปอยมินเราทีระ โอ้ก็ภาษาลินองเงินนี่นะ ลิมตั้งไม่กันฮันนี่เนี่ยนะกันนุยตะริงอดไหม โอ้ อะ ก็เวกวัวกี้เอ็นวมสมะไม่นะก็เขียนไม่อุย อันนี้เลยดำโดยนักกะลสนังเจโอ โอ้ตัวเลยเดียจะโตละมังไปสันนิงกะฮี ดัลปานาโลอมปุยดอนเจ โอ้ เนี่ย ปันงอมปีดิงฮีไอ้มันนี่นะ ลุงไอเร่งสุ ลุงเนวอินอมเล่าดิงฮีเตะ การพอมินเราจงใจสักังเจติน ก็ยาดิงต้องทุ่งเงินสักดิงฮีเตะจีนะ กะกะลสันตา อนุเสียหิง ไอจอนไกจุดาร์สเรียจอนออเปอเรชั่นกันนี่อะ ในสักยาอากิยัด กะฟันูจอนมินอมปุยอะ ตานุนงอมปีนะ จิงลำดาร์ลีอะจวนกะปัสสัลจวนอะตุกจิงลำดาร์ลีอะมินเราโบราณสัน วัน ตา นี้จิงสังในลีอินะกับภาษาลินะอนุเสียจีนะกะซาฮี กังไงเอ็มอะ ง่ายจีตะกินะกังไงฮี อินเทรนโปเสียอมกะตีอะ กับภาษาตัวบังสีนักเขียนเป็นนักก็สมะมา มาเสละกะลงเฮียเชมีอะโล กะลุงสุงคัดอาหิเลเบล อากาลนะตูร์ข้ากะเฮ็ดละ อา ตา ตุนนาดิงมุนเตลกะหิมันิน เลยสิอมตะกะอมไอจวน เลยตุงะลุงคำกินแท็กสนา ลั เต ล ทัว ไป คังอิน ส่วนเนี่ยนะขันโจ เจ โดเสละ สูเกียงะตอลงะฮิเลไมันินอามาดิโฮอิซอยจิโตปาลงเตลสัก นั่ อิ น น น่ะตัวโดนโตโล นั่นนักสนาทวงนั่นโล ลัล ดิ ปาเนี่ยนะโจโด โต น ปาเกียงะตอลงะตาดิง ที่กะเชียตะวังคัน เอลลัวกะหิมันิน ก็มิตุยเฮ็ดละเทยโตโล กามิตุยองเกนอนโลซออิน อาทิไม่เราขจวน อาสิมาอินะฮิเล โอ้อาจารย์เห็นอาเชียเราเห็นก็ตับรูที อา นะ มาเทโลกาลินะกะคิซุยเตียงลวง มา เอง เสอาเชียข้ากะเหลาเสีย อาเทอินดีเบลอูเทนโล อาเชียตาขจวนลิมตักเมลินก็ออกมา อามาเทียเบลหอยตะกะทวกเสียมด้านนะ อา ทวก เชียเรา เสี คัน ย กะ มา เราตับรูที อามาเทโลกาลินะอากูกินะกับเสีย มา หิง เสลัลปาเนี่ยนะจนรู้จวน อายังโตปาเคียงอ่ะโตนะ ลัลปาเนี่ยลัลิส่วนเนี่ยเข่งโดน โต ตีกะ ปา เชี เคี ย ยงอมนิงจิกะเตลขิตัก น เชี วย ง มตะกินนั่นนมโตโลน่าจนโดนตีกะเชียตะบัง นามุนะโตดำตะนิงจิกะเตลตักเชียง ข้ามัวงอ่ะ ก็ขามัวอ่ะหิมั โอ้ นิน ขันอูนเอาเต็นมินขมวนปุยปกะ โกลปีเต็นซงโอทางพี่เฮ มิน เน จง มิน ใจสักปกะ ทุงเอสักหิมันิน จูวางินเกมาลุงเชนนะประคาดมาอมโตโล ตัวหิมันินะลุงซิมเนวนาดานาคานาเตโตปัน โอ้ ท วั วน สัก นี้ นอ ปอย น นู โล นเอา หิ ตู อูเตนเอาเตตุนีนะ อโตเบรกันสอยดูตักไม่ อัน จู นู้นลำก็เกณฑ์นเป็นบางยามชิเล ลัลปานเนี่ยนะเฮงกันไทยโตคิลัลปานมินพูด โตปาอินะองลำเม็ดเป็นบางยามชิเล ตลอดใจอีเป็กไทยเราจะนับพูดเมียเราเส จะขันโดลาจะขันนับเปียกเทดิ่งองค์การมาสลวินะ มาเสตลอดขัดอีเป็กไทยจะลัลปานอีเป็ดตูรินอดุเส นาลุงซิมโตเปียกขันนับเปียกต้องโตปันองเดฮิลเลย อีตีไทยเราขัดจุปะขัดมาลัล นา ปาน ฮี ดูโล เทโลโตปันองค์การลวิน อีตีไทยโตกันสุลัลปาน นาฮี ดู เทจะโตปันลงดำ อี ฮี ตรงใจพวกให้ไทยโตอันนี้ฉันลัลปานข้าขา นา ดู ทุ่งเอ็ดนาเป็นนาฮีเทตัวนายเรื่องโตปันนาลุงซิมองเงินเล ลัล ย ปานนี่บุลาออกมาดูนี่ โตปันนักเคียงอมนวม ลัล สา ปาน ย มารินลัลิสวาเกบุลาพออมเร่ง เม ดวงขัน รีน่าเจสุเคบุลาอมเป็นจิมตากเทโลฮี ลัลิสวากันเน่เห็นอมเร่งดูนี่ โตปาเป็นเอเตเคียงอ่ะจงอามาองอมเด่นดิ่งอามาอุที โอนละมาโคเวลาซิมันเนมาเทเวนี่ละ อาพลามาโจเซียนเตของว่าเอ็นฮิเลหัง ลัลปันมินกัลปุยเมียละวัง โตปันตัวละอังกิทัวปีเฮลเราเดีย นายก เ ระปาเตกัลิละ มุนตัวตัวไปฮิเลหัง ลัลปันมินกัลปุยเมียละวัง โตปันองกิทัวปีเราดิ่งฮี อามาเราจะเบียบุกเต ไอซงอามาเบียบุก อี สุง ปิน อ่ะ ดันซุงเต นาอินสุงไอซ ลั ง ล อิน ปันเนินโปละ โตปาตัวนักกิโคนักเลยโตปามันนักขุกดิน ไป นัก บุ เลย จังเทียงลิมเต อา เชีย มาไล ละ เซียโนซิมา โหนี่มันจว อาน มาตัวหุ่นนักสัตว์ครบเลย ฮา ฮา เล เล ลู ลู ยา ยา ฮาเลลูยา เอเมน อันมาเนี่ยกะเลงปกังเตียงขัน อามา อันมาเนี่ยกะเลงปกัง อามาเคียงอ่ะเกยซงกะโหดิงอ่ะ ลัลปาหินเฮน่ะเฮน่ะโลกัลไงตอนนั้น โต นี่ ปาเป็นเอเคียงอ่ะองเลงนาเด่นดิ่งงอมเด่นดิ่งฮี โอ้วันนี้ไก่โพหิกัลหิมนะเบอร์จู ดุนียนบกระสังน่ะเป็นบางยามสิเลย โอ้วันนี้ไก่ปีเตอร์เอ็งมาที่ไทยตอโลหิกัลหิมนะเบอร์จู กระเทงนาโตบังมาเซมเทนอโลกันุนตานาอิน ลัลปาเนนนันไฮตะกาทุเทียงลิมกัเชียร์เต ปัสยานถูกกระสิมเชียง
กระจงใจลัลปานให้นักนินเปียกที่กระลิมจีน โตปาโตกิโอว่าเขาลิมคมนานวมกษัตริย์เซล นวมกติเบร โต นี ปาโตกิโอคมนวมกษัตริย์เป็นอะฮี ยังบางไอที่จวน บะฮางยามชิเล ลัลปานมินอมปุยติกระเชีย อาเซียนงอมปีนักเตลกะฮิมานิน กับปุระเฮียนอมตัด อามาคัสเซียนงอมปีสิเตลกะฮิมานินอามาโตกิโอคมนวมฮีอามาโตกิโอคมนวมฮี ลัลปานนินโพลตูรันดูเซ โตปานันโตกิโอคมนวมซาฮีโตปาทูซุยฮี ลัล เงีย ปาตันหุนเปโร โตปาดนะหุนเปีย ลั อิ ล น ปาตันนี่หุนลุซงซงคาลัล นะหุนมันพักเหมโตปาดิงสังอิน สังจนนูเตฮิจู ขัดเวเวนูเตอิน กันบวยเวชีนะ ไว้มะฮีหัง กันภาษาเตติลุงอ้อยกันดูบกเสีย ภาษาเตลุงกิมสักดิลักกิสัมซา กันฟาเตตาเนติตุระเลวตัมบกชีเสี ตาย เตะดีละฮีดีละตัมเซม ลัลปาตันมุนี่กันมังเทโลชีนเอเมมา โตปาดิหุนเป็นขัดเวเวกิสิงเลวเทฮี มาเซลัลปันมินเทเทียมชี ไอ้ยังโตปานงเทเสียมไม่ ตาน นะ ท่านจงใจมัลไม่รอ อามาดินทุ่งเอสัก อาลุจุงกุนหันไม่รอ โอนลงปันทุ่งเอสักพบเล ทิ จิน ลงช่วงขันลัลปันทั่วสวยมายัง อามาลุงสิมสุงโตปานาเสียมเลวลิงฮี อันนี้ไอ้ที่เตจุลัลปาอมันนี่ โตปาลุงกุลมีแต่ตุงโตปา เทีย มี นละลิสวดเทียทเลยค่ะ สีน้ำมันทกิเซซุอิน โอ้วันยังกันตายังกิมติเทตัวนี้ ไอเดียดิงน่ะเซมเทอามาฮี กันมะม่วงส่งเทตัวนี้ อีกิสับเคมมันเทฮี เป็นตัวนี้ อีกิสับเคมองเปปามาฮี เอ็งกิมเฮียมาเสียมันนี่ น่าเคมมาบอล โอ้ ปา วั ฮี นยังนูตู นูเตโอ กันสวยเลยดูตักไม่จู ก็เกนนบลายพัดบอมยำสิเล กัลวาริตังลัลปะลัลิสวดที่ไลคัน กอลฟรีมัวตัวเซซูอา เซ ศิลา มา ตะ รี กิ มั นะ กเดลีปอพี ฮิเมรีมักดาเลน อาร เป็ ม น ณ์บอลนาซุยนัวอาทิตย์แห่งคันลัลปาซุยอะ อากูกินะอนุงปันดำดำซุยนะสีดงซุย จนซิรติร์ตค่ะตูเตงไออมจฮันตีเราจุดตูมาอามิงอันสวยลันกาเชโล อนุงซุยเตอีจหางโลบวงอาวมลำลายสมุสงมโลฮีหัง มาเซไม่เซมารีลัลิสวานูเลอามารีเทียนรัลเตอะไรจอนนูเตขันอันซุยอะ เมรีตอมขัดเตตัวมันซุยขอมินะ เยรูซาเล็มนูเตปอยน์ตัมตักจอนแต่กระตังนั้นคลีรันโอมันจู เอ มา เยรูซาเล็มนูเตนจงกาลปันเอนินะของอินะ ลัลิสวาสวลนั่นเองเราขัดยังเจสตังมายันหันท่าอันวัวกะครอสันหันแข้งไปขันดิลรวนนั่นลุตุกะ มอนันเอเฮลตัวเจซูเป็นซิมบอลเสียเดนักพิทักษ์สาตินะอาบอลเสียตัวเสียลุงซิมนามาฮี ราละจังอันเราตีขัน กาลปันนะไอตะกุเสียงอิน อันไม่ตัวยัตละ อาคิตุยุเตลวงตัมโลวิน นี่มาสิละลิลิสวน เจสุนบังชีฮัมชีเล ก็ไงตัวตาก าลุงซิมซุงะ เฮ้ไม่เชื่อข้างซุยตูแต่อาทิตย์แข่งครอสแข่งกัลตูแต่ค่ะอันว่าหวยเซนเอ็มกัติยา si na Jesu akita na donga azui nu pite hang san kasama mahi ทุ่มชงอาจิรเตอร์แต่ซุยตูชุนจานาบุลอมเตอาทิลมักเราปุยตักตักตีแต่ตูแต่เลจังตูแต่ขันอันซุยเมียลง anung zui kum thum le lang mang sun le zana anung azui na nalian pin lam na bol na akitu pi ten jong zui lawa มาเสียข้าไม่เชื่อแต่หูขันอันซุยกันไหม ตัวนูpi te na azui mok pe จะจุเรียนเราทีระ nak pi takina ดลิสโปขันเอ็นเรื่องมุงตามุงยา Jesu nung tua ama ina tak to ay mi te aman jong mu ay manin อาจิรเตอร์แต่localทุจาตูอมอันอมโลไลขัน athu avai khak liang azading anung zui te am lo lai takin ข้าไม่เชื่อแต่เห็นจนทุจาสุยแล้วแต่ Jesu anung azui den agal et den tua nu pi te tunga kamong vai khaki โอ้เยรูซาเล็มฟนูเตอู o Jerusalem tanu te o กตานมินตราสู kaya din kap ke unla อินฟาเตตันตราโปร na ta te din kap zoun โอ้กันฟาเตนกอลนาฮิอาฟราอุปุยเอ o ta te i na bangsa tang thupi Panilya hiam dem. ta te makana bangsa tang thupi hiam กลิสัวจุปะเทียนนี่อ่ะ Jesu pen pasien ที่ hi ซา a โลจัง tak saung suakina นี่ทมเนี่ยกระทเลดอนตีปอเรเวกา si ki voi ni thum nin thoki chi thei อะ hi ท ma เล hi นัวปอเลยอมดอนโตละวะ si a thoki ki chali am non lo อานา dinga ลอนได้ดอนะ va na ka to dinga จูเมียวังจนกตานลงเชงตับสู kaya dingin kap ke zoun la อินฟาเตโลอมตูรตันขันตับรู na ta te a dingun kap zoun chi hi โอ้กันฟาเตตันเห็นมีตุยตักเตยอาวัลุเอ oi ta ten khi tui luang sak ding hu te naw te กันตับไลเตกันฟาเตมูเซียนอันทินลงอ่ะทัวใส่พี่กะ ilung sim khe bok toi ta te khi tui lom le to pa na ma tu na sian ding in thunge lai takin อีฟาเตมอีจงใจทินจวน na ta te ading thunget sak den อั hi น le ทิน chin ลงอ่ะคันลัลปันทัวลง ama ใส่ได้ u ต่อ te sunga pasien โอ้ na จ sian วน ding กันฟาเตกันไม่จวน ipa ita กัน te ภา i ษา ta เต le กันไม่จวน ita te ta อั ka น le จงอาเตคุณฮันดีจ ama ง u ใจ te ทิ lu น tu เอา khun ngain thunget sak zel zel ding yang ฮาเลลูยาอาเมน Amen ฮาเลลูยา
มาเสกเอ็มเตกันเป็นเลย ตอมคัดองเบลคิกนัวเมง แล้วลิสวาฮีอังไงตัวกิมฮันก็เช็คขบปะ เยซูเป็นอธุไงสุนาเข้มเปว่ากิจิงมาชินไงสุนชินมวย ทุ่มชงอารมณ์บอลไลคัน ทุมสุงนาเซม อาจิรติร์เตปอรำหวยนอโซเทนเตเปีย นุงจุยเตนงอนตัวฮอลเคทเทนาวังเลนาเปีย ที่ดำเทนเตปอเปีย นั่นจิดำสังนาจงเปีย มาเสละอะไรใส่ชาจวงเมียเรา ไอจงอินะ ริงงำ ม่วงขินปะไหนโลหี ที่จอนินอาจารย์โตกะ ไอจงอินะไวคักเวอินะ นี่สมลีเลจันสมลีอาทินหัวอินลาร์นูปอคัน อทอคิโซนิสอมลิสุงกิลาคุณสุงิน ที่ลมโตเตลิที่ลมตูร์ที่ส่งเอ็งกิมฟิอาตะกินไอ้เฟียตีระ ไปสายจงไหนแต่จงไปองตุงเซลิงเตหอยตะเกนี่นะ ที่เขาเตลตีกันเชียร์ชวน โซดักสุงอีซิมดักเชียง เราเที่ยงเลี้ยงเราเที่ยงเยรูซาเล็มชัวสันสู เยรูซาเล็มนตายสันกิอุน ป้าเที่ยวเที่ยงเราเที่ยงมาจนเยรูซาเล็มอมตะโรตีน่าเราจ้า อากำเชียมองตุนมาเสียเยรูซาเล็มอันเอามันจีเฮ จูป้าเที่ยวเที่ยงมาตีจุดเราเที่ยงเลี้ยงเราเที่ยงตัวนี่ ว่าปากองเชียมาจีเป็นเมื่อข้าเสียงองตุนนั่นเกียนนาฮีนะ ที่เขาเที่ยวที่บงขจังสระจังกันเชียร์ชวน โซตาเลียนขันเนวเกียนนา ถ้าเราเที่ยงลิมินเราเที่ยงจนนี่ถ้าเราเที่ยงลิมินจงเราเที่ยงหุ่นจนที่ตีเที่ยงในละเนี่ยยัง โนเตตุงข้าเสียงองตุนตักเสียงอินะฟังเลยนะตัวนักดิมดิงว่า เยรูซาเล็มตรังอิน เยรูซาเล็ม จุดไอรามา จูเดียกา สมารีรามา สมาเรียกา เวลมุนรัมตินะ ตุง กระ มุน ทุ เค ระตัวเต็มยังตี ตัวกระเตจินะฮิตรงวิจีเฮ จูบังนะทีโดนะอาจิรติตาจับบอกขัน อาศิมานะนุงจิเต อา เขีย บาน นาอลอนโดนะจับบอก ว่า ขั กาน ไม่นะไว้ข้างหน้า กัลอุลาน้ำตินามิจิรติระเตเสียมุลา ไปอุ่นลาเลยตุงเข้มตัวมีเข้มกระดุงจุนมีเข้มมันตัวกระลุงน้ำหนักหิล อาริงาบัพติสมาจะฉันตามิ ทู นะน้อง มา มัง คือภูมิเต้นคุมนางอาดี อาริง นะ เราเวลาจะเทียมเราจังไงนะน้องมังตี อมลูมีจะทุกดานตาหนาวดิ่งฮิ โอ้ ซี กินี่อุณาดูตักเตอู อุณาอูเลนาวเตโอ อลิสวามิงสวลไงดำนันบัพติสมากันจังอ่ะ เจสูมินโตโมมานาอิลา เป็นติโกสเนี่ยปะเทียนี่นะติรังเงยินคราวเที่ยงลิมันดงอ่ะ เป็นกอสนีมะบังอินะขยันง ไอ้นี่ งา พอ เตีย ฮีเป็นติโกสเนี่ยคราวเที่ยงลิมเราเที่ยงอังดงตูเตกันนี่อ่ะ เอ้เตเฮียเลเป็นกอสนีอาขยันงามาบั แล้ ง วลิ งา ส เต วามิ เฮี ง ย สวลไงดำนันบัพติสมากันจัง เจสูมินโตโมมานาเตลาเต ที่ เฮี นั ย นปุนภูมินกันออกมา อามาตัวสิคอมิน อะโทเลนันปุนนุน ที่ ทั คุ น ย ค คอ ราว ม เที่ ทุ ยง ก กัน ค น อ อ ม มัน เต นี่ ฮีฮี โอ้ยนะเฮียนกังไงตัวเฮียน ตั้งไงสุตักเจียงอินะ ปะเทียนคราวเที่ยงลิมันดนมาคาน ข้าเสียงโทอ่างมาอุน นำตินามีจิรติระกะละรองบอลตุรขันอาจิรติตะคะอะไรใส่ชามีอะไร ไอ้ตุงเข้มมีเข้มตุงอลุงน้ำหนาถูกเอนดิ้งอินะม่วงตักไหนเราฮีอันนุงสุ ถ้า เต เราเที่ยงลิมันเราเทนข้างๆเราติดละตันนี่ ข้าเสียงโทนังอาอุนจิตจัดฮี ที่จวนเป็นติโกสเนี่ยเราเทนทราวันดนขัน ข้าเสียงโทนี่ข้าเป็นก็เสียงข้าเสียงอง ทราวันขัดเลยลิตุกะ ข้าเสียงกิริมัว ที่เขาเปเตระเพจู ปีตาอินบังจีฮัม โอ้ เจเล อปะเทียนอาจิรติตะจิงหวยเบลเซนเบลปอขัน อามาอุเตลลักอาหางสันเป็นปะ alal pa zuy ngam lova biruk santukan อาโตปะอาเข้มกิกปะอิน hoy sen takin aron puang chok tani หางสันตะองดิ้งเข้าตาฮี hoy sen takin mi puy makan มีปีเข้มตัวไม้หางสันตะกินะ turon soy ta ผู้เกนองกิปันตาอินะ tharaw thiang limina khata ข้าเสียงนตัวกิริไม่ตักเชียง pentecost ne tharaw thiang lima lo then dia po mi sang thulai baptisma tharaw thiang liman dong ti kan mu เป็นก็สนี่นะมีตูลทุมเตนะข้าเสียงทงไงจิมวยยัง ti chuan zirtir te kha ตัวนุงสุยเตนะ lung rol tang mai jerusalem an om khoma เยรูซาเล็มคิปุมขัดตะกันอมิคอ ya มินะ bu kan tong traya พุงเงินคอมิน changan phela คอมุนเตบาลเนนิน pathian ne nanin pol thina มา ni เสียนตัวเฟลโลชิพในคอมเจลุฮี ti chuan an lung rol e me ma คิปุมขัดมา อัน ว่า นี้zongเต้นิน อัน โต นี้ มา เข้มเต้าคุมคอมิ เรา น เที่ยงลิมันโดนจังคัน ข้าเสียนอ่างวาคิปัน เที่ยนินทิลตีเทนัตเตเปีย ข้าเสียนฟังเล่นนาตกิริมุนหางสันนาเปียอิ มั น งไงนัตเตเปี อิ ย นนาเปียอิน ลุงรัวนัตเต คิปุ เปี ม ย ขัดนาเตเปียอิน ตีดำเทนัตเตเปีย ดำสักเทนาเตจงเปียอิน ปั ไง เที่ยนินนัสตะกินทัวมัน อา นี่ เซียนินอลัมดัง จอน ตัก เกิด อม ก็ ปี เกิดระบบหวยเซนเอเมมา ปีตาหางสันลมะมา กาลิ โต สัวอันมันจานนะปะ
in lan ngam lo aru ka nong zui tu khan Zai suak ki mat zan huna zong dam dama nong zui mai athia po kalvri tang thenga zui ngam lo tu khan to Calvary mual tung dong a zui ngam lo pita hi po lau to lo wa lao si zong lao no lo lungin tan po lau to lo bang ma lao nei no mi lo tan an soi sak po lau mi to te lo buken set lao no apa lo thian thiang a thi po lau to lo apa sian ading si zong wai lao no sen lo takin thua soi ani ang san takin thu gen hi ti chon Jerusalem a lung rol takin an oma Jerusalem ki An pung nei ha zong to zong mina ten in to an ma. nei kem pe gom anin khomin mangai to na ki it diam in ma sepak lalpan kha du tong mia lo ตัวเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะอะตอมนาฮิโล lalpa chu lom ma se เปอร์เซ็นต์เป็นลุงดำมะ nam tinami zirtira te siam ula tia cha มี ta เข้ม lo เปลตุงลุงน้ำนาเกนสิอภัยข้าหิมันิน Jerusalem chau khan rong bol na tu เย re รู ni ซา lo เล็มขัวเบกันนะเสพตุงตัวปั nam นเด tin ลวินะ singa kal chuak turin rong bol turin มี lalpa na tu น้ำเข้ม ni เปลเตตัวไปยาทูเกนหนึ่งตัวปลาโซลฮี ti chuan an duangin pathian duangin rong la bol lo wa เปอร์เซ็นต์ได้นะบางนาเซมปันเลียนนายโลวิน ta in to ma se อาเวเข้มเป็นในสากลความหิมาเลย til nei tu te eta atu na zela mang ma se la อามาเอากิสับบังจังเพียลมาตาเสเล itam tak nam chin ti tin hena khan chan chin tha la thleng lo ni มีเข้มเปลตุงลุงสุกีนายโลฮี lali swan Jerusalem khom khom ringot kha du tok lo เยรูซาเล็มขัวอมขบทิ้งเบกตัวปลาเดนาฮิโลวินะไปยาเปอร์เซ็นต์ลุงน้ำนาทูเกนตัวปันเดฮี tu bang chon lalpa in Wa- an ma ni chung har san na lo thenga ตัวไอ้มันนำเอาเตตัวหักษณะขนมตุงอินะ ki du ta na lo thenga อาคาเลขาคิเตลเขลนาว chon ตุ na งอิ ser นะ te te mana tha ten tu ma คาเลขา ti chon an tan che ta โอเสดาวมนาหางนะมาเต็มกิเข็นทางอินะ an tan che na khan ram ti na nam อาไปนาวัว an kal na pianga อาตุนนาวัว chan chin chan thil ta ลุง zela ดำนาทุบจงต่างกูฮี li swa kan ta na che thau le kha ไอเดียซีเจซู kan pathian ทกิ ni เป็ se น ten shila อีปัสยันฮี ama chu chu pathian ni ti shilin อามาปัสยันจีฮิลิน chan chin tha chu nam tin zinga thil tu ren lo ลุงดำนาทุบจึงมีแค่หมดตรงฮิลิน o voi ne po he unau tu อุณเอาเตียวตุนีนาซอง kalpana chan chin thil tu ren kan va hian min อา do มาลุงดำนาทุบจึงต่างกุนตัวปาน o เล็ก voi ขึ้น ne เตฮี kan ti thei to kai nang lawang อีเซฟเทกิบังคิมเล่าดิงฮี o then ka chan tong thiam te nan kal chuak theyang คาเตเป่าเสียมไป o สเก thil ตดิง pek ฮี te po nan pe theyang คาเตเปียกแค่นาหาเทฮี o hun pe thei tu te po no mang หุ่นเปียกเสียมต้องหาอ o มดิง tong ฮี kai thei te po no ทุกเงิน mang เทยอมดิงฮียัง ma se lal kan pum khat kan ni โตปาสุงปุ่มขัดเตฮียัง kan sa vain rong bol tu rin min อี du เวกเข้มเปอร์เซ็นต์น่าเสียมเตฮียัง o voi ne nin rong bol na te ka ngai tu en ro pui อิ ka นา ti เสียมนั่นเสียมนาเตก็ง่ายสุดแต่ทุบปิงไซ zelang u น่าเสียมเซลดิงฮียัง pa tan hun kan nei tem to ni โตปาดิงอีหุ่นเตตมลมะมาตาฮี man mo to เลยตุงไปด่านเป็นกิโนลมะมาตาฮี pa lo ka le ma hian โตปังไปกิมาเดวิน kalpana mi thiang lim te lor ma hian อามามิเสียงโนเตลาคิงมาอิน mai tu ran ni lo เอาหมอกมเกนี่โตปาดิงน่าเสียมเซลดิงฮียัง kalpan ro pui na chang ro โต se ปามินทันนาเข้มตังตาเฮนเอเมน oi na thut le te bel ka dua ตูตอมกระเบลนวมลาย ka mai za viau chowa องจะตักมาตะเลง ol ram na tan na sa takin rong in bol ti ka sia อีกมาริงน่าเซมน่าเรียนพิเศษมิจิตรงเทียงตัวยัง tum มัน le ตัว pai ขัน tam ไปสมอง tak in pe chok ti ka sia ซุ่มตั้มปีตักนับเพียงแค่นาวใจง o nu ho pui na sa takin rong in bol ti ka ทู sia ปีเต้นจงน่าเรียนพิเศษหิวแต่จงเทียง ol ram mai chai na kan chol san to kha in ron chun zom zela โอลกัมนูปีเตอินะอีกเซปอีเซปจอโลโนมาบานนงจะปุเป็น oi na phoin mission department na sa takin rong มิ in ชชั่น bol ดี ti พาร์ตเมนต์ ka เต้น sia จงน่าเรียนพิเศษจงเทียง jin ho ram huai bia te rama ko san din alo ni a เฮียกัมกัมซิงมาเขามีกัมมาจงเปอร์เซ็นต์น่าเซมเฮียง rong bol tu te tu na hian in tran pui ti ka sia thian เปอร์เซ็นต์น่าเซมเตอีหูนาเตก o ษั la กเจ้า pan นะ ro pui na chang ro se โอปามินทันนักเห็นตังเฮลา ti zau zel ro โอ se ปานักมงเจ้าสักเจ้าตาเฮ pe tu te song song lal pan tak sa le thra mal som na pero อยากเขียนนะเพียงมีแค่มาตรงโตปาจะทำนมเป็กขิกตาเฮ nu ho in kol ram nu ho kan rong bol na khain ron chun som zel ani ยาอีกำละมานูปีเดียนงน่าเซฟจอมเซลเดียงยัง so ne kan thlen huna chuan โตปาแค่ทุนตักเชียงนะ lali so na pon chho huna o lom do na ni โตปานองเกนเขียกหุ่น rong เชีย bol ง na te น่าเซฟนาเต i thil pek te น่าเปียกเขียนนาเต i tong tai te น่าชงเงินนาเต i mi tui ta te น่าคิดตุยลวงเต pa nei sem chho zong zong khala โอ pa ปา na เดีย chin น่า sia เปียกเขียนนาเข้มโตปันเจ็บเตสัก o กิม na ฮี te chanem ngai takin rong bol อี zelang เฟกเข้มโตปันน่าเซมเซลไลดิ้งฮีฮัง oi na hianing ka in thla rong viau maya กิสวงตักมาไม่ไงฮังนะ lem soi kan dua เกนอบขัดอมเป็นบางยามจิเล hey
mania kalau hon thang main juanya ka vain khoma nungina kolgam ka chi azoya ka ki khomi chuanin kan PLM president nu kan general secretary district president ni box siama niang ikha nunyang man yang lo deu patung si niang nge kha siama niang kan di numan ngai PLM general secretary na district president jong hina chuan ang tin nge ni min lo welcome na chuan ong gen na o vaina nu sang hi ya pisangi pen ma na kan nu kha ni wa sot pe ka ki pani makai khathina okay ni zomi ko san te chuan ei zomi pol pi in ma na kan nu kha inu oi ni thang po hian kan nu la ni u min ni tia donga inu hi ka thin lunga na sat takin thua soya kalung simson na sa takin in to mga panase isya ka siya mina kan ong ina o kathaya antan ti thai ni ka nei lo zia ka siya ang ma accept amount sep sak thai din kanai ni ma lo sela lam kan hon kathaya hona chuan ayang ka chi amade wina pastor no pui sia thon thon no pui khan siama tungniangin o kapi pio hey biang insang na kan mamota biak in lam ding kisam ma maung nang pui ni thayang to kin nga hi thei bang bang hey phet pai hi keng thala yom na muna kal kau san utan hana unaw ten hana kut min zu do sak ro min tia phiat pai khat ong puak sakin la na mai ngap khem bote khia nga hu na ngai sakin ka chi kalang ka tiang o ti ka ngai to koi chuan la ya pai pe ma di ka ya chi o ngai ne su sil su din kau san unaw te bak chu tu ma ka resi lo ba nsv la kamuan di tampe ma chi kalung mundang sum som akal to ni lan ma ni sia tu man om bok si mundang lo pai leng la ma the tam lo ma sela eng po ni selangin ka kengange bang mai jong pom phot phot ningina cheng khat cheng som pom mu po in lal paro pu na ni se khat so mai jong ina to pa min thana dingin atam ka mu po in lal paro pu na ti ro se ata ma hile pa se min thana in karon keng ve ta to maya ong pua ing chuan ka fa te nu pa po hian peturen en bo sa ya ata hiya kamak te jong tampi tak pe din en na sang ma en ki pe don chu ka se lo ba piak za de bel thenai keng ma se ke ai chonan pe tam thei de in ka sang ringa tampi pe zo zo de mel muang lim liming chu voina helai mun tang hian karon soi ve ni kunina hi ong gen ong in hel fa ma de min chu khoya pom se nang ni ponin mangai ti ka sia ta te mun koi mun komen am jong na i nau be ngi lo chi thei ing chu wangin chu tu na hian karon soi dang dua wa i man tun ong hi ong hel nuam o vat ka in pe hi ti poin cheng khat po pe una e khat ai phel jong helaya kan tu pui marina lalpa isota na ti kha mari ina jesu tunga apia khia na i zak sa ma lali suan a thei to ka ti ani ti asep thei chiang ama asep a thei thei sa to se ai ma ta ma hi ti chi ti lo asep thei lo kal lo chi ti buai su a thei to ka chunga ti ani ti down asep thei chiang se ma hi chi chu wang kan thei to khilal pana du asep thei chiang chiang to ti pan thei to ong de hi ba kha chulal pan ti turin na pu lo che lo te to pan ong kal lo wa ti thei to khalal pana du ani asep thei chiang to pan ong poi na la men unau hi te u unaw te o kan tho hun te tam to lo kherang asep thei hun ding so no lo khading hi kei phei chu kum oi thalam kan i to ei jong ni tum kwan lam ka hita ni kuma khan he ka kau san ka fa te ule nau te na kapian sam ka ba dei kum som sari panga kani na min lom pui kha ka te ngin ngai lo ba nung kom na hilai mun sam biakin noya kum som sagila kum nga ka chin na nong lop sak pen mangil the ka ma fa lo te he po hian ni he tiang lom na hun rem chang hen nei lo ba anom rana wangin kata te mun tuam to ma omina ato banga ba de mor sak thei dung jong lam ma se no he kim ko la hun chuan min ang lom ipol pui pi na he biagin chunga ya pastor unau te min tong trai saka pasa ten thunget sakina o nu ho ne na tangin thil pek lom om tak nu te tung pan let song thupi ma ka sang kha kuam no te ka donga let song tampi ka te sang in kha kan in tur te kei mau te hamba ka te ai te ne khala don hamba ka ba de khek te avekina ong bol sak eng ma ka tum ngai lovin keima i ka ba de he ko khan min sa ka bangin aveka no ong piak ali sak son ro pui na chang ro opa se min thanai ta hen hallelujah Amen. hallelujah Amen. Amen. kalom me ma he ko than hi lalpan ma le tam takin taksa le tharak mal som na pe sela harau thiang ni ma khoi zel na noya oh hallelujah amen hallelujah har san na tam takara porin om taka thau zel turin lalpan mal som chu ro se Amen. To pai pesen hi Paul pi haksan na bangkim om phia jong na alam na thupang pia sak ton tung ta hen nak pi tan kalungdam to pan again na khemo thupang pia sak ta hen amen unde chairman patung ap ni
ขเลตัวปานปอลเปียดิงกิตังสมาสักบังอินพิสังอิมูเลคำสังอินังพุลาเขียนนาเตนักเตลุงดำมาตัวปานพิสังอิจงจิดำเสียมทำนำเพียสักตาเห็นหุ่นเตบันจมนี่นะตุนปอทริงนุ่งอ่างโนเตเอ็กเซียนะสับตัวเนี่ยแล้วมาแล้วข้าเสียงนุ่มมันคุณเบียงจีเนี่ยแหละAdam mo na hangin mi khem teu mo so mo thang man sinahi Adam ni na Jesu hangin mo mai na chupha in kina zo mi khat kiti Adam mo na hangin mi khem teu mo so mo thang man sinahi Adam ni na Jesu hangin mo mai na chupha in kina zo Jesu ki ma cho ki na le nun ta na kai hi hom kem tu tei asi hangin ang ta ton tung ding hi chik ma chang si non tu ma lo na hi to pan chi Khat kiti Adam mo na hangin mi khem teu mo zo mo thang man sinahi Adam ni na Jesu hangin mo mai na chupha hin kina zo Jesu ki ma cho kina le nun ta na kai hi hom khem teu tei asi hangin ma chang si non teu ma lo nang hi to pan chi Jesun ke mai nun tang na le tho king na ka hi ke te asyang in anung ta king tim chi si na khai chi qua tu mo na dan si na khai chi qua tu Satan tu hin ki na khai chi qua tu sang bel te hom hon pasya Pani hallelujah Pani man kem teu hallelujah Pani hallelujah Pani mo mai Pani hallelujah Pani Jesun ki ma cho kim na le nun ta na kai hi hom khem teu tein asi hangin ang ta ton tung ding hi chik ma chang si non teu ma lo nang hi Jesun ki ma cho kim na le nun ta na kai hi hom khem teu tein asi hangin ang ta ton tung ding hi chik ma chang si non teu ma lo nang hi chik ma chang si non teu ma lo nang hi chik ma chang si non teu ma
nắng si non kêu mà lâu na siam pek ma huê hun te ban na zom to ni na tu nin lungdam ko nang nei ding sinia pa ta ten kuan amau nei bang bang amau wa jang to ring na sam to hi pa ne le ama sai na ito jong kham de che vek pin ni ding phat dia hallelujah thum ve chi ni mo khat ni thum hallelujah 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 lung da me le ki ba le lungดำมาไอ้ปัสยานินหุ่นห้อยหุ่นนัวหวังปีเปียน่ะตัวนี้อัทโธกิ้งนี่เสียงโธองจังสกายมันลงดำมาอิงจีอมันซานะลงดำโธองเกาอิงตัวนี้เป็นปอลปีปอยจีนี่ในทุกปีหิมะและก็เห็นกวนหุ่นกะมันลงดำมาองจีตัวจังลงดำโธเกาหนวมลายอิงฮิดานี่นะลงดำโธเกาดีกระบายห้อมุดเจียงนะฮิกาเป็นนุ่งกะหุ่นจัดกะกำเงี้ยมาบางเอ็นเอเปิลข้างหม้อก็หนูตัดเองเรสกตุนเราคุมซ้อมนี่ตุนจินนาโตอาป่าจังคุมซ้อมนี่เราคุมงาเห็นอามันกันเกยหอยเกยเจ็บแต่งชนี่เกยเอาเงินนี่เด็กจังมันเอาเงินแล้วมั้งก็ตอนนี้ไปกันเงินที่หุ่นจิตทุมาสามหุ่นสอนนอนหุ่นสอนลูกคนเตะจิอาฮีจอกกันอามันเบลอาวุธตันเงินแล้วมั้งกันเบลอามันเน็ตจอกเงินได้อันนี้ก็มันจังจิแล้วเนี่ยลอมเต้นกำเงินจังมันนั่นตัวได้เงินดิจิเงินเสร็จแล้วดีเงินตันดีเงินดิจิองคิดทุยละงาเสียเลยเจ้ามั้งสินะลงดำมาเอ้ปัสยานินฟังเปียนะหุ่นลิมจีงะมันลงดำอิงจีดำหนังเปียนะกระตังถูต้มเนาขั้นหม้อกันอินกวนไปเสียเฮลายะอดียเกนตัวนี้พิซซ่าให้แต่หม้ออามาฮีส่งนะยามากป่าตันว่าฮิจงไปที่หุ่นทุปีงสัดสักมาจงลงดำมาองมาเอาตรงและประเสียนตัวจงลงดำถูกเกามาใส่จริงเงินนัวมิ่งก็อินกวนต่างถูเทมคัดประเสียนินฟังเปียน่ะอาป่าบังเลยตรงหน้าที่นี่สังเสียปันกุมเกียรกุมกัวบังอาเซฟคิดเจียงเห็นนะประเสียนน่ะเซมดินน่ะลายเสียงโถสังกาหม้อตัวก็คิดเจียงเห็นนะประเสียนซอลนาโตตนจังอะตูขัดตะกัวซ้อมกัวและกัวกุมินะแก่นฟ้อนหุ่นไปหิวจีตัวคิดเจียงนะกุมตูนี้ปนามาขวลสินตาหม้อขวลจิตคิดเจียงนะกูตูนี้ละคดากอลปีกิเปียงหิวกันหูตาแต่งอุ่นหม้อกอลปีปันนะตูนี้ละคัดปันินตูนี้ละหลีเจียงเฮดานกองเงินทั้งสาวเราหลิงหม้อแก่นเข็มคัดที่อีตังถูไม่แต่อาเทยขินอาเทยน้องมังอาเทยเหล่าหันขนมที่ในจังหวะกันต่างถูด้านขันเลยที่หลงดำถูโกกันนุนตักเสียขัดต่อเงียนนวมไก่เจ้าหม้อตัวเงียนนวมหิงไงเอ็นตูนี่แหละขัดปั้นตูนี่แหละหลีเป็นกอลปีอ่อมหม้อนี่นะตูนี่แหละหลีปั้นตูนี่แหละงาไอเปลค่าจังจางของอากรมขันเหลียนหม้อจางคงปั้นนะไอเปลค่านี่หลีนี่แหลงนะตูนี่ละงาเอเปิลข้านี่ลีนี่แหลงเขียนนะฮีจูเอสิอามาอันนี้ส่วนเดนี่ตุ้มเก็บังเราไอจ่าตูนี่แหละลีตูนี่ละซ้อมนี่ละลีเอเปิลข้านี่ลีนี่มันตุ้มไกลเว็บกันหัวตาเตงุนตัวนั้นตุ้งนี่นะอามาจงสูสีมาเสียเลยนะบ่อยปีนะเสียอ่อนเสียนต่อองดอนุ่นเสียมันจงกระชวนมาพังอามันเฮียลัวกิตันต่อหอยแม่ลอยจังอามันเบลสัวข้างไงบางมามันตัวนี้จงไก่ขอมข้างเอ็นเกนเบลกลุ่มบางตัวกลุ่มซ้อมนี่ก็จินหนาวกระหม่อมเบลโพสกินมาหอยกระสักแต่งฮีตุนซองแต่งเบลหอนคัดโพสกินเองตัวแต่งต่อปัสเซียนพังเปลี่ยนจูเอสกิตุงยันปัสเซียนพังเปียหม้อจีดำนางเป็นนางปังเตียงสังกะสักยันกระดุงอดำมาเวสงามะสังกัดเทดิ่งพิลนาจงเทดิ่งอินทิเจียงตาเตียงเปียกมันจงลงดำมาเองตัวนี้เป็นนาวปังเตเนียงตองเบลลำปัสเซียน
ทุพาโตมิเซียนนะไปนาอมมินางเจียเทนายโลหิมันเกนเบลนุ่งกาลก็อากาศซิมเกี่ยวได้เนี่ยก็เกี่ยวจังเบลเกี่ยแมลมั่วเกี่ยวได้เนี่ยตัวเบกซิมใกล้จังอ่ะลุงดำทุกคนน่ะในดีฮิเวหังทอกิกละดีฮิเวหังตัวเต็งจีโอฮีมอจินเกนเบลเงี้ยนบนั่นในเฮียจีจงจิตวนแล้วแบบกูนูปาไปกันเงี้ยสอมใกล้จังว่ามอตัวตุงเป็นนาวปังเต้นดังเจดำเละอิบาดได้ไอจงกิเตนจะกุมตัวจะไอจงลุงดำอีเก้าจะเละอามาตัวจังอามาหุ่นเงี้ยนบเละจีน่ะกูตัวตุงเป็นกูนูปาไปเงี้ยสอมมอกำเห็นตัวด้านเนี่ยมันฮีมองจีเดียวเป็นอามาจงอามาจงอามาบ่อยจีเดียวนี่เห็นภาษาเห็นพังเปียอิน่ะหลายตุนจังน่าจงเสพโลพมอตายเจ้าหม้อไอ้จงอาว่าจงอีภาษาเตน่ะเซมยิงต้นนี่ตากโตจากในส่วนสิมาสุชีบังภาษาทุพาตะกุมซ้อมเกี่ยบังกระเซียมซิมจะกุมซ้อมบังกระเซียมนี่สิมานากระเซียมภาษาชิดำหนังเปียจิกมุมาตัวบะมาจงลงดำยิ่งก่อนงำล้ำย่อมหลายให้เลยเบลกระดำแมนเล่าหม้อเกี่ยบังเจ้าดำโลนาตัวหินกระลุงต่างหาเราจีนหนึ่งเห็นไอ้แห่งภาษาฟังเป็นนักจิดำหนังเปียนักเสพเตยงกุมซ้อมวาลกเซมตัวคิดจังกัมปนีกเซมมาจนกัมปนีภาษาตัวนี้จังดงจิดำหนังเป็นเกี่ยมาจงนักเสพน่ากระเสพจอมันจงลงดำมาเองจีตัวเอาเงินนัวมิ่งก็US กระตุ้นจีลุนะไอ้โจมีเป็นซ้อมนี่ละงากิมไปก่อนไอ้ไม่หลายอ่ะกิตำเป็นเราเนี่ยกิตงามาหิมะและภาษาพังเป็นยุบนั่นแหละไม่แต่อีเทสามะบางอย่างมังกังปอลเปีย First Pentecostal Church จิมาจะเบลวิวละมาก็จงตัวหลายตะกับอยากกินให้เราตัวลุยเป็นนั่นจงแค่ความมันใกล้แบบว่ากำมันหนักว่าเล่นนี่ลายนี่ปีนี้แค่ความตั้งหม้ออินก็แค่ก็พบเจียงป่าเป็นลูกสุดเนี่ยลูกสุดเนี่ยตัวเป็นนาวปังแต่หมายจุ่มรวยป่าบางครั้งลูกสุดจีก็ให้สุดจีเจียงอังยิมล้วนนะเฮียมาใส่นี่ขัดหัวกันเซไม่เจ้าหม้อไล่ตุนจีลต่อน่าเสพกิหูเราตึงไงสุดจังแห่ป่วยสเปลมาไกลเว้ลูกสุดตุนเบลขัดไปลูกสุดจังเบลอากุมต่ำจีแล้วกันเฮียเสียมแล้วไอ้ยังเด่นที่เราหม้อกังเงินนมหนาอีตุนจีลเป็นน่าเสพงิมตั้มจอเด่นและจุนน่าเสพงิมแต่จิตเยี่ยมลูกสู้จีนกันเทียเสียมแต่แล้วอุปาขามแต่เบลเทียเสียมตัวนี้เป็นองค์เฮลซาวหนึ่งเงินหม้อนี่ปีนี้ฮีละฮีทอกิงนี่ละฮีนุปีปาปีลุงดำกูนี่ไอ้จังสาวปีไอ้บางจะไอ้นี่เงี้ยงบจังเกี่ยอวดตัวแล้วปีแตกพอแตกหนาวปังเกี่ยคบเนี่ยจังหม้อเจตัวภาษาทุพาตัวเห็นละจังเกี่ยเล่นหนาวปังแต่จังที่US กับมีเป็นตัวนี้เลยซ้อมเดนี่อินสวกงหม้อจังตัวกระสวกเขตุจังเห็นไอ้ภาษาเตมาดองเงินเกี่ยงกันูเล็กกระป๋าซ้ำนัวมิ่งจริงซับปีหม้อซับปีน่ะตัวนี้เลยซ้อมเลยสกี้อ่ะกันูเล็กกระป๋าจ้องตรงไงกันูเล็กกระป๋าดิ่งเฮนเอาตัวนี้ดังเรื่องดิ่งสักเกนี่ไงอย่าพิสังให้เต้นตัวเทตัมหม้อกันูเล็กกระป๋าดิ่งเฮนเอาอย่ากระป๋าจ้องซีเทียนงะเข็นกันูจ้องไหนมาแต่หม้อตุกมสงงะเทนเตะดำเลยหม้อภาษาเน้นดำหนังเปียตัวลงดำมาเองเจียงนะUS ตุนจอดกลุ่มซ้อมนี่สุงะเขาอินกวนกันกวนบุปผาตัวนี้เละซ้อมเลยกูกันนะเอามงตะโกแต่งนัดเจียเทมอห้อยมังหนูเจียไหนไอ้ตัวน่ะอามาหนาวหนูหินไอ้ฮามาซ้อมเลยสกี้กูมาเจียมอห้อยมังแต่โตอามาอินกวนเจียนะจังเขาตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยทุ่มินเขาหนูป่าก่อนงามนัดเจียกิกเทยงอาป่าเบลมันถึงจะมาไว้เงี้ยเลยเห็นหลักกันตัวแต่งเงี้ยอย่างเงี้ยมอจีดานให้ภาษาทุพาโตอีน่ะกิสักเทน่ะให้เปลมาเราเนาะภาษาทุพานั้นน่ะเสพสิลบอลงเปียนักเซมที่นี่อินบางมันไอ้กี่ตมาเลยองอินอุยป้าอิสังกามอยู่แต่กี่แต่จ้างกันไอ้สุนจงอาจจะขึ้นจงผมดิ้งมั่วกันตัวนี้อีฮีกลุ่มดำกูน่ะสงากระเฮลมั่วจึงตากตะเกยเลยจงกอลเปียกันในกันมุนในสุนกันปีแต่มั่วกูปีแต่จงกระเปียกไทยตัวจงเกยลุงดำเป้ามาอินอีฮีไทยสุนมั่วอิสังกามได้วนาวแต่ดีงี้นะอากิต่างซ้ำนะอาหนจุยกระโหเทวจงลุงดำมาเสียงงี้นะเสียงงี้นะ
อินเน่น่ะต้องใส่จงหม้อปัสยานิน่ะตุลายตักอินเลี่ยมหลีเวงาเวในหม้อตุลายตักปัสยานินเลียงแก้มสักนะตูนี่เละกุกกุมินะฟังแกนักขัดกันเลยว่าจังตูนี่เลยซ้อมเลยทุ่มกุมินะเนสวิละขัดเลยนะตูนี่เลยซ้อมนี่กุมตัวกอมหนาวละบานะหม้อจังจะตูนี่เลยซ้อมนี่เลยลีสมานาขัดเลยนะตุกุมมินะขัดเลยเกียงหม้อปัสยานพังเปียนะเฮดานแต่ก็ไอ้สุดเชียงเห็นนะปัสยานห้อยหนาเบ็กหม้อเขาในสายเปียกมาเหล่าหม้อต่อเลยดีไงไอ้จงเงินเลยดีไงจงสุ่มเลยต้อยอามีเบลเงินกี่นี่ไงตัวนี้บางแคมอีกสัปดาห์แค่เปียกมินได้เราจงไม่แจ้งหม้อหม้อตัวให้จงเงินนะอินเลยนั่นแหละสุ่มเลยต้อยไอ้จงหน้าแค่เปียกปันปีแต่จงลงดำมาอิงจีตัวกระหลงหัวดำมาเฮอินปัสยานอินจิดำหนังเปียหม้อลายเสียงเท่าสูงไอ้จงทุ่งแอนละพวกเสียมเต้นอินัดหนีสร้างอิจิดำหนีปัสยานินนี่ต่ำดองเปียหม้อก็ไงสุดจังลงดำมาเองจีตัวเห็นนุ่งสูงนุ่งเก่งนุ่งเก่งยินจ้องไก่หุ่นจังไงนุ่งเก่งยินจีเดียวไม่ไงนุ่งซ้อนเก่งยินตัวเปลคานนี่ทุ่มนี่มั้งอันนี้งานนี้อาจารย์เจ้ากระจีนายนั่นนี่ปีนี้เก๋กี่ข้อมจะแล้วไล่พันออกไงเนี่ยนี่กระหลงบังแรงมาเองกระหลงแรงก็กี่ข้อมจะเว้ยกระจีเลยขัดเต้นหนังกี่ข้อมเรามาจึงพอกเขาเราจะเป็นตัวเบลนี่เลยทุ่มพายเจ้าปัสยานทุพาที่นี่ขัดอีกก็กบเราอีกก็พอกขากเราเบลกันปัสยานทุพาหลังง่ายสุดจ้อยที่กันอิจิดำนาแต่ยังลงดำมาเองจีเห็นนะเจียงเห็นนะนาวปังเตจงจีดำหนังเปียดงาสมดิกจีมังเงี้ยไงปัสยานทั่วกระหัดโจเจเกยจงงุยเทคำเทจงจังอมโลมอขัดเตปัสยานนั่นเสียมเตตาขัดเตบิลบะไอฮิจงมอบิลบะภาษาแรงบิลบะยังสำคัญลาตัวมาให้เราของไอฮิอมแต่หางตาเตปัสยานทั่วหัดจอเราหางตัวหน้าแต่มาลุงงุลขเราไอจังตัวมาจงกับอีลุงดำมออินะปัสยานินทวางเปียกหนามาจงกะลงดำฮีจิตัวองเงินนวมอิงตัวคิดเจียงเงินนะกิสักเทนาฮิละวางเงินนะก็ว่าป่าฮิลายตัวนักขิปัดตุกุมเจียงที่นี่ตุกุมเจียงสุ่มเลยต้อยสาฮิห้างเงินนะมาเลเซียก็ไปสักเบกตะโหสยันกะหลากลักว่าเล่นมีซ้อมทุมวาเลยขนูป่าว่าสิมกันเทหนวมไก่เจียงจีนซ้อมทุมวาหินตัวเป็นอมองนาเบลให้เราหม้อไอ้หางปัสยานินพังเปียกนูป่าว่าไอเซฟเลไอบอลไอเบกันแจกไอนี่ไอจะอุเลนาวแต่เงินเทเลนเปียกนี่เปียกขันมาอีกข้ากูเลยเจียงมาลีน่ะไปแล้วผตัวมที่จีนปัสยานินพังเปลี่ยนมีซ้อมทุมวาบังมาลีตุนสักกันตัวเจ้าจ้องดูเอสหนคัดต่ำจอตุงหม้ออินกะลงดำจิตกะดำฮีทุพาเตะขัดคิดขัดอิซิมดีตัวฮีกุมซ้อมนี่สุงมอตัวเบกให้เราแหวนี่คัดเบกอะจงอิจิดำนายจงลงดำถูกโกดีจิเลงตำรวยเห็นกันที่อะตอมนวาตัวด้านแต่งลายลองเปียกนาแต่ฮีจงเงินตัวกระจิดำนาวไอ้จงกระทุพาแต่เป็นคัดคิดครังซิมซักเกี่ยบังกจินนาในเราตัวสิเจียนไหวต้องหิมะเลยจงสิเจียนหิเทจังนะอินาเสียมนาจงเป่าเสียมเราหังมีเป่ากี่กอมเราหม้ออินจังสีคันหนึ่งไอ้จงอากิเสียลิเปอมาละเวปัสยานทุพากังเงินหนาหม้ออินเสียมตะเกียมาแรงจงอีสีคันไปนั่นหนึ่งเอเดอินมอเตอร์ฮอลกำเล็ดกิจังเราเจียงกอมจงอีตาเทเลเบลไหลขังเขี้ยวหม้ออินนูเลปาดิเบลนาแคนเปียวหักสายเจียงตัวจึงมาจงกระลุงดำจิตะเกันดำกำเงินเสียมพี่แรงเบลเงินดิจงตำหม้อเฮดานาปัสยานินพังเปียจิดำนาสวดต่างนาลุงนอมนาตัวเบกทำโลปัสยานินปอลพิมีฮิจะตัวเบียกเปียกนางไปคอมสักไอมันลุงดำจิตะเกันลุงดำอิงตัวเต็งเฮียนลาเชียงนะลุงดำก็อุนาตัวนี้จงอันหวนเตมอแม่หวนเตบุหวนเตจงเต็งตัวลุงดำมาตัวเบกทำโลตัวนี้ตัวมินะบุมันจงในคดีง่าบุมันจงแนกสักสองมุ้งไงทีนี้ไอ้เบี้ยกับบุมันนั่นดีเองตัวจงหม้อจะมวนอดูแต่เห็นมั้ยนายเราจะล้วนไว้แต่ประมวลแต่เจียเลยนะองหวนสักคนจินเก้าตัวมาตัวจงหวนสักไอ้ตัวมินะบุมันจงอมินแต่จิจงลุงดำมาอิงฮีนาแค่นตัวปัสยานินพังเปียฮีจิตัวกะลุงดำมาไอ
เสียงเงินนะตัวเจงกลุงดำก็นาเฮียนละทุกเงินนาละมาลุงดำก็คิดจังอ่ะทุกเงินนามันก็ได้สอนหลายจ้าแกลุงสิมาสวงม้อยโอ้กระตูเตวเงี้ยไงตูสักีในยุงเฮจะพิสางเงเต้นตรงเทไหนกันแล้วมั้งตูสักีในนะโนเมนี่เละภาษาลงามมั้งภาษาเนี่ยตูสักีอังเปียตาเบกเราตูจงเปียไอ้มันเนี่ยลุงดำมึงปีจงจิตใจพิสางปีจงจิตใจเอ็นลุงดำมาเอ็นในดังเอ็นมีเอ็นตุยในมันขัดเต้นตาเจ้าปิงชื่อสักจังก๋วยเจี๊ยเลยจีด่านใครหลงสมาจนแบบคิดจีหังพมอสนอนครั้งไงเอ็นลุงดำไม่เจียงเอ็นนะกระสวนขากระตูกระตาเตอ้วนใจสูงไปดงเอ็นนะอามาแค่ขาสุยดิ่งถูงเงสกุลละเจียงอาป่ามาจงเฮลายตุลายตักซีเนียพาสต้าฮีมาบางเงินเป็นเส้นดงจิดำได้ลุงน้อมตะกินปอลปีแก้มสวัสจิดำตะกาหน้าเซปจนดีนะทุกเงินนางพอกุนจิลุงดำไม่เลยอามาบานอำลายเตียงมันอาวุธตันเงี้ยให้นั่นแหละลุงดำเชื่อเมนเตนอุดตันหุ่นงไปแล้วนะลุงรำไม่เลยฮาเลลูยามาใส่นะตัวป้านหุ่นหอยเปียนะไอเกลนาสร้างเอาหอยจองต้นปีอิบยักเยซูคริสป้าเปเซมินทันนาป้าตอยนางามาสตาเฮนเดนไอเกนมาบังเงินะยาตุนีพิสังอิเตโมเสียกิมปูเตนูปานุ่งอินบุลิงเรื่องกิมโคมีนะโอจะเวคุณขมุเตกลุงดำเปิลมาอินอามาองไปยุนบางใบทรงอินะทอกยิกปอยละดิ่งจิงอำเลียนนายแล้วอินะองจังวินกอสเปลไปจีนะกันสามากะคุณนาไอเป่าบางเลยกะคุณเกียตัวจังอินะองไปเทมันอินะลุงดำมาฮีอามาเป็นจางกงเอสบีเสสังกะกะเลยกะเทมาฮีนามาวินกวนเตเสียเปกาเตอินกวนแต่จังนะเสียปามังเตอินกวนเสียบอยเตอินกวนจีของอเวกว่ากะกีเทมากะกีมาสาเหนะฮิลามะองไปเตตุนีองจัดเทเป็นลุงดำมาฮีจีลุงดำนาอัฐวเป็นโกเบนัวมึงตัวจังนะจะเสียกรรมจงนี่งานนี้โมขัดินกะฮวานะดำเสียงตายำนักกิคมโจเกยขัดได้จีนะกะฮวาดำตายกำนาจงจะมองผู้เตะแค่นักกิสวนเพยโจตายจีนะมาจงจีดำตั้งกิคมเทยโมลุงดำเป๊ะไม่หางนะมาเป็นขัวตุยมางะเสียมาซาเอามีนะตัวหางไอตัวมันนี่ก็จีดังแต่ข้าเสียดิ่งจีเกลงเบลโลกแค่ขายนะยิงแค่ในเจ้าหม้อกเสียวิจีตันกอิลงสิมาอินาอินาเลียนสินิโมโดยมันนี่นะจีดำตะกังไปเทยงลุงดำแต่พอพิมีเข้มเปียวจีดำตะกาอิจัดเทยงลุงดำตัวจ้างนี่นะยะนุ่งมินกิตับจีแฟนตุนอิจีนักเลยกิเทยฟ้าหม้อยะกับพิบานแต่กับผู้ดำเต้นกวนดิ่งสินวะนนกวนดิ่งริมดีบ่เอาโนทุ่มเบงหม้อดังเต้นนี่บ่ลุงดำเป้าไม่มาส่งกิเฮลเทตัวไอ้มันนี่นะตัวเราดังไอ้สุงเราปันนี่นะอังกิเฮลเทมีอะไรลุงดำเป้าไม่นะผู้ดำจงทุนนายดำฮิเวนพิมาน้องทุนเจียงนุสงำนอนเราเห็นมั้งตัวหางเห็นแต่เราเสียมหางเห็นนะลุงดำมาฮีจิตัวจงเกณฑ์นัวมิงตัวเจียงจีนะตัวเจียงต่ำตัวหมอกินตอมคัดตัวนี้เป็นลุงดำกุมีหิลตกไซเบลปอลปีอันนี้ตกตัวไก่เจียงบางใบส่งชินกว่ามาส่งหิลงำโลอายังนี่นะยะเกียดีกับผู้ดำเตเบล
มีนอาจักเฮียลจงนะกระตุ้มฮิลมาเฮแต่ส่วนกิมเตเลหาวขายเตเลจะหนาวปังเตะปูดำเทมอหินตัวโลเบลความว่าหิลงำโลซอยนะตัวลักษณะปูดำเต็งเกียไปเทอินมินโมสักเลจงดูถกอีกปอยตกตัวกะลาลุงดำก็ว่าบางอย่างหินโลจีอัมขากาเลตัวเจียงเบิกมาอากิหิลงำฮิซอฮีจีตัวขัดฮิลายปันองเกนนัวมิงตัวนี้เป็นยะฮิเป็นองฮิสักเป็นองบอลสักจีนี้มองฮิสักจีจงหอยเกนนูเตฮีนูเตฮีนะนวมมาไม่นัสเซียใหญ่ลายเตจีนี้มออินะนัสเซียก็สักเป็นกลายเสียงทูบุลผูเป็นฮิลายเสียงดูก็ซิมาทางเพื่อมันไงตัวนี้ดงก็ซิมจะกลุงดำก็คิดตุยลวงแก่เดียนเอาสวดเด่นโมเอาสวดเด่นนี่นะตัวหินแต่กบุลผู้เป็นจูเอสตุนโซเกยกุมสมนี่เลยกุมงาจินกุมเนี่ยอินกวนปีเตโมกุมสมนี่อาจินเฮนะอย่าอินกวนอัมโลฮันจะหอยมังนู่นเลยอย่ากามนู่นจงเฮ้สอมโนจงสอมนี่เฮ้นัตุนหูมั่วโนจงนัสักเกี่ยขากว่าเล่นว่าที่จงหลงดำกูน้าองเฮลสักคงไอจิตัวขัดแต่เฮ้ไหนตกิเซนไลเสียงโทเป็นกรินมาซาเลียนอันเอวสอมอันเอวกัวนาเฮ้นะที่เป็นนังซิมนอนเกี่ยนิงินตัวหลงดำกูน้าสุงาตกิเซนะกงเกนมาสังนบินะอนุวันสักเล่สางาสักเตเละเด่นจังเสียนเท่านังบอลสักดิ่งขังโนเตนาเวกปีตุงวะลงดำนาองกูนัวมิงเน้นแต่อินควนปีนูเกนจงคิดจริงสามินะยังอดียกินะอาลิมาอัลเกซงนะอากิฮิเงยโลฮิฮิที่ขัดอมเละไอ้จงมีเต้นจงบุมันตั้งของกับปายตับปีโดเตจูบุมันจีนะกระสงนูเวลเหมาเห็นว่าตับปีโดเตจูบุมันจีสักินะบุมันหัวเนี่ยนะวันนี้ไงส่วนเนี่ยนะพมวันเตนุลุนไปเตกะโหเจียงหวนสักดิ้งหิวจีนะตัมปีตักมาตังหวนสักินอากิสามเข้มไปมาวันสักไอ้มันตัวจงกะลงอุดมมาฮีจิกันนะองเกนถัวเป็นเกนไปเองนะจีตัวขัดตัวจ้างเองนะตุนี้จิงสังอันหวนเตน่าเซมเตมอน่าเซมเตเบรคฟาสต์องเปียกสักจะเตลสังเตอินกวนเฮนะนักพิทักษ์ลงดำก็ตัวหิสังนงจีนะองพวกเววเลจิปาเอมอตัวเวลเนกได้แต่ชินตัวต้องลงดำมามาองแต่จ้างอเมตุยดิ้งเป็นทางตองและหอยมังหนูนุ่งเกนตะเกียสาเป็นเละอันกำเตะตองเจียนมาสามมุจโลอยเชียอันกำลมปีขัดตองเจียในนายนะนะตัวอามาวเกลายนะอันตุยดีตัวขัดบางขัดตั้งสิกจีนี่จีเต็งตัวจ้างนะอาจมาตุนีถกอีกปอยตกกี่ตัวกะลากนผู้เบลอัฐุขัดเกนนวมหลายฮิเลเบลก็อูดเป็นเอเปลคานนี่กุนีฮิเลสันดีนี่ตกกี่ตัวกินอุเลนาวตัวให้ดีงินก็เกนนบตัมมาไม่จ้าเกนนบแต่งเกนแรงส่งน้องในนิวซัดดิงอเมริกาตุนหางอิทธิปะโลเอโมจีของอินกวนปีเต็งตุนเจียงของทรงกะเกนนบตามินตัวเป็นอาฮิยางไงสุนนะฮิโซเวเลปอลปีเตอาซานเสียมาเลทอกิกอาคาคิบังเลเตทอกิกปอยตัวสังคมเลหังปอลปีอีสุมเลไปอวันปวกขัดอาหุจงสวกดิ้งจงลุงดำกูนาละฮิเวดิ้งจีตอกิตัวกาปอลปีเตเขียงเกนินนุงคาเบย
มีจริงอะบอดกันเกดินเลมซาโกลาปอลปีฝ่ายคัดอดอนตรงที่เวดิ้งไอเตจินตัวตกิไซนะตุนีกิบสักฮีองนะตัวบ้านตัวให้มันตุนีจงกว่ามาอุเลนเอาเตจงจีไปดิ้งจอนโลตุดิ้งจงจอนงามโลกำเกนดิ้งจงจอนโลหางินหุ่นวมตะกหุ่นกิบอลหุ่นนี่บอลเชียงหุ่นขัดไปที่ไหนเชียงหุ่นอสอดดิ้งจงกิปะตาวตัวมันนี่นะตัวนี้นะตุดด่านขอลด่านในจงอินเนกเลดอนด่านในจงอินนะกว่ามาจอนโลอินะกูนูปามันเกนดิ้งดาวปังเทจงอาเกนุนจงจิตวันโลโมอาเกนนวมดิ้งจงลำเป็นล้อมข้างอินสันนวมดิ้งลำเป็นล้อมข้างล้อมโลกไอเตจินกูนูปันเกนดิ้งจิตัวเกนนวมิงกูอินกวนอาเบลกาลาซาอุเซียนเลนที่พอเทนะนงาเฟซบุ๊กจงอมินเมื่อละพวกตัวมงซานเสียมมาจีเต็งฮีนะตัวจังอินะโกเกลไปกินเกนสวกินทุกเกนตกกิไซน์เบลกิฮิลเวลลวินนังอีตุนจอกุมซอมโนกุมซอมนี่อีโนเต็งกุมซอมนี่โนอะกุมซอมนี่ส่งนังเกนดิ้งเกียกุมซอมนี่และกุมไงเกนกุมซอมนี่และงาส่งเกนดิ้งจีฮีนะอามันกอลกับห้องต้นจางของปันไอเวนเกนจูเอสปันดิ้งจีดานหินกีอุกเวทโลเดียกีใส่โลเดียสวกตากีเกนเว้เดินเชียงจงกีเกนกีโลดีที่พอได้สวกตาเพราะตัวนี้เบลนะตัวไม่ใช่กีจีจงกูโลเดียอุดตัวบังเกนเฮียมเทโลจีตัวไอ้มาเป็นตัวเต็งแต่กี่บังนาวปังเตนาวปังเตเจียงเปานุเตหมูปอยทรงเงินะลุงดำของกันเอเตมีเขียงล้างซาอุนจีลำเป็นกินกว่ามาจิงอ่ำไงเราหางินเก่งไงสุนนาเบลลาซาเจียเลงลาบยิบเบกยักกุลโลดิงโมจีดานขดาเกินมีอาณายโมอาณายนะองเจียมเลลาสักดิงจีดานฮินตุนีบังเป็นปอลปีอาหิมันนี่นะเกินมีองจีเลจงตัวด้านมาปอลปีอาหินะทอกิกตอกิไซลาสักเป็นอากิอัทุปิโซฮีจีนะตัวขัดกะเกนหนุกตอนตรงฮีจีตัวไอ้มันนี่นะลุงดำก็กันในอุจจาระจงล้างซานลาตัวจิ้นจีเป็นกว่ามาเกินจีเงยสมคนลูอายังขัดเวทีจะอุเลนเอาเทนลาดเบกซันีจีเจรินะสาเลงไงเวจีเจรินดำไงสุนมาไม่หมอกันสาเลงไงเวจีต่อมังเจียวอินอากิสาเกยจงอินะอิลุงสตังอินะปัสยันตุงอิลุงดำนาตักให้ดิ่งทุปีจีเกยไงสุนไอมันอินะกว่ามาจงลาซากะเจียลเกียลาเซียมตัมปีตักใจยนกรุ๊ปปัสโลจีบางไงจงนะเจียลาซาเทยตัวปันองเปียนกว่ามาจงหงเงยโลหิงจีตัวขัดจงเกนนัวมิงลุงน้ำกูดิ่งตกิไซน์เป็นจูเอสเอตุนเกยตุนโจตอมขัดองเกนสุนิงตอมจงจิเกนิงตั้มจงจิเกนิงนะอายังนังไงสักแล้วจินปัสยานินทุพะองเปียกติงซิมอินฮิเลงจงกิโลมเวดิ่งหินาปีอินไอจงอินะตัวตุงอินเกยเป็นปัสยันทุพะองเปียกแต่ซิมดิ่งฮิโลโซลามินกับตายเกียจูเอสกัตุนโซปัสยันินฮักษณาปนาองสวดตากสักทุเรียนกำมังอิลเทโลกุมซอมนี่และกุมงาตัวเตองปุลาหนวมซอยไอเตจีดิ่งฮิเลเตติปังลุงดำโกจีดานขัดินองเกนหนวมโซกะฮีอินกวนปีเตเบลองตุนปันตูเจียงอามาวอาบายสาองตุงอินเกนไงสุนเลยอามาหำซาจงอินโมอามาว่าเดี๋ยวฮักสติขัดจงอินเก่งฮักสเป็นเล่อจินัดของหินจินนุ่งอจินัดในปีนี้ก็เจียงกวน
ก็กี่ครบโลกว่าน้องดงอาจีนังกว่ามันพอเก้กันทีเดียวไหมมั้งมีนาดงดิชาชายมีพอกเดี๋ยวขี้หลังไม่ได้ดงบวยเว้ยแล้วมาหลงกี่บวยไอ้ยังนุจีนินเมเซ่ขาจิเตะมันจังนุจีนินเมเซ่ขาจิเตะวันเล่นวันเราที่นี่มั้งตัวที่นะมิงฮิมันนี่นะก็เกณฑ์เชียงนี่นะเกณฑ์ตักเกษีอาชีพดิ่งเกณฑ์ตักเสียอาชีพอมดิ่งฮีไอ้ยังฮักษาอิสักเป็นอามุนอามัวดงจุอินกิบังละว่าฮักษาอตวกฮักษาหน้าอตวกโลกว่ามาเกี่ยมโลฮีโนจงนักเกณฑ์ดิ่งเกณฑ์แล้วจะอมมาดิ่งฮีไอ้จงเกณฑ์กันอุนต่างนะลำดังเละอามุนอามัวตุงโตเนี่ยนะกระตัวทูเตของเกณฑ์ดิ่งฮีUS กวมกระตุ้นเป็นเอาตัวบาข้าสมเรื่องงานนี้จิงสังในนี้ฮีอินากวมงานตุงฮีกวมกระตุ้นเจียงอินากะลมกะกวลเข้มเปเป็นอามาเมงเลนจินฮิลามะเมลเทวิเวอันนี้หินกี่อันนี้ลูกี่เบงมาฮิเปียนอินเสียไม่เกี่ยวจงตัวซาอากูดิ่งในตัวนั้นลูอินตัวจะเกินนัสเซบจงอินะมิโจกามาอินโลน่าอิสวรจีดานอะไรนะนัสเซบกิโลน่านั่นเองว่าจีขัดไอ้มีแต่อินโลน่าอิสวรมาจีขัดมานัสเซบจังว่าตัวด้านมาเกินจงนัสเซบของปุ่มจนกอปินก็จนเลมูยนะนี่ขัดดอลลาร์สมนี่โตนัสเซบกี่ปันยังไงอินกะลมเดอุดเวลโลเวไอ้ยังดอลลาร์สมนี่เค้กเล่งตัวลายตูลกุกตุงเอกอลกำสุมก็ข้าสุมเป็นภาษานัสเซมได้ก็ข้าสุมเป็นตูลีฮีน่ะสอบังคัดดอกมาไอ้เวดอกหิดยังตูลทุมเลสกุกินก็ไล่ใส่นี่ขัดอาเกนสมนี่เป็นขัดอายเด็กขัดอายมาคิงอาฮิโลโมจินเขตต่อไปนี่นะเกี่ยเละสังกัมปาเลียนส่วนหนังต่อไปอินก็เขตต่อไปนวมสมามาว่าเดดูเวงจินะตัวอะไรก็มังอิลเทโลเป็นอินวันจวงนาเซนเตอินวันจวงนาคาดาเซมินะฮิลายาหุมดิปอดดานหินหุมดิปอดสังเวลเนวจะทำอินเซมินตัวอะไรวอลเฮาส์ไปเซลินวันเจียงเซลวันสิงเจียงเซลินตัวลายมุนะอลัมดังมาขัดปัสเซียนองดำสักองปัสเซียนองเก็บขัดการกวนปีแต่ตรงนี้ดังขัดเวเกนไงยินส่งอัฐิลายวัวและหินชิ้นบังขัดเวเตกินไหนมาไม่เก่งไงลมเจ้าน่าจะตวนลุยมอเอ็นถางมาแถลงน่าจะเล่าทีนะตัวอ้วนเฮาสิเป็นกูดองเห็นวันก่อยนาให้อินตัวปลายวุฒเดซ่าปีตัวอเป็กอกิเป็กไอเวมันฟกลิปตัวองเซนปันฟกลิปตัวองหลีกินสิงสีกอปุ่มขัดตัวตุงสัวอีตันตัวปลายวุฒปีลีอตุงสัวที่ขัดองหุงเพงคุงเพสักไอเวเกณฑ์ตรงจีนั่นนักคุงจีนะก็คุณเพคิดจังเช่นเดฮิลูเปโมตัวก็คุณเพคิดเบกเลยมันตัวตุงปนาปลายวุฒปีองหัวเพองหัวจังตัวสิกปุ่มเลยตัวตั้งนั้นก็ขุดคิดแต่งเป็นองหัวเพมังไอเวก็ขุดเป็นเกณฑ์เทนอนโลจานเลียนอินเทกจีมาส่งอลุงคำลัวจีนั่นที่เทโลลิงสีของยาบ่าวเซนลิงเสียนับตุยมาขัดว่าเห็นเกลียนส่วนสังกัมปเลียนส่วนนังโตเห็นนะนักขุดบังเจียจีพกบังมาพกเกยอจีไอ้ยังภาษาหูนาโตตอมเบลบอกสามินก็ขุดเบลกิจังเทนอนเกยินเจขจีเลียนไอ้เวสิปุ่มตัวอินฟอลิปตัวองเลมกันขุงเพเบลมันตัวมาเสตองโนมเพจังสิปุ่มเต็งตัวฮีจดจิบเลียนคุยหาง
ลมเต้นค่อยห่างพกเราฮิเวลกิจังเทนอนเกินใจจานินใจกัจจิเลียนเป็นเดินลำเตดำมาตัวปันดมสักฮิเกเลยตัวกำมิดขายน่ะตัวดงมังฮิลเทยเราเวมอตัวเป็นปัสยานองเก็บนาลิวเลียวเฮนะอามันส่งตัวเส้นปานส่งลำดังสลัวมออันนี้ตักดงตัวเจ้างอมสักินจริงจังส่งนักยิมเหลงกวนเกนจินมาอังเป้าเบลเกล้าเสียมโลมาเสียมโลยังกลอมปลียนส่วนนางเป็นนะบะสิงคโปร์ของอมเงยหินเส้นพี่เปาเอามาเสียมเปไม่จังเอาเส้นเปาไปบักเกี่ยวเวมอเส้นเปาไปบักเกี่ยวตัวลายตัวปานสวดต่างนาเลี้ยนมาขัดองเปียกกะลุงดำนาตูนีนองปุลาเคียงไงอันนี้นะฮิลำกวมปันเมงเลนกิจินะฮิลำกระตุนคิดยังไงนะขกียบเซนสยะเซมินะตัวคิดเตนี่ดังกันไงก็กิลสุงนัดองสวกนะตัวก็กิลสุงกิลปิอุมนัดนาตัวกิเซนาเซมโดโลนะอากุมินเกามาตัวสุงนะอินควนปีเตนุนตากนะยิมเราตัวปันนะเกลลินตัวสุงซงฮักสันนาขัดเวทกะลุงเนวนาชิเดียมอยละตัวปันทางวันมาเอเบดรูเครกตำลายนะมีขัดสมโลอินเซนเตลมตังโตนากิเซมโคมินกเซนเมเนียนูเบลมังเป้าเทอินเกียวเทนดังเตละมังเป้าเทโลอินเกียวเทโลนมีหูนวมคนโลหินรำรัวกมเตจิมมีอาชีขัดขัดเตอมินเสียบวยเตตัวกินายินตัวเบลขัดเวเตสัมเทยินะตัวลายตะกาสีขันก็ไปเป็นขัดเวบาสวีเวเลบาสตกไปนะขัดเวเป็นบาสในกุกจังเป็นเหนาไหมเขาตายจังในกุกจะไปนอนโลอาเกนตัวเทโลอินตั้งงากเลยในกุกจังส่งไปทวนโลงากขึ้นอ่ะเขาวากดอกหากไงขวงสิงอินฟุ้งละในโลโมกันฟุ้งในไหนโลอิเลยบาลาซาเปียจังโอ้ขวงวากตักจังเกอเกียกนาฮีเอมว่าสตอฟsaya akatutul le pasien en ke min huwa khong ana zuk lo bil ka isut ki te mo wo thong su le zo akit huak ni mai zo isap dila mel thei lo afung la lo ami teng hi chi mok sap dila hi thei lo tua bang sis se dinaขัดเวตัวบังเหรียญไม่นะไม่มีอะบาสเตชันอะกากียกาตัวเตขัดเวเบดรูแค่กากียกินะขัดเวมีเลงบูดาวอสปัมบิสมีเลงตัวไปใกล้จ้าป่วยมันของก็ไปจ้าเฮ้บาสของมีเลงของตัวไปนะวัสปัมบิสมีเลงสมเลยขัดอาซาจังกิเลนอนเลยมั้งตัวมีเลงกิเลนอนแล้วจะบังเจจีหูเลยบาสตัวอันเซมเทละนอนเลยฮอลเตเจียวิ่งไปฮอลก็ลูยันเลยตัวเตลกิงสงเช็คติเกตเช็คมินะตัวด้านกระดำลูกสงกระตัวขาก็ไม่ตัวไอ้จังไม่แรงบูราขัดเวกียกิงตัวเบลกียกเดียกิงไอซุนมาเห็นตัวเตบาสต็อปสยานีเวกียกิงตัวจังเงินเบเดอร์คือกำไลซงขัดเวในทุมนิเวก็แค่ตัวไปยังไงป่วยมันขัดเวเบลก็เจียลำฮีนะตัวรันมาป่วยมันเบลโนเทเวนมอในกูคิดจังบ้าสมนอนเราจิเทตาใกล้จัง
ในเลียป่วยมันของเอาในกูของมันในลุยมันเจียงที่บังคับเจียงอิสับดิลามโลเตจีนเจจงเฮโตขัดเวเจียวิ่งอย่างนี้นะแต่เตะขัดเวเบลยิงสังในกูกับป่วยมันเป็นบาสไปไหนแล้วไปเจียงยิงสังในยิงสังตุงทวินเฮโตไปเจริญเจริญนะในทุมที่ไปจิเลไตหัวของให้อุ่มเวงในทุมไปน้ำหม้อเขาส่งให้นะตัวเห็นตัวตุงบังเป็นยิงสังคัดอโมโตนุปีขัดอินอโมโตปันคินสวยนเกยจงไปเพยินก้าวปีอาน้องพวงนวมไม่ขจีเลยเกินมีพวงนวมลงจีนอารมณ์สหายซีเจียจีนนะตัวด้านน่ะอีลงเสียอมหม้ออาฮิดิมาเหี่ยมามีอัฐิลุของหม้อหมอกพวกเลยมีกิโลพวกเขาเลยตรงอามาตัวนี้ตัวจังตัวนี้นะกันุนตากนะฮักษาฮิจิเลงละกิสักเทยไวบางหางยามจิเลไอเตเขโตนัเซมเตหินะเนว่าคือปัดขวลจินแรงทรงเขโตขวลจินอาไปเตหินตัวของกังไงสุดเตปัสเซียนทางบัวเนี่ยนะกิโซมาไหมไอจงอเมริกาดินมุนดิ้งินกังไงสุดเตอเมริกาอากามอัตุงเบกกะเฮียไอจงอินะอามาวกามอีสแตนดาร์ดเทมขัดจงอันบานโลขัดไก่ลำพอไก่มานามังฮิลเทยลว่ากันุนต่างนาตัวปะของเก็บนาตัวกระดำโลไว้อะอาทุมนะจูเอสกระตุ้มโจกุมทุมอภักขิจยังพุงเซลพุงอาชีต่อเฮนพุงอาชีต่ออมินนี่ดังเงี้ยนะเลนไลเบกอไม่จังตัวเล็บเพย์พุงเบกอมินไอ้ตุนหลายจงเพย์พุงต่ำไปไม่นี่นะตัวไอ้จังเกย์อเมริกากระตุ้นโจตูนี่เละทุมกุมของจังพุงอันนี้จูปันหิงจีตัวจงเงินนวมีบางอาฮิเงินนวมก็ย่ำจีเลตุนกำทุปีปันในจงโกลกำนังงอนปันองไปเต้นพุงอาหิโนโนโตน้องตุนุเป็นอาหิดิงมานัสักขาวละเลยตุงปัสยานันเลยตุงอาขันตุสังมานาเอองบานฮีนะนำพันนาหุกงเทสังนมมานาจงเงินหิงโดยจะงานโนพุงตองตุงเกี่ยวนะพุงหอยตองตุงอินนวมตะการน้องตุนุเป็นหำพังสายอย่างจีตัวจงเงินนวมิงอาลีนาเบลเจสกตุนโจเอเปลขานิลีนีตูนิเลลีกุมาโมโตเนยปันไงตุนโนโมโตเลยนาดีตองตุงตายลงในว่าแต่โมขัดเตมอาลีปันโมโตเลยอะไรเส้นหักสาสะจอนอะไรดีใบสะจอนโมโตเลยดิ่งโตสุมโตวังตุงคนขัดอมินกัมปนีเต้นเอเจนต์เต้นหอยตังโดนเขียวอินน่าหอยตังก็อินชีบังดานให้นะตัวใจหำพันหนาวโนส่งมังฮิตเราดิ้งโตปาตลุงดำเก่าดิ้งนี่นะเรสตุนหางนะปัสยันศิลาดิ้งเราเรสเตศิลาดิ้งยาเท็กซ์อาเปดิ้งอามาเอาไทยชนคนอาเซมดิ้งกิสมังสัมพิจิดานของนังไอสุดขาเราดิ้งปัสยันินทุพางเปียกมานาเทนละดิ้งมันเกณฑ์นัวมิฮิโมโตกะเลยจงอลัมตังมาปัสยันปีนาขัดเตติงปังนัวมิเสียคำตัวเบลวิวละมาอมินบาสตัวไปนะวอสเอนบาสวิเวกันจุอินจงอินะนี่ขัดนี่กันจงอินตัวจางนี่ทุมนาจางSNS มังอิลเทโลไกเวคัมปานีโมจะปะมั่มลาย SNS เลยนะอิหร่านลำเตยตัวโมละหัดอาจวงโมตูจูตาก็เลยกระโดบเป็นอาสุมกษียนหิดเจียงเทนายรู้ไรตัวเจียงโฮลินเจียอินกระตุนกี่ฮอลเซียมเวลลูจิเลงตัวปันเก็บดานจงตัว GPS ฟุ้งขอเอ็ดฮิโล direction กี่พริ้นเขียนตัวต้องไปเวไปนะตัวกระตุ้นนักกินเนลัวของบอลให้บอลป้าแหละห้อยเดือน
กไปก็มากระบอลเล่กี่หินก็ไปโม่กี่หินก็บางอย่างโคลไม่น่ะตัวจังกับบอลินอาบังตึงหงคาเกียมเทลุหอยเบกกระตุนน่ะหอยเบกตาจังไม่นะข้าไปเลยอนุงกงต้องนักยงคาเดอนุงกงนักกิสายลายดูจ้าคุยทักไอ้เบกขี้โมกไอ้เจ้าอย่าลมเตเบิลหูนวมที่เตจงอมมานะปีเกนกลัวมาบวยแต่ไกจังอามอนาเสพกี่บวยแต่จงมาสามงำลวินตัวโตตุงอินะอาจิงจังไกเล็กโมตัวเลยเป็นนิสานนะเฮียโมเฮสวกมาไหมโมนิสานสัญชาขันนี่นะ99โมเดลพุ่งเสร็จอย่าเตะโตเป่าเสียมเราตกอยู่จานเนี่ยโมโตคงเลยเป็นตูจูตาฮีตุนนิสานฮีก็เจียจินอากิบังฮีญี่ปุ่นบอลฮีที่ไหนแล้วมั้งลำตั้งมาโมอินกี่โมลมาเฟ่โมอ่ะตัวบ้างอ่ะกี่อมเฮตัวจังอ่ะฮอนกระตุ้มเลยยิงให้เราลายละวังเชียตัวแล้วเรดูเขาจะชินเรื่องหอยเดียตัวละที่ไอ้กี่ฮอนไงเวลาจะอะไรดูก็ฮอนเลยล่ะยิงเราลายไปเที่ยวอันไหนของละไปเราเปียเรากัจจีนั่นที่เที่ยวก็เชื่ออย่านุ่งเตียวภาษาจอนสามัญจอนจีน่าบวยด้วยแย่จีมาอยากกินเตะตัวฮัลโหลสุสิสัยนี่จอนเตะน้ำมันกินนะไว้เก่งจีกโมโตเป็นกะเลยนั่นเต้นองเข้มกว่าจีบางจีดานี่ยาจีตุจูตากะเลยเป็นนิสานอาฮอนลักกิงอาโลจะจังตัวบังอันไหนของจงอมโลเรดูของจงกิงอาโลแค่เสของจงเทโลกัจจิเลกี่ต่อไปเดียจีอามาต่อไปนะอามาเบลเป่าของเสียมอะไรปีข้าได้จะมั่วเอเบลตัวจะห่างล้นไปเพ่มันตายก็เพ่บางทีที่ป่าบ่ชิมโมในวะนักแค่มุจีตายก็เป็นตายก็เช่นละกี่กะลุงนวมเรากี่เพียอะไรโมไอ้ห่างกวนเลยที่หลายกัมปัญญาห่างเดียนี่ดังเสียลำปินกลัวขัดนังสามินผมไปสิเนาะกัมปัญญาแต่เงาสังหอบสิเนาะอังจีขัดเอาไว้จีขัดกัมปัญญาแต่เงาหอบเดียเสียลำปีมาบวยมาหลายสามด้านเลยตัวด้านมินตัวด้านมินอะตอมดาเบลถ้าจังบางชิลายมชิลาฮอนกิงอาโลกัจจิกี่ตรงมาสัจกัจจิเลยอเมริกาฮอนกิงอากิสังกี่ชิลายังเนวอลตะตักเวนทุนไงชุนเลยเนวอลน่ะถ่วงมาขยโยไงชุนแล้วจนเฮปีมาดินในเวลฮอนกิสังกี่จีนฮอนจังทั่วสักที่นี้โมฮอนทั่วสักเล่โมตัวแนวนะพี่ฮอนอุลมาขันทั่วสักหลายอุลเปลวไหมโมฮอนตุ้มแล้วอุลมาครับตัวขัดอมินตัวเจ้าอาเบชีไอว่าเคสของเป็นทั่วสักสามินตัวเต็งโตอมินอายาตอมนักไงสุดเตอหิเฮียลใกล้เกียปัสยานินตัวมังเดสักฮิจิเด็ดจริงปังนัวมิงตัวโมโตเป็นนิสันสันทาหินก็เลยนัดเต็งขันเลตูลซ้อมเลยตูลนี่ไตเต็งขันเลตูลซ้อมเลยตูลนี่ตายินนาปีตะกากิจังเงินการกวนปีเตอนุงงานาวปังเต็งตุนจิลังอาตัวงเฮโอนูป่าโตสักิตายเสียเฮการกวนอูตัวเด็ดผ่าปีโมการกวนปีตังจอดเด็ดผ่าปีคองอัดตัวเงินตัวเชื่ออัตุงก็อินกิเห็นเทลไว้จังอนุงอามันเตขียอินอนุงข่าวตัวเห็นโกปินก็เลยนะตัวจังอาไม้จงเห็นอาไม้ตัวอาไม้เห็นแล้วอินก็เห็นแล้วแหละเกี่ยกงหงเทลรู้เทลเวเห็นแล้วอินกี่รู้ดินอามาเห็นสักแค่โมตัวจัดจิตจังอินโม
จะหอยมังปาเตปอลจงหนุ่งอาเคลน่าจะเที่ตัวจงบ่ปูมองเพี้ยเพี้ยเลยมองปีเตปอลมุงจงที่ไรกลุ่มขัดเด็กตักไฮเลนของอาจารย์นุ่นนิงรุ่นปัดนุ่นนิงรุ่นแต่อินไมของอุจินต้องหินดีไปอ๋อตัวเขาคิดสั่งเสียนมันน่ะเสียมนะตัวห้างอาโมโตเสียมหาวขายแต่ของอินทรงกสินปีเล่สินตุงพุ่งหูซาสินเนี่ยว่าหาวขายเนาะไอ้ละเหลามาเฮ้ยขายตัวสันจนน่ะพุ่งกุยพอดีอีสินเว่พุ่งหูซาสินป้าดีจิตป้าตาหาวขายอมโลเฮียเลยตัวซ่ากิจังจัดจิตะกิจังเงินเต็งนี่เลยตูสอมกุกตายมาเลยตายไอ้ตัวมอตนุ่งซอลตูนกลุ่มลีของพระใต้น่ะซาลีคองลายไอ้ตัวจ้องภาษาหนุ่มเปียกไอ้ด่านโมตุจูตาก็เลยเป็นนิสันตัวปันได้สักก็เลยเขียนก็จะเป็นเลยเขียนโลตัวปันตัวได้สักฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปันเอาหิเขียนสักโลวินขันโตสักมาอินเต็งนี่เลยตูสอมกุกวาลตายอินจงอุบิเหตุมุนไอ้หม้อสักสาของตะกี้ไตอะไรสาชวนมุงนะตูกเลยเด็กป่าเดียจีเลยตูกนะไปตายสันลายสักขีหม้อชวนมุงฮิลายชวนมุงตัวเฮนะตัวดานแต่มุนขัดอุบิเหตุนะขัดไปเฮียฮัดดิ้งไปเฮียนะอุบิเหตุนะไปเฮียตัวสต็อปใส่ก็โคลเลยกันนุงปั้นตั้งวาลขัดไตขบเร็วเฮกเบบไอ้เรากลมเบบไอ้น่ะตัวจังผลิตสำเกินจีนตัวเลี้ยสุ่มนุ่มเป็นว่าเจียป้าโตขี้หัวอินตัวจังผลิตสำเราอินตายเทจังตายเทสุ่มเป็นกันบอดี้โซปะหลักคนละตัวจังเป็นเจบอดี้โซปะก็หลักเลยตูลทุ่มเลยจะทุ่มของเจียตัวจะเกยเลยนินตูลีเฮียตุนนักพิทักษ์จังตัวจะต้องตั้มรวยละโมจีนตัวจะจีนตูเลยจังงไปไหมโวกะจีเลยอามาเอาไปไปมั้งเกินเฮียแม่มาเอาเด็กมาตัวต้องเกินบอลแล้วอินจะเย็นเสียนกิมเตนูตามาลีเสียไปสักหลายตัวตูเลยจังเป็นโตกมอตัวบอลแล้วตัวจีตายตัวซุ่มโตมาลีเจนเซียนกิมเตนูตาได้ง่ายตัวมั้งมาลีไปนาเกินสั่งเจียวไปมั้งมาลีไปสักหลายตัวมอตัวเบลอาลัมดังขัดที่ตัวไอ้มันนี่นะอเมริกาตุนอาลัมดังมาขัดฮิเฮียเลงกัจจิฮังตัวปานของได้สักขัดอหินาซงเตติงปังนัวมิงตัวเบลสาวเกณฑ์คาอิงนะแต่จังนะกันุนต่างนะอินกวนตกก็คิดเห็นเป็นกะกอมเลยกลุ่มกัวบังก็คิดเห็นเรากลุ่มตัวจะชีเบลเกนนายกินี่นะตัวปอยที่เราไว้เตะไอ้ยังกำดังยมโตอินกวนลิมSBC ก็สังกัดโตควอลกจิตโตกำดังก็ไปโตก็เอเจียงนะกลุ่มกัวส่งอินกวนโตอมคอมโลยิงตัวมันตูลนี่แหละงาอินกวนปีเตดังคงฮีนะเปล่าโนสัวเป็นเกี่ยจังก็สังกักกาลกับตุงสัวเป็นเกี่ยรวมไปเดียจังก็กำกาลหินเจียนั่นดีละสมอมไทยเราอินตัวห้างนาวปังเตสัวสองจมโลแต่ตูนี่เลยก็เจียเจียงก็เหาะเจียตรงที่นอนเกินโกลกำของก็เหาะเจียงครับตุงเป็นแนวบิลมาลายนะตัวกำต้มบังโลวินนุ่งอักแต่เขียงตำยำเทครั้งนี้นะไอเกียต่อไม่แต่ชี้หนาเห็นมั้งข้าไปแต่ไอเขียงคอตอมให้เทใหญ่มั้งตัวที่กำตั้มมันมีไปแค่ประมาณใส่ด้านให้ไปอกเสียเกี่ยงกระตุ้นเจียงป่าจิงเทเราไว้เจียงแรงนักขานยะนรุปนาดิยะแรงนักขานจิบไปมั้งเสียส่วนผมเตือนมาเถอะ
อาจารย์อันนี้ตากเจียงกระลุบขบวัวเลยนังมันที่จ้างลุมที่หลายองค์ได้อีโลดานี่บ่ตัวเห็นอินควันโตอีปิลนัสนนาอีสองนะอีจิโมนาหางนะกิเข็นมาลามินก็คิดตัวตาไอ้สองนะตัวสังสอดเปียกิเข็นสอจงอมดิ่งินตัวมันกุมนี่กุมทุมกุมของขวลสินาลุงเล้งน้องแกนวัวเล่กูตัวเตเบลกุมขัวบังกะโจสาวินกูว่าเดินเบลองลุงแลนปีเฮ็ดเหล่าดิ่งจีทั่วจ้ององแลนนางคอลหลวงไงเอาได้บางแต่ของมาลีไปลุงแรงเจียชอไม่เชียงลมป้าปีลมว่าจีอายังอามาเบคิโลอินลมเทนมาลีป้าปีแต่ลุงแรงเทมาจีกิเกในเจียงตัวด้านให้นะตัวส่งกะเกนนมน้ำโมมีอิจิเป็นฮักษณะตามพิทักษ์ตัวขีตัวนินตัวมะบังนาส่งอินควันกิมโลของอมไทยไอ้ส่งปัสเซียนอินุเซียดกินักเลยโมปัสเซียนองเกลองตุงเวปัสเซียนอินุเซียดเล่าดิ่งทุปีปัสเซียนอินุเซียดกินักเลยตัวปัดองเล่มมินะองหมอกสวกสักเล่าไอ้ลำเกี่ยบังแนวไล่ส่งสควอลสังกะเด่นกลุ่มส้มนี้และกลุ่มงามาเล็บเคลงขวดของสังกิขายนะมีนะของกิอมอินของกิสาบสิงจงกิลงสิงบุรจงกิลงสิงจงกิปัวแกรันจงกิปัวอินจงกิโนดเจียควงและแก้วจงกิสอบแต่ดิมังก็กำลายของว่าจิงสังในลีเล่ในงาคิกาลาบุงตุยโดนะเดียบุงหอยโลขันโมตุยเพลไคแกลันเปียงนาแต่ขันโมมีกูโลดิขัดอากิตานเสียอากิโกอิฟอดตัวเป็นตุยองไปเจียงไออิโดนะจีตัวเขาอากิเตลมาจิงสังคัดปีปานิอากิกดเจียไอเวตุยเขาอินะตัวด้านของเห็นแต่อันนั่งอนวายมิมหอยเที่ยกี่เบกินอันนั่งอนหอยเที่ยอันทรงไลเซนของสู้วายมิมของสู้อากิหอยเที่ยเจียเห็นนะแต่จะกันนุนต่างนะเบลกี่กัวก็ข้อสักที่ก็กิสินเป็นกระสังกะลายเป็นกระแนวลายเป็นกิจแรงกิเขียนเราแต่จะตัวนี้ต้องเป็นกี่ตัวท่านันงตะสวกไม่อันเนกตุยรอนของกัวมาขุดเลยแค่งากโลอินควันปีเตอหอมทอเละมัวเสียลพอหิตัวเราตัวบางอันนุงตะสวกไกจังตุนจงสงสังสวกเพียลฮิเลงกิโลมจีตัวขัดอินควันตนุนตากนาขัดตัวจงโนหอมซอนนัวมิงจงมาจวยสกัตุนจกุมกุกะอินเลยโจอิงอินในเทสามิงจีโจอินิงหางอินฮิกันเทนดิ่งอินจงเดน่าอินควันปีนูเกนมาบังอินะฮิฟรังกินาอินกะเลยโจนดิ่งอินะจิงสังในงาปันนิตาในกุกกุมขัดานิทุมเบกโอปานาอากิเซมเนี่ยจิงนี่ต้มน้ำบังเป็นโมต้มไม่โตกวนอิเจียจังควรอะไรสินี่ส่วนนี่ต้มกิมุงไงโลใส่นี่ซูซี่ใส่นี่เกี่ยวกินเซมินะสูนั้นเละเบรคฟาสต์ที่เบรคฟาสต์เป็นโมต้ตุงฮิเลียนได้กันยังไงกิเลกูลโมตัวจงสโตลากินาโลขัดเมนียในไลน์ฮิไลนูเนมบอยจีอินทันกีงจีสักขัดอเมมองตุนเตจมันเทจังฮิวัลขัดอมินงใส่จิตังใส่หินตัวซาหน้าอากิเซมมาขัดหินะตัวมันอินกาเลนมันเท็กซ์ตูลซอมเละตูลงาเปียกดิงเท็กซ์ฟาลินตัวเป็นกลุ่มขัดสุงเปียนะเปียกบางขัดส่วนตัวเกเลเครดิกินW2 นะที่เราเทนไนที่ไหนนะเลยสักเลยโจโลไว้จะอินกาเลนมันกลุ่มขัดตัวจะเท็กซ์โคนตัวนี้ไงตัวจะ no text งาลำตำโลโก้ฮิไลสุสิเตบังโคเท็กซ์เป็นเด่นมั่วตูลีตูงาจังเบลเป็นจีดานเห็นนะน่าเสพตกิไซจง
ปัสยานันทางกว่านี่นะตูนนาเซมเตนจงยิมนูจินยิมมาดิงฮีอียิมหางนี่นะกัมปนีสิลายนะกิตวดเรานะเอ้นะเซมบังกิตวดแรงตัวปานทุพางปียนเทียงอาหางนี่นะมีนะเซมฮิเลงอามองน่าเสพสักดีหางไอ้กิวากนาดีอาตัวปานน่าเสพกัมปนีอังปียฮีจีดานยังไงชุนแรงอินาเสพเตจงกิทันวมไอ้มันนี่นะอินาเสพเตหันเชียมากัมปนีอาดิ่งนะมีหอยอิสวาดิ่งปัสยันตาเตตัวปานองเดอีจีจงตัวเกนนัวมิงตัวให้ดานโนตุนตัวให้มันโนเดน่าอินควนปีนุนทุพาเซมินตุไลตักอินลีตอมฮีจีมันไม่ให้ไอ้จงอินอเมริกากาตุนโจกุมกกอาจินฮิตยังเกจงอินอันนี้โจปันเลียงก็ฮีปัสยันห้างหัมพาอินไอ้จงอินตัวดินมุนบอลขัดอินะหัมพานงซาเพียรุจงเฮปีไว้ยงสดิ่งอินองลามินิงจิตัวปัสยันห้างกวลจนะกังเงินซอนนัวมิงเดนักเงินขัดกับเบลับนัวปะกูอินควนตกิเข็นกุมกัวบังฮีนะตูนโนอินควนกิเข็นสร้างอินะจีโตตาโตองแรงเลียจีเป็นลุงดำหวยมะในลำนับพกดิวของผู้หลังนัวมิงฮิลายปันนาจีจงตอมเตจงหำพลายฮิลายอนุอักอัมซาอลาเจียวไว้หอมแรงไอ้เวชีเอาขิมเลียนตะโกกิบไว้ก็มาละผู้ชวนขลับเราละแรงสุ่มตำปีเดย์เบย์ที่เป็นฮิลายละแรงชีปัวจีฮิเชียวไว้เวเสียงเขาไปละขวักตายมาว่าซาไอ้เวเห็นตัวไอ้น่ะตัวบังอาอมเตเป็นทำพันนาหุนาทีนาดิ่งว่าเกินเฮียงเกเนี่ยไอ้ทำพันนาทีเกลี้ยงโม่มิงกิลุงกิมเงี้ยเราตัวไอ้จังกูอามาสลัมเตทำฮักดงฮูบตัวไหลตะกาซูเปอร์เมเนียเซมสังกัมปะดงฮูบเตของกูสร้างฮักษาจุลอาเบลเดียมโลโมโตเนยสังกะนาเซมอินสาบโจโลอโมโตสุงะอมตัวจะดงอามินหันเจียมเฮไงสุนเลหังตุนโนนูเลปาอินสุงปนาสังกะเวียวโมโตจงหอยโลตัวงุนชิเลตัวงนวมโลอเมริกาโมโนขังโนเตบังดันมุดิงอเมริกาขังโนว่ากิปันชิลเตอานูเลปาอินอโมตัวเด็กลูกเดี๋ยวสั่งสักซอยตัวตกิปัตตาอันนั้นเสพนั่นเดียสังกัดนั่นเดียเอาอีเวียวัวเลยสักโลไว้อามาเลอามากิขอสตาวส์เอเบลเอาอีโลตึงนู้นเลยปานจะเอาอีตึงนาวปังเตสั่งสักอีเจียงขัดเวทไอฮิดีเอ็นสายเอพมโลเอ็นเบลอินูอิตาเตอีดมาไอฮิดีมาไอยังอิตาเตนไอฮิดีอาศักขากโลดีงูกันนูกป้าจัดโจโลตุนโจโลเนกงำโลอันเนกตาองเปียกอหิจิอาเทเกเลไปเฮียร์ตัวมันนี่นะตัวนี้นะโนจูเอสอาจีต่อตาตองตุงเตนนักปีตะกันนลุงดำนาวเลียนมาดิ่งนะปุลากงัวมิงอากิเข็นเตเป็นฮักษาอหิลำอากิเข็นโลเตนนาเทเกดิ่งว่านูปาอินควนกิเข็นเตนะฮักษาอหิลำกิเตลมาฮีอันลิมอินเองนีนอัลิมจะดิ่งลิมเทลกเลยอีฮักสันนินจงอีปวกปีดิ่งอมตวนลกตัวไอ้ช่างอินกวนกิเข็นจีของเกี่ยบางขวดของสังกักขวดจินไก่ช่างโคดูช่างสาบังกันนูเตนกับปาเตนเก็บสังสัสินวกสินของบางกินยังไงคนลอยช่างองหังเกี่ยวสักินสัสินหันเกี่ยวเปะหักมาเฮอัตักเปะนบด้วยมั้งอัตักเปะอิจิลุมโตตุยสวยอาสินอักเกี่ยวเปะโจโลเกี่ยวเด็กด้วยคำชกเลยกิเตลมาตัวเจ้าตูนิน
อินกวนกิมาวันเลงโตองเลงอเมริกาองตุงเตโอปัสยันพัตตาอุนพัดเซมตาอุนฮาเลลูยาคุณเบงเสียเจนี่ตัวเป็นอเลียนมาทุพานาสานนาฮีเกยจงทุพาสางินโลหิงกัจินาฮิโลวินาทุพาขันมากะฮีนะไอจงอินะกิเข็นนาหางินะตัวปานอินกวนคิมองตุงสักินะเกยกัวมากอมขบปีสังกัมปาจินขันตุงดิมโลเตบังฮิลายะอัมซุงอินะอาจีกอลกามะมอโตเอ็กซิเดนินองนุเซียอย่างของตัวซาดงอินกวนองไปดิ้งฮีจีจงอติเชื่อมตัวเราโดยจังอีกเห็นเราหางปัสยันเก็บนาบาหางนะต่างตุงฮีจีตัวขันงเกนเป็นว่ามิงสักินะจูเอสกตุนเป็นฮีเนสฟิลกับตุนนาองเกนนวมลายิงฮิลายะไอมีตอมมากอลกับไอมีโลเบลกับไอมีตอมมาไม่นะตัวละกะอาจูปีซีเป็นเสียกามกับเสียหางปีกามเสียกามปีเกยจะเสียดูคำจะเสียอ่อนเสียนเตอินกวนปูเต็งไงพี่กี่ฮูเซลกันฮูเซลเลยนะมุนขรักกี่ตัวนี่อมคมนี่จีนเสียกับโทรศัพท์สังไก่นะเกยตัวหางปีตัวเสียกามปีตัวไมมีฟลอริดาอมคมอินะยะเสียเปาเล่เสียก็ดูคำนำคอมินอะตอมนะเสียเปาเบลินะเนสฟิลากี่ตัวนี่จีนะเกยจงบังมากันได้เสพติงนุเซียนะเนสฟิลกันได้ตุงข้าตัวเป็นกักิสักเทนาฮิโลนะปอลปีเล่ปัสยันไกมานาฮิลายอไปยังไงจีเป็นตัวนี้นะเกณฑ์เรื่องของเกณฑ์เขียนเฮ็ดโลดิ้งกิลาเมนิงฮิลายกระตุ้นจังกะลัวเกียนนะบางเฮียมจิเลมัวเล็กวมตามินคนละเกยดิสังอวดเตวดินไม่มีเหรียญเป็นคนขัดไปหินเทปวนตรงสิลจีมาสิลงยังเก่งอินแต่หัวพะโลจีหัวจีนจีของอมเงยเลยหมอกายจีอมเงยเลยเซตบิงโตน่าเสมไปลายหัวของบวกกอดจินตายสันเจียวไปหัวตายวิเวมอยางกงมัวจีดานคาราตัวเองก็อุ่นหน้าตาตักตัวลายเห็นไอ้ส่งนี่นะโปลปีขัดอมคอมแรงน่ะกี่ใบหอมคอมไทยเดตจีนะเสียดูคำเตเลเสียเปล่าเตจะอมเป็นกันนักหินตัวโปลปีเลปัสยันอินนะตัวก็หินเป็นหินอาศัยหอยเละอามุนหอยจีจงเก่งไงชนข้าวหิมไอ้จงอินเสียหางแต่ตูนี่เละเย็ดอังกิส่วนจังเสียหางอินอเมริกาเอจังอัน the buckle of the bell อาชีฮีอีกองกากอากางนามาดาดานาฮีเนสฟิลฮีเทนเนสซีเป็นปัสยันทัวอเมริกาอาหอยน่ะเป็นอาเจ็บเตอุฮีเบียกอามานาคันริชาร์สอบอลนะอามาอังไปตัวนะเบียกอินเบกตูลเลยสักเยอะอมเจฮิลายะตัวเจ้าคริสเตียนกัมฮีนะตัวคาสิโนจีของอนุเมลามอาหอยเราจะเดือดจีของเป็นฮิสเตอินเดโลฮีจีโอฮีโมปัสยันหอยเสียเละเก็นตัวเตอตุงินกันเทโลวาปัสยันเลปอลพิอมนาเสียเปล่าเลเสียดูคำกบิลตุเป็นโอฮิซาอันน่ะหอยเยจีนะกะลุงดำนาเลียนมาฮีตัวปามินทันนางะตาเฮนตัวมันเห็นอีนาเข้มเปวะอีเตนนาดิ่งหงเอ็นปัสยันเลอากำไงสุนมาแสลงอากิตัวเขียลโลไอลำจงองเกนนัวมิงยันนะจูเอสเป็นฟันกำหินายละว่าเลยตุงหิลาฮีฮักสันนะอีตัวหางินจูเอสกำเกนเสียเลลุงเกียรปะดิ้งฮิโลฮีปัสยันทุพาเปียกนักำจีอิเตลนักเลกิลุงดำตอนตุงฮีปัสยันนินฮิลายองตุงสักฮิกำตุงสักฮิอิจินักเลอีกำของอิเตนนาของเกนเสียเป็นทุพาองเปียอีปัสยันลุงดำเล่าดิ้งยังไงสุนิงโดยจังตัวนี้นะอเมริกาตุนของปัสยันหางปัสยันองตุงสักฮินัจิเลนลุงดำตอนตุงินลาอีลุงดำตอนตรงนี้อีหักสัตนานงอนจงปัสยันเหมาะเสียเล่าดิ้งยังมีเหมาะเสียเล่าดิ้งยังโตปานองโซปีดิ้งฮีโดยจังฮิกำทุบยังตุนเป็นอีพิลนายเสียมนาหางฮิเปอมาลสุมตัวเลยจงกิเลสเลยจงสามมาเวนจิน
อายังกูวังอะไรโจดีหิงเตะฮิโลไกมันเกี่ยบังตัวจะฮักษณะกับตัวหางนะอเมริกาขัดวิจงมูดาเราหิงตัวจ้างยันกะลุงจงเกลวีคัมปานีเขาจงเย็นเสียดสมตัวเราหิงกลุ่มพิเตสิลายคำพัดจงเกนจิเราหิงองหูหนาวต่ำโซฮีจีเป็นตัวนี้นะตัวจงงานถอนนัวมิงไก่เกี่ยกับกิจนาหงปุระนัวมิงUS กตุนอควานะ US กตุนกุมตั้มโตกิสักที่นาเละกุมตอมโตท่านเอ็มนาดิ่งท่านเอ็มนาดิ่งอมโลฮี US กตุนจิกัน US อีตุนกุมตั้มโตกิสักที่นาดีนาเละกุมตอมโตกิท่านเอ็มนาดิ่งอมโลฮีปัสยันนัสเซมนาบังจะเซมโจโจบังเต็งเซมเขียนาหอยบังเต็งเปขียบอลเขียจิลุงไงดิ่งทุปีเจ้าฮีเกี่ยอเมริกากตุนกุมซอมนี่และกุมงาเป็นกะลุงดำมะมาฮีอินกวนปีเดซอมนี่ลุงดำมะมาฮีอายังอากุมพะจะเตอิลุงดำมาบังอินะตัวสังอทุปีจอยน์อเมริกากุมตัวจะตุงตาเองอินกวนอินข้ามตัวจะอมอิจัดนาเอ็ดพัดไว้สายบังจะปัสยานาดิ่งเปขียจิสิสายันตัวไว้จะขัดนงอนอเปขีโจโลอินกวนไกเวอิงานาเตตัวเลยฮะตัวจังตัวนี้อิมาส่วนดิ่งเป็นอเมริกาอิตุนี่ทุพาอากุมตัวจะอินตัวจะในโลตัวจะในมอโตตัวจะในไซตัวจะในจีเตเป็นตัวปานองเจ็บเตสักโลดิ่งบังจะตัวปาดิ่งเปขียจีเป็นทุปีอหินาตัวนี้กระพกเป็นที่ตัวนี้กระพกทุนตัวที่ตัวนี้ลุงดำโกนาหางินอาซาอ่างายมีมาลตัวปัสยันขัสยังทนเห็นนาเลียนปีนัสเซมนาปัสยันขัสยังทนนัสเซมนาเลียนปีหงตุงตาเห็นอาเมนก็อินกวนหิเทนาฮิเลกัลขัดจงมาส่วนโจโลดิงหิมาเลตัวปาวัทกิงนาวางเลนาหางเบ็ดตกหิเชียงอตุงไกวฮีอิเบียปัสยันินมินทันนาปาตอยนางาตาเฮนแต่ดาตอมดาเดนเตอันอลิมเป็นกิเป็นนัวมินอลิมเป็นกิโกนัวมินกิบอลนัวหิมาเลอินอิสานจินโลไอมานินกิบอลบังน้องเนกสักดีงูจิตัวองเกนนัวมิงองวันสักเตอลิมเกเลอวันเตฮิโลซอยนะอาวันเลยเตะอลิมกิเลโซโลไอมันอินจิตัวขัดจงกิเทเซียมนี่ในมันฮิโลนะฮักษณะกระพกมาเต็งกะอาทีนะตัวโลฮักษณะฮิโลหางนะอเมริกาตุนโตตานาชิเดียโมอีพอกขาวตั้มปีตักโมโตฮอลินลำลายฮอลตรงตั้มโมฮอลจังไปกินเสียนนาละเทโลกัวองซูขัดไว้บังเกยไปเพย์กัวองซูองกมาณส่งเต็งเมียลบางจีดีจีกระปวนกระสูสีปวนเตจิกระนูเละตัวเต็งองว่าแต่จังกมานกระหนเละองว่าไอ้กัวจุกจังมานหนดีเลยละลมเต้นละหงโลวก็อิจิดานาจีมานหงสวกะหอสวกที่ตั้งกอดจิตากอดกิเมมอนุอิสาคุไอเปว่านุอิสาคุไอเปว่านะตัวมุงมอกินมุงก็เขาเลยนโมตัวอามานอมูนามดิเวนจิเกี่ยเกี่ยวจีบ้านจีอาจีเกี่ยวกันเลยจีนาบานมูนนาจีจังไงอลองเพียงไปเขวาวดิสายมั้งลำลายของสูสีฟวนของตัวหินตอมนาจีนทีแล้วจะบานหงสวกกว่าแต่แรงเจียจ้ะตัวเป็นตรงนั้นเส้นหัวที่เกี่ยนยังตัวซาดงอาเกี่ยวมีอินนี่ดังเต้นคุบตัวป่าแต่ไปลายสวยหามุนหัวมาลักกินอาชีจีตัวเส้นให้เป็นที่ไหนอันจงในที่ไหนลูกแต่มอตัวจงฮอลที่ไหนลูกแต่ชีตักแกมอตัวจังสันนี่ฮิเลเบลก็เกณฑ์นบลตั้มดานอิมาโลตัวไอ้นะตัวนี้กี่คนนี่ไอ้มันลงดำมาไม่แต่มันตัวนี้นะกูกลุ่มตั้มตรง
ตุงเจียกิสักเทนากะเกนฮิโลโซฮิจียงโตปันองลามฮิจียงองต้นปีโตปันตุงลุงดำนากะโกนาวไอฮิตัวบ้านฮิสุงฮักสันนากะตัวโตปะองเก็บนาเลียนปีเตกะพูลขากเตปนากะโตปังเก็บนาเตลุงดำอโกโกลเป้าคนละเมล็ดเตติอปังอะตอมจิงากงเกนฮิเย็นเขลเลหอมเขลอมเละอาจางายไม้ละมะมีเข้มเปวินะหมอไม้นายนะปัสยันเละอาจางายเต้นองไม้สักุนลาฮิซงอินะเย็นขาเข้มเปอิบยักเยซูคริสต์อินมินทันนาปะโตยนาอินตังตอนตุงตาเฮนลุงดำเชเมนปาอามีอะไรสังนบมาเถอะอินบางไม้จงอินะโตปาตุงะบางหุ่นนะอลุงดำเด่นเสียเต็นกวนโตปานหมายละมังทุพามเปียกสักเสียมตาเห็นตูนปอดพิลำปนินะลุงดำกงในงี้น่าจัดเตะสังดิ่งนะปอดพิลายาอุปาขมายลังมาไปโตเลยปอดพิวายมาสามิเนเลยโถกีกวังเล่นนาโตองมาไกตูจังองปิเจซุนมินทนางาตาเฮนฮาเลลูยาอินะตูนีเดน่าอากิเกนสามะบังอินะตูปันหุนพระองเปียอินะปอลปีสุงะไอจงอินอดัมโลยอมเปียละฮิจงอินะลุงปัตตาวนาจะดงกว่ามาอมโลอินะตูปันองจิดำสักินหุนพระองเปียอินะนักปิตักเอลุงดำฮีอินะตำเกนมันนอนเกนินหุ่นจงกิจิงขินไอมันอินะอินปอลปีนะกุมขัดสุงะปอลปีนี่ทุปีเตงาบังอากินไอเฮนะทอกิกปอยมาปันอากิปันมาทอกิกปอยปันกิปันอินะเป็นติโกสปอยตัวคิดเตไอโลเคลินซิมนอมเลหังโลเคลคอนเฟรนซ์จิอมินาตัวคิดเตลุงดำบอลกลุ่มทักมั่วให้งาติงเฮียนะตัวเฮียนอาลายอมเกลปอลปีสุงปันนะอาลาอมเกลปอลปีนเนกนาดอนนะอกิบอลเซลเป็นอิทธิสาฮีนะตุกุมจงตัวดิ่งดินมุนะอมดิ่งโตองกิบังเฮนาปีนเดน่าเสียปาเกนมาบังเฮนายะลุงดำกุนันเนียสินยาเสียส่วนอีเกนมาบังเฮนาขจิเลปอลปีไอด์มันนี่นะอามาอินควนเบกกิขวาลเฮเลเดนาเกนมาบังเงินเป้าลับดิ่งตำลัวมาอินควนจงกิมโลตัวคิดเตอันนี้ได้จอคุจงเตลนวมเลอามาเตลเทลัวฮินาปีนะตัวนี้นะขจิเลปอลปีไอด์มาบังเงินปอลปีอินนาโตตัวนี้ปอยบุลพูอินาองเนนาเตวนักปิตักปอลปีกิลงดำมาฮิจิตัวขันเกนนัวมิงอินะเดนายอีกเกนมาบังอินะขาไอจงอินะองเนง่ายตนตุงอินะตัวมาบังอินตักษาจงองเนง่ายตนตุงเฮียอินอาหักสันนาทวงนาเตอเกนตักเตจางนบจงจางนบไม่ดิ่งอากิบอลพันนางไอเกเลปัสยันหอยนาอิมูนางจงทุเลลาตัมปิตักอมมอตัวเห็นนาขัดเปวจงอิดนวมและอิดเทเป็นดิ่งดินมุนะอมสายตัวเห็นนะลมเตเกนเจลมาบังอินะเสียส่วนนินนาขัดเปวอามันพันนาเทพเดวิจิมาบังอินะนาขัดเปวหอยนาอามันพันนาเทพเดวมาบังอินเปเจ้าเก่งจิเลอหิเทเจ้าหินาปีนะตัวนี้นะปอลปีอินนะโตเปขัดอินนาในเกลังเปขัดนงอนอิเปียกเขียดดิ่งอาหักสากรมกาละตัวนี้นะอามาอินกวนนี่นะปอลปีอินนาตัวหิทอกีปอยองหลักเป็นนักปิตักลุงดามาโซลตากเลียนลีสอมทุมและทุมนาโซลตากเตนะ
วางเล็ดนาโตเยซูคริสต์อโตเกียงนาทูเตจีปังหัวปัสยานินะอามาอุเตทุพาตัมปิตักเปียฮีอจิเดนาเกนนาฮักสันนาลุงคำนาลุงจินนาตัมปิตักกวลนาเตเข้มปิวตัวเตจิทำทะเลวนะสีนานงวนะอกวลโจเยซูในอิมันินตุนี้ตั้นจังตัวอินกวนเตอมาไกเยซูปัสยานมินทันนางอาตาเฮนฮาเลลูยาตัวกวลโจนาอดีนาอุตตุนี้ทอกิกองลาหินามะบังอินะอามาอุตุงะยะลุงดำกูนาคัดอิเป็นหัวมาตัวหินะยะกูธนาจังลอมมันเปตูรินะพิสังกันซ้อมโดนะรอนเปียกสักอิลาถังเห็นอะไรอิสินมังมาควรเลียนพิสังอินองเปียกสักดิ่งฮีจิตัวฮีเห็นลาเฮียปล่อยลาอินกวนเสียเตนูป่าองกะตัวเห็นเอาเลยอินะบางมาจิตาเกยซงอินะจินพอลปินลุงดำละนาฮีจินันจับเตสักเลยมาเลยลุงดำไม่เลยตัวเฮนะฮิดันโปอินัยเชียงอินะเซบเลบอลจงกิสามินเดนินเสียเตนอามาวินเตกลำปันเกนขินินะไอจงอินะปอลปีนะอิเซเจลัยมาบังอินะตุนีอันหัวนะอากิเซอฮีปามวนเลียนโตปาเดนิเอลไคโตปาเซียนเบกมวงโตตัวคิดเตปาเดอิสังมัวอามาติงเฮนะอามาเตตุงอนักพิตักลุงดำฮิหังหมายละมาจงตัวด้านนี่นะปัสยันนะเสพนาอาจิมตากลูเตยมาบังอินะหมายละมาจงตัวด้านองกิเสนาบังกิมังเดียมมาอิเซปตุเซลดิงจิตัวลุงดำนาจงอเกนนวมเฮียงไงและลุงดำเอเลหนูปีแต่ลำปันเนียวไงหม้อตัวนี้น่าเสียแต่ต่างถูอิจักจังทางอะมาไงหม้อเก็บังอามาตุงต้นก็กิจังกัทุภาษาน้ำองค์กิเทอิสักินะปัสยันตุงอามาบรรณาปัสยันตัวลุงดำนางกิพอกสังหม้อปัสยันนี่นะอามาหนูป่าอากิบันเอ็นกวนปีแต่ตุงทอกิงนะทุภาอามาเอ็นกวนนี่อลุงกุลทุภาแต่มาต่อ againอามาลุงกุลเข้มเปปัสยานินะอาตังตุงสักนิตาเห็นจีน่าฮิตงาทุพไปอุงเอทอกิจังยาก็จงนุปีเต้นมาแต่และส่งตอมนูขัดเป็นว่ามงยินาอามาอยากองลักตัวและอามาสามิปานี่ลุงดำไม่แหละเลยตัวเจียงต้นปิโตปามินทันหลังอาตาเห็นยุนเตเจาะลำไม่โตสักนี้นะตัวเนียปล่อยของลาอินกวนเตดิ่งชงเอสักไหนจงอินะหุ่นเจาะนายจงอินะโตลุงน้ำกงนางนี่สักดีนะเสียไม่เกลละมังกะโตเห็นละอินตัวอินเตกเตชงเอสักไหนแล้วอันกวนดิ่งชงเอนามันในสักเห็นละตัวปันหุ่นเตมันเลยมั้งมังกะโตเลยนามางกาโตสุงนัตุนีเป็นเสียส่วนเบลจีตัวอะตอนบังบ่าวน่าที่เสียมจีตัวจีตัวเกยน่าเสียสับเปอไม่เงี้ย
เห็นเห็นจีเต้นบางโมนั่งเที่ยเสียมแล้วมาตัวเป็นเลยตัวทุบเลียนเป็นนินมั่วตัวทุบปีสายตัวคิดจะมาตรงตอนเกี่บังกักิสินเด่นมาบางอินะขัดเวลลมเต้นจู่สินนบลงนาเงินเงินไอเชี่ยเกี่ยงกบิลคำรวยเชี่ยงอามินเป็นเงินเกี่ยนิ่งลมจู่สิเป็นมั่วอาลูทำมาไปเขียนไปอุทุนแล้วไปเขียนเที่ยฮีกลุ่มปีนของคากเวลโลกัจฉิดากระกัจฉินมนะจู่สิตุนของหำสมะมาฮีนะลุงดำมาดิ้งประเสริฐทุงลุงดำมาดิ้งเกี่ยบังมีคำตำมากระเฮียงนะจู่สิกตุนเป็นลุงดำมาเด่นดิ้งตัวเจ้ากันนะเสียบนักขัดโปเป็นประเสริฐทุพาหิจีดานะพุ่นสมไงเวลบางที่จู่สิตุนนางคิดตุยลวงถั่วกิ้งเงนี่นะอีตุนตักเจียงจีของได้ขัดงาคิดตักเจียงบอลเสียมาตัวบอลเสียมาตัวกิวบังสาเกินตัวได้ตัวแต่มั่วจีของตั้งวันไหลของงาละเลียงเฮลิลาบทรงจานทับไปลาบทรงสางาละงานกิเตนคิดเจ้าวัวจีของตัวกิวบังสาอะไรกี่วังเสือสิตุนของเป็นลุงดำมาดิ่งจีตัวตุนียเสียเตลุงดำโกนาตุงต้นเกณฑ์กระทั่งนาคัดตัวองเงินกิกสวกยังไงเลยตุนหุ่นจอนายยงเสียปะนับเพียนี่เลยฮาเลลูยานั่นเสมาไหมฮิไอตาหังนะไล่ป่วยเบลอะไรที่เต็กดีน้องหมอตายลุงดำหวยตัวนี้นะทุกี้อีตัวไปซุยพัศยันมินทนายตาเห็นไว้บางตาจงเสียส่วนเท่าไรต้องแบนละมาประเด็นช่วงเสียงอุทัยเวกปีนดิ่งเดียงฮิไลตะกาตุเตเบลมีมพัตเฮีนะอาบานบานักอยู่ว่าเซลดีมั้งฮิไลตาอันอาบากเตฮิไลตาตุดิ่งสักเซลดีมันนะตุนินตุปานอามาลุงกุลบังเงินนุเสียงจงเกนอินะเสียส่วนเตกินองก็เกนดีตั้มปีตะก็มีเกนเฮ็ดเกี่ยวกับอินะอามาจะมาบังอาโกจงอันนั้นตุงฮีน่ากวมของนักชั่วตัวหิวเงินฮักษานาตั้มพิมมาตะเลตัวปังกวาวจอปีนเมริกากับมาลุงดำกูดีเบกทำละตัวนี้เป็นนางองตันป่าองยินมาป่าสิสันนายสันตะองเลยินสีนั่นเลนจะเราถูกกี้กินตุทอกี้ปอยะตัวนี้ที่ไรตะกะเสียส่วนเต็นอันองวากเป็นหำพเดียกมาสายยิงตัวทำอะไรตะกะเสียกิมปูเตสุงตาปูตูจงองพิสังต้องไปนะปัสยานะอันนั้นตานาเตองอย่างสักนิดฮิจกายเกียรติแต่อามิมาสาเขาอยากเขียนเจ้าเลยองเบลอามาตัวยาเสียกามตัวยาอาปัสยานะเสียมเดียกินจีนสิแรงเบลมาประกาศไงสองบินนะเขาตึงทุ่มบังเละกระพกเบลนุงาเมเลนะเสียรู้เสียมจะของบังเอาเบลบาลเบกินตำแล้วนอนเลยอยู่ไงมีมาสามอ่อแต่มันตุกอมกาลาตัวนี้นั่นแหละตะกาอาศัยดงอาภาษาเนเซนเดียมาตัวปานองจัดสักกลุงดำมาพิสังยีจงคำมุจังกลุงดำมาเปียอมลายประกากูอันนั้นกิจวัตรนุ่มไม่พอละน่าสบายว่ากิจวัตรอีน่าตุนนี่อาจังตัวปาเดียเก็บเวลาอามาสังอากุมนาวปังจอมอเกี่ยตั้งวาวมิ่งไม่กลายมาเป็นกลุ่มสมศักดิ์กลุ่มงาบังบาดเดนบอลขึ้นไอ้ยังตัวบางดานาได้ตั้งจัดสักแต่กลุงดำมามันตัวนี้จุดเบิกทำละวินเสียส่วนเตอินกวนสงะอารมณ์ดังมันตัวปานาเสมาตัวลายตักเบิกเห็นช่วงเอเตจงพกกระพกเด่นขัดทินเกี่ยขัดวินเนี่ยกัวอีนาขัดโลอย่างต้องเคียงหนังเป็นเสียมาอย่างต้องแค่นั่งองพกเดียวองกิจยมมึงจิพุงบอกทุกอย่างมาข้าพอกเป็นตุนเวลาต้องจากแต่พอกซานังหม้อตัวนี้อีเสพไปบอกนาแค่บอกว่าวัวเจ้าหน้าตัวนี้ทุกอย่างที่สุดพัศยันมันต้องวัวเจ้าหน้าลักอินะอินเอกโดนดีเตะจงอินอาศัยบอกเตะจงอินตัวนี้อีแค่เป็นบังมาเขียนน้ำโลวัวเจ้าหน้าตัวนี้เสียส่วนเต้นกวนมาจงขาลำซาลมาทุบางตัวว่าปอดปีเตะไว้ตะกาอาวากโซอาเกมโซดีนตูเตะจึงเสียมดีน
ปัสยานินวังและน้องเปียกดินเดียหวยมาฮีเตตั้งตัวปากกันทุ่งอันนานี่กันตอบนะอันนี้ทุ่งอันโตองคุบดีหิง praise the Lord ทาลุกลงมีเสียเตะหวยตะกินตัวปากยังอาบดีฮะเสียส่วนนี้ยังเสียมายังตองอีพอกาปานโนเตนูปาเลอาส่วนนักฮักแต่ตัวตาเตต้องกินตัวปาทวางอาดินอารมณ์ดังตัวปานาวินานุสังลุงดำมีตัวปลาฮาเลลูยาตัวปลาตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยงาตัวปลาที่สุนังมาทอกกิ้งนาปอยเรียนปีตั้งไม่พองนาหุ่นเตะกระจังหัวทุกเอ็นเตะทุกเอ็นนาเตะและสังนาเตะนังมาปาตัวนาเตะเอ็กเซนตัวจงตัวปลาโซโลตัวจงอินตัวนี้ตัวปลากระเซ็มนักกระบอกนักไก่นักแก่เปล่าอาจจะอุตาก็มันตัวปลาลุงดำช่วงกงกบีจะแบบทำแล้วตัวปลาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นาตาเต็นกวนสงาหนังมาฟังเลยนาตัวปลาทักตัวปลาทุบองเปียเสียสวานะยังตัวปลาฮาเลลูยาหนังมันเลยตัวหนังมานาเซมินาตัวปลาทุบองเปียสามันก็ลุงดำเฮตัวนี้อาเจียตาเตตัวตาลงซิมกิจตัวกาหนังมาหมายพาจงนังมาตัวปานังมาตุงาลุงดำมาโกเทลุงดำเบียกเปียนักโกเทเดินทุบาลุงเปียกสลายดินเอปีนักกงเอนี่ตัวปาสังกัมนูเสมายังตองเอาหน้าจันเปล่าน้ำมันตัวเปลี่ยนอากามานังมาทูลวงสักินนักขัดเสียงโชว์ฟังเลยนะตัวปามีตั้มปีตักเตนุนต่างนากุมโจดินขมังช่างตั้มปีตักตัวมันลงรายดินตัวปาเสียมันยังตัวจงทุบาลุงเปียกสลายดินเล่ตัวปัจจิดำนาทานนาขมวนนางเปียกสักินฮีนาตาเต็นกวนเสียส่วนเต็นกวนสงานุนต่างนาจักขาจักตัวปาเสียตัวนี้และซ้อมนี่เลยงาคุมตัวปาเสียตัวขานังมานงอีตัวปานุนต่างนาจักตัวปานงถกเกียงนาฮาเลมีตั้มปีตักเตยสวาตังนาเดียมีตั้มปีตักเตยกุมนาตัวปาเปียตัวปานังมันนับปัสยานีนาไอ้อินกวนสุงาตัวปาเสันมาเตอันเนวเลมอนุปาตุงาหุยลูปกลวินอุบนาลายเกลสุงาทุกลูตาทุปานงเปียกสักดันจะได้พี่นาคงเงินฮีทุจังตัวปาเสันเสียส่วนมาจงน้ำมันจังอาตัวตาเตจงตัวปาฮาเลตัวปาอินกวนาทากิเป็ดตัวเทียทุปานงเปียกสลายจะได้พี่นาคงเงินฮีตัวนี้ตัวปาเสันนนังมังพวกนาเลลุงดำกบเบียกเปียกนาตัวนี้อันเล่ตุยเตนดีก็มันกลุงดำมีกันเอกอันเตียวตัวปาตักซาเลขาลมัดจิดำนาทานนาสวะเกนลาตัวปาจิดำเราลุงคำเตนตัวปาลุงดำนาสวะเกนลาตักซาดำนาขาดำนาเบกตอนกิลวาดังวานาเนกเอาดอนกันนาทุปานุงเปียสักเนปีนักคงเงที่อามาวินกวนมาจงทุปาน้ำกิมนักเตกงตัวนังมากยาลุงดังกบเบียเปียนาจังตัวเทดินเดทุปานุงเปียสักดินข้าเสียงเจ้าวินตัวปาถูกยังนาเปอร์เซ็นต์นังมันนุงตัวปีนังดีก็มินเล่ตัวปาตัวนี้อากิเอ็นทุเลลาเตแค่เปจงกาลุกดำมีกะฮีนักกบนักแค่แบบเบียเปียนาเตทุเอ็นนาเตลสันนาเชมเซมนากิบันตัวปาสกายนาแค่แบบนังมันเสียงเจ้านำจงสังทุปานงเปียสักดีเลยน้องเปียกันเล่ตุยเตตักซาเลขาลำจันมาเบกทับลานังมาทุพีนาเตอาจังตัวเทดีเลยทุปานำกิมตัวน้องฟูบูดังดีก็มินเส้นมันพาตรงเลยน่าความเยซูนั่นมันเสียงทุกสังแน่ปีนาลุงดำมินอันเล่ตุยเตก็สังความดีหิมลุงดำไม่เล่ตัวปันมินธนาตั้งแต่โน่เลยฮาเลลูยา